ร้างสรรค์ให้ใจสุขยิ่งนักบุญชุดขาวกลุ่มนุ่มสาวสวยเลิศลิ้นทราบซึ้งพระธรรมแท้จริงทั้งเวียงพิงร้อยใจประสานเราเคยสัมพันธ์พบกันวันเข้าพรรษาเสื่อสารนานมาด้วยความศรัทธามุ่งมั่นรักน้อยตรองดองถวายเงินทองทำบุญร่วมกันสวดมนต์สอดเสียงกังวานเยาวชนแข่งขันสารพันสังหารขอบคุณเจ้าคุณพระธรรมนิเทศผู้ให้ขัดเกลาจิตใจได้ฟังพระเทศนาพี่น้องทั่วท้องทุกถิ่นที่มาได้สักการะบูชาพระทักษิณาศาสดาของเราส่งใจถึงกันหมุนวันผ่านทันกลับย้อนธรรมะสัญจรให้พ้นพระพุทธเจ้าถึงเทศกาลเข้าพรรษามาถึงอีกคราวขบวนรถด่วนชุดขาวของกลุ่มหนุ่มสาวเชิดชูวันผ่านทันกลับย้อนธรรมะสัญจรให้พ้นพระพุทธเจ้าถึงเทศกาลเข้าพรรษามาถึงอีกคราวขบวนรถด่วนชุดขาวของกลุ่มหนุ่มสาวเชิดชูจากสยามมาเป็นนามไทยซึ่งพระคุณยิ่งใหญ่ล้นในพระบารมีพระนามพระชนมิจิตรเทสิริกิติ์นารีองค์ราชินีผู้ราชาของไทยสุดแม่นแคว้นทรงเยี่ยมดูแลรักสมเป็นขวัญแม่แท้จริงราชจึงซึ้งใจพระธรรมพระโลมิคาถึงงานกระชาติชาวไทยทรงคอยห่วงใยด้วยพระทัยเมตตารักงามสมเป็นตัวอย่างสตรีเฝ้าถนอมความดีประเพณีนานมารักมัน
เป็นแม่พระประชาผู้ราชาผู้ฟ้าเมืองไทยสุดสุขสมสังคมเมืองเราพระมคุณล้นเกล้าของเราทุกคนทุกวัยพระจงสุขสีสวัสดิ์ทรงอยู่คู่ชาติชาวไทยทรงรวมน้ำใจขวัญแม่ไทยทุกนาพระนั้นทรงเป็นตัวอย่างสตรีเฝ้าถนอมความดีประเพณีนานมาพระนั้นเป็นแม่พระประชาผู้ราชาผู้ฟ้าเมืองไทยสุดสุขสมสังคมเมืองเราพระมคุณล้นเกล้าของเราทุกคนทุกวัยพระจงสุขสีสวัสดิ์ทรงอยู่คู่ชาติชาวไทยทรงรวมน้ำใจขวัญแม่ไทยทุกนามีบุญคุณอันใหญ่หลวงที่เฝ้าห่วงลูกแต่หลังยังนอนเปลแม่เรากลับเข้าสู่ในช่วงของสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ครับคุณผู้ฟังครับก็ตอนนี้ตัดเข้ามาเป็นรายการสดที่วัดฝายหินนะฮะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าในค่ำคืนนี้ เราจะมีการถ่ายทอดสดนะออกอากาศไปผ่านไปทั่วโลกเลยนะฮะเป็นรายการรถด่วนขบวนพิเศษนะครับเผยแผ่ธรรมะโดยกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็เรียกว่าเป็นธรรมะสัญจรนะที่กึ่งจะเป็นช่วงเวลาของเทศกาลออกพรรษานะฮะเขาก็จะมีทุกปีนะฮะเป็นระยะเวลาในพรรษานี้ด้วยกัน3เดือนนะสำหรับวันนี้เราต้องบอกก่อนว่าเราพระภิกษุสงฆ์นะฮะก็ไปทำการเขาเรียกว่าลงปาติโมกข์ก็คือการลงศีลใหญ่นะเพื่อเป็นการชำระในศีล227ข้อขององค์สงฆ์นั้นนะฮะท่านใดที่บกพร่องนะฮะก็พระผู้มีพรรษาที่อ่อนกว่าก็จะทำการสารภาพนะฮะว่าสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดทั้งไปนั้นขออโหสิจะไม่ทำแล้วพระผู้มีพรรษามากกว่าท่านก็จะรับนะฮะว่าเป็นการรับรู้นะฮะก็จะเป็นการบอกเขาเรียกว่าเป็นการบอกบริสุทธิ์ซึ่งกันและกันนะนี่ก็คือการชำระศีลของพระสงฆ์นะฮะที่ลงปาติโมกข์ในวันนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัดฝายหินวันนี้ช่วงเวลาเนี่ยนะครับจนใช้ระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็จะทำการเรียกว่าชำระในวันศีลใหญ่เนี่ยขึ้น1ค่ำ
แต่สำหรับพิธีการในวันนี้ของรถด่วนขบวนพิเศษในรูปแบบธรรมะสัญจรนะฮะก็จะเริ่มเวลา 18 นาฬิกาตรงนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะฮะก็จะเป็นขบวนบุญต่างๆนะฮะตามหัววัดต่างๆที่จะขึ้นมาบนวัดฝายหินนะครับก็มาทั่วทุกสารทิศนะครับนะขึ้นมาเพื่อที่จะมาร่วมในงานในวันนี้ผมต้องบอกก่อนว่างานนี้เขาไม่ได้เพิ่งจัดนะฮะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะฮะก็ต้องบอกว่านี่เราออกอากาศผ่านช่อง YouTube ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีสถานีคลื่นสีขาวรวมไปถึงสถานีวิทยุสงฆ์นะฮะของอเมริการวมไปถึงคณะศรัทธาที่อยู่ที่เกาหลีนะฮะหลายประเทศนะที่ลิงก์สัญญาณตรงนี้แล้วไปออกอากาศนะครับก็อันนี้ออกแต่เสียงไว้ก่อนส่วนประมาณ6 โมงเป็นต้นไปนะครับณตรงนี้เราจะออกอากาศเป็นภาพเต็มเลยก็เรียนให้ทราบไว้ก่อนในช่วงนี้ต้องบอกว่าต้องขออนุญาตนะฮะพี่น้องชาวบ้านบ้านฝายหินอันเนื่องมาจากว่าเป็นช่วงเวลาที่ต้องขออนุญาตในการใช้เสียงนะครับเพราะว่าเป็นงานบุญนะแล้วมันไม่ใช่งานนี้มีบ่อยๆนะครับในรอบหลาย10 ปีนะครับวัดฝายหินก็เรียกว่าได้รับเกียรติจากกลุ่มหนุ่มสาวเชียงใหม่เนี่ยฮะนะให้เป็นวัดที่ได้รับการเป็นเจ้าภาพในส่วนตรงนี้ด้วยกันก็อาจจะต้องใช้เสียงเป็นการรบกวนไปบ้างต้องขออภัยไปด้วยฮะณโอกาสนี้รวมไปถึงการจราจรที่อยู่บริเวณรอบๆวัดฝายหินรวมไปถึงในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะตั้งแต่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ไปจนถึงวิศวกรรมศาสตร์นั้นนะฮะอาจจะมีบ้างหลังจากที่18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะอาจจะมีช่วงเวลาเป็นการติดขัดเพราะว่าเหล่าศรัทธาจากหัววัดมากมายเนี่ยนะฮะก็จะหลั่งไหลมานะตรงนี้คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ 104.5 เนี่ยหลายๆท่านกังวลนะฮะว่ามีเมฆฝนหรือเปล่านะต้องบอกว่าไอ้เมฆฝนนะมีแต่ไม่มีฝนตกนะฮะมีเหมือนกับเทวดาท่านพรมน้ำมนต์ให้แหละแว๊บๆแล้วก็หายไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นการเรียกว่าแดดร่มลมตกนั่นแหละฮะนะครับในส่วนตรงนี้นี่เองขอเชิญนะครับวันนี้เดี๋ยวต้องบอกว่าเราก็จะมีการตอบปัญหาธรรมรวมไปถึงการแสดงพระธรรมเทศนานะครับของพระศรีธรรมนิเทศนะครับนะฮะก็ขออนุญาตทั้งหมดทั้งมวลนั้นในวันนี้ขอเชิญครับวัดฝายหินอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นวัดเก่าแก่เลยนะฮะที่นี่เป็นวัดที่มีองค์สังฆราชารูปแรกของล้านนาก็คือพระอภัยสารทสังฆปาโมกข์นะก็หรือว่าเรียกว่าครูบาอุ่นเรือนนะหรือว่าเราเรียกกันว่าครูบาโสภานั่นแหละนะฮะที่ต้องบอกว่าท่านเป็นสังฆราชาซึ่งปกครองคณะสงฆ์รูปแรกเลยนะฮะซึ่งโดยสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่5นั้นนะได้มอบนะในส่วนของตำแหน่งตรงนี้เอามาให้อันเนื่องมาจากการเคร่งครัดในพระวินัยนะของท่านนั่นเองนะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่สำคัญในพระพุทธศาสนานะเป็นอีกหนึ่งวัดที่ถูกจารึกไว้ในจังหวัดเชียงใหม่นะที่เรามีสังฆราชารูปแรกนะครับส่วนของกำหนดการทั้งหมดทั้งมวลนะฮะในวันนี้เราจะมีในช่วงของการแข่งขันการตอบปัญหาธรรมะกลุ่มหนุ่มสาวนะแล้วก็จะมีในส่วนของการจัดประกวดด้วยจัดประกวดในที่นี้เนี่ยเขาจะตั้งรางวัลที่1รางวัลที่2รางวัลที่3นะขบวนที่เรียกว่าสวยงามนะฮะขบวนที่มีผู้คนมาเป็นลำดับที่1นะที่เข้ามาร่วมขบวนนะขบวนที่เรียกว่ามาแต่ไกลมาที่ใช้ระยะเวลาในการเดินทางมาคือตั้งใจมาเลยนะฮะใครไกลสุดได้รับรางวัลเนี่ยฮะก็จะมีเป็นประเภทนี้ด้วยกันนะส่วนต่างๆก็คือจะมีการตอบปัญหาธรรมในที่นี้นะฮะถ้าเป็นพระสงฆ์เนี่ยฮะก็จะรู้ว่าอันนี้มันจะอยู่ในหลักของการเรียนการสอนพระพุทธศาสนานะหรือว่าจะอยู่ในสูตรของนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกแล้วแต่เขาจะหยิบมา
นะแต่พื้นเลยเป็นเรื่องราวของพุทธประวัตินะที่ให้เด็กรุ่นใหม่หรือว่ากลุ่มนะเยาวชนนะที่สนใจตรงนี้ฮะมาแข่งขันกันก็มีด้วยกันเขาเรียกเหมือน5 กลุ่มนะฮะที่มาแข่งขันนะตรงนี้นะผู้ชนะก็จะได้รับรางวัลไปนะหลังจากนั้นก็จะเป็นการแสดงปฐมเทศนานะฮะแล้วจากนั้นก็อาจจะเป็นการพูดคุยตอบปัญหาแล้วก็ซักถามหลังจากก็จบแล้วฮะพิธีการมีไม่นานครับแป๊บเดียวนะแต่ว่ามันเป็นการรวมกันนะแล้วก็เป็นการสืบสานวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่องนะเพราะว่าเขาทำมานานแล้วนะครับก็ถือได้ว่าถ้าพลาดไปแล้วเนี่ยมันก็จะยากนะที่จะต้องมาอยู่ตรงนี้ได้อีกทีนึงนะฮะเจอกันอีกทีก็ปีหน้าซึ่งปีหน้าก็ไม่ได้มาจัดที่วัดฝายหินแล้วเขาก็จะเวียนไปนะฮะตามหัววัดต่างๆที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองหรือว่าแล้วแต่ว่าวัดไหนที่ต้องการเขาก็จะนำเสนอนะฮะให้กับกลุ่มนะให้ในการเผยแผ่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่รับฟังรับชมอยู่นะก็สามารถเดินทางมาได้ที่นี่เดินทางมาไม่ยากฮะถ้าท่านรู้จักมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับอาจจะมาเขาเรียกว่าอยู่หลังอยู่หลังมชฮะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะคึกคักไปหน่อยเพราะว่าเด็กๆนักศึกษานะฮะกำลังรับประทานอาหารกันอยู่แล้วมันอุดมไปด้วยนะข้าวของ ผมต้องบอกว่าวัดฝายหินเนี่ยเป็นวัดที่มีจุดยุทธศาสตร์ดีเยี่ยมมากนะเพราะว่าอะไรวัดฝายหินต้องเป็นบุคคลต้องตั้งใจมาที่วัดแห่งนี้เท่านั้นนะฮะเพราะหลังจากวัดฝายหินขึ้นไปประมาณ800 เมตรเป็นป่านะฮะเป็นป่าสิ้นสุดถนนนะฮะซึ่งเป็นเส้นทางเดินเทรลนะก็คือเดินขึ้นเขาเนี่ยออกกำลังเนี่ยถือว่าเป็นเส้นทางอันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะทั้งพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยชาวเทศก็จะใช้ถนนเส้นนี้ในการออกกำลังกายนี่ฮะต้องตั้งใจมานะฮะแล้วเป็นวัดที่ในอดีตนั้นต้องบอกว่าเป็นอรัญญวาสีนะเป็นวัดอรัญก็คือว่าป่าเรียกถือว่าเป็นวัดป่าอดีตคือวัดป่าปัจจุบันเป็นคามวาสีคือวัดบ้านคามะนะฮะเพราะฉะนั้นณตรงนี้เราเคยเป็นมาแล้วนะฮะอรัญญวาสีซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะครึ่งหนึ่งของวัดฝายหินเนี่ยเป็นป่าในส่วนของโซนกรรมฐานอีกครึ่งหนึ่งเป็นโซนของสถานีวิทยุอันนั้นเป็นคามวาสีแปลกไหมฮะเป็นวัดที่แปลกนะฮะแต่ท่านวางโซนแบบนั้นจริงๆถ้าอยากสงบอยากภาวนาโน่นไปแถวกุฏิกรรมฐานไปเก็บตัวไปภาวนากันตรงนั้นเลยแล้วเงียบจริงๆครับเพราะมันเป็นป่าล้วนๆนี่ฮะแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บอันนี้คือเป็นวัดที่พอมาแล้วมันสงบแต่ถ้าท่านขาดตกบกพร่องในเรื่องข้าวของเครื่องใช้นี่เลยฮะห่างจากวัดฝายหินลงไป400 เมตรเท่านั้น400 เมตรนะเท่ากับ1 สนามฟุตบอลถ้าตีเป็นเส้นตรงท่านจะเจอร้านค้ามากมายนะฮะเอาไว้จับจ่ายใช้สอยนะครับไม่ว่าอาหารการกินอุดมสมบูรณ์เพราะมันคือหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะฮะเด็กๆนักศึกษานั้นนะเขาก็จะอยู่ตรงนี้แล้วขอบอกว่าสินค้าที่นี่ราคาไม่แพงฮะทำไมไม่แพงชาวบ้านเขาแพงกันไปหมดเลยมันแพงไม่ได้ฮะเขาขายนักศึกษานะฮะนักศึกษาเนี่ยเขามีกำลังในระดับหนึ่งนะบางคนบอกโอ้ยนักศึกษารวย 100% เนี่ยนักศึกษาที่พอจะร่ำรวยเนี่ยมันจะมีอยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์นะ30-40%ที่เหลือเขาก็ฐานะปานกลางเขามาเรียนไม่ได้มาช้อปปิ้ง เพราะนั้นร้านค้าเนี่ยที่นี่นะฮะถ้าไม่ดีไม่อร่อยไม่ถูกอยู่ไม่ได้อันนี้เคล็ดลับของคนที่เขาจะมาเปิดร้านอาหารนะที่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มันต้องถูกดีปริมาณเยอะนักศึกษาชอบ นะอันนี้พูดถึงเคล็ดลับเอาไว้นะฮะในส่วนตรงนี้นี่เองนะวันนี้ก็จะมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาร่วมในงานธรรมสัญจรนะครับรถด่วนขบวนพิเศษเนี่ยค่อนข้างจะมากพอสมควรนะฮะวัดฝายหินเองเราเป็นวัดเล็กๆนะฮะแต่ว่าก็น้อมรับและก็เต็มใจนะที่จะเป็นเจ้าภาพให้นะเพราะว่า
ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยจริงๆแล้วประมาณค่าไม่ได้นะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมธรรมะของพระเจ้าเนี่ยประมาณค่าไม่ได้เรียกว่าเป็นค่าควรค่าแห่งอัปปมาโนเขาเรียกล้านนะล้านในส่วนของปริมาณบุญนะพอมันเป็นค่าอัปปมาโนนะแล้วทำไมเพราะฉะนั้นในเมื่อตีมูลค่าไม่ได้เพราะคุณค่ามากเหลือเกินวัดฝ่ายหินจึงเต็มใจในส่วนของที่เราให้พื้นที่ในการกระจายเผยแผ่ธรรมะเผยแพร่กับเผยแผ่ไม่เหมือนกันนะฮะเผยแพร่เนี่ยคือมันแค่ระยะสั้นเผยแผ่เรื่องแผ่ไปในระยะยาวกว้างเขาจึงใช้คำนี้กับงานพระพุทธศาสนาไม่นิยมใช้คำว่าเผยแพร่ในงานพระพุทธศาสนาเพราะมันสั้นนะฮะแล้วมันเผยแพร่นิดๆเผยแพร่เชื้อนิดๆหน่อยๆแต่แผ่เนี่ยมันแผ่กว้างออกไปนะอันนี้คือแพร่กับแผ่เนี่ยมันมีมาถูกราชบัณฑิตตยสถานเนี่ยได้กำหนดบัญญัติเอาไว้เนี่ยมาเกือบ40 ปีแล้วนะ บางคนก็ยังใช้ผิดอยู่นะฮะพระภิกษุเราใช้คำว่ารูปนะฮะตอนที่ผมบวชอยู่เนี่ยผมก็น่าจะเป็นคนเดียวที่ใช้คำว่ารูปเวลาใครถามมารูปว่ารูปพูดคำว่ารูปเนี่ยใช้แทนพระนะฮะใช้แทนพระที่เป็นอาตมานั้นก็ใช้ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นภาษาโบราณเขาใช้คำว่ารูปนะครับแล้วถ้าเป็นพระปฏิมาคือพระปูนปั้นเนี่ยเขาเรียกองค์เราไปใช้กันมั่วไงโอ๊ยพระมาแล้ว3 องค์ อุ้ยเดินได้ด้วย นะฮะคือคนที่เขาแม่นภาษาเนี่ยพอเขาได้ยินนะเขาก็ยิ้มเข้าใจว่าโอเคนะมันเป็นการไปผสมผสานจนงงไปหมดจริงๆมันใช้เนี่ยมันมีแบบนี้นะสมเด็จโตก็ใช้แทนตัวเองว่ารูปว่าสังเกตไหมฮะนะฮะเขาก็จะนิมนต์พระสงฆ์4 รูปนั่นแหละเขาใช้แทนนะคำนี้เลยนะก็คือคำว่ารูปแทนตนซึ่งมันสาบสูญไปแล้วน้อยมากฮะมีวัดทางภาคใต้มีอยู่ไม่กี่วัดใช้คำว่ารูปนะฮะแทนตนเองที่เหลือใช้อาตมาหมดกับใช้คำว่าเราแต่ถ้าใช้คำว่าผมล่ะเคยได้ยินใช่ไหมฮะพระภิกษุแทนตนว่าผมอาบัติฮะท่านถือว่าเป็นอาบัติทุกกฎเพราะอะไรก็คือคำว่าผมเนี่ยใช้กับเป็นบุคคลทั่วไปที่ไม่ได้เข้าสู่การอุปสมบทเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าทำตนเสมอกับบุคคลนะฮะจริงๆแล้วพระสงฆ์ไม่ได้สูงกว่านะฮะเพียงแต่ว่าพระสงฆ์เนี่ยท่านถูกจัดให้แยกออกไปว่าพ้นสภาวะของความเป็นปัจจุบันอันนี้เข้าใจไหมฮะพ้นสภาวะของความเป็นแบบเราอยากจะกินเวลาไหนเราก็อยากกินเราอยากนอนเวลาไหนเราก็นอนแต่พระสงฆ์ไม่ได้ท่านก็ต้องปฏิบัตินะเขาถึงได้บอกว่าวินัยเนี่ยพระวินัยมันถึงถูกจัดลำดับเอาไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของรูปแบบของศัพท์เฉพาะที่ใช้เรียกในหมู่สงฆ์พระสงฆ์จำวัด โตจนป่านนี้จำวัดไม่ได้นะไม่ใช่จำวัดเนี่ยฮะ หมายถึงมันมีจำกับทำที่เราท่านชอบจำสลับกันจำวัดคือการหลับนอนเนี่ยเขาเรียกจำวัดแต่ถ้าทำวัดคือการสวดมนต์ก็คือทำวัดเช้าทำวัดเย็นท่านตื่นทำวัดหรือยังอันนี้เขาเรียกหมายถึงทำวัดไม่ใช่ไปกวาดทำกันบ้านไม่ใช่ฮะคือการสวดมนต์นะทำวัดเช้าทำวัดเย็นนั่นเองนี่ฮะมันก็จะมีศัพท์เฉพาะเนาะบางคนบอกอุ้ยวุ่นวายยุ่งยากไม่มีปัญหาฝรั่งมักจะเรียกพ่อแม่ว่าอะไรฮะเมื่อโตขึ้นแล้วไม่มีแดดไม่มีมาม่าเดี๋ยวใช้คำว่า you เขาก็เรียกเราว่า you แล้วเราไปเรียกพ่อเราว่า you เท่ากันฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเขาเรียกว่าลำดับชีวิตเนี่ยมันสับสนเขาจึงต้องแยกเอาไว้ว่าคนนี้คือพ่อคนนี้คือแม่นะคนนี้คือเราคนนี้คือเพื่อนเราเรียกพ่อว่ายูเราเรียกเพื่อนว่ายูตกลงเท่ากันเหรอนะฮะมันคือความเคารพซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นภาษาไทยจึงเป็นภาษาที่ค่อนข้างจะสวยงามนะฮะอันนี้ก็พูดถึงนะเอาไว้ก่อนในวันนี้เนี่ยเรายังมีโรงทานนะครับที่มีคณะศรัทธาแจ้งความจำนงมาแต่ว่าเรารับได้ปริมาณจำกัดก็
ต้องขออภัยไว้ด้วยนะแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นอะไรที่เขาขอไว้มานานแล้วนะวันนี้เปิดโรงทานให้กับท่านไม่มีโรงทานพระภิกษุไม่มีฮะ ยกเว้นว่าท่านใดที่อยากจะถวายเป็นปรมัตถ์นะฮะคือเป็นปรจริงๆเขาเรียกปัทมัตถ์ปัทมัตถ์นะแต่ว่าเราก็เรียกติดปากว่าเป็นปรมัตถ์นะถ้าเป็นปรมัตถ์เนี่ยนะครับอันเนี้ยจริงๆถามว่าฉันได้ไหมเขาเรียกฉันเป็นยาแต่ถ้าฉันเยอะๆเขาเรียกยาไส้ไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นฉันให้รับรู้เป็นสมุนไพรนะครับโอ้บางท่านโอ้ปรมัตถ์มาแล้วเรียกยาเขาเรียกยาร้อนที่เอาสมุนไพรมาต้มกันให้ร้อนพวกซัด3 ถ้วยเงี้ยอันนี้ไม่ใช่ปรมัตถ์กรณีของพระสงฆ์เช่นกันมีผู้ถามผมมาว่าไอ้ตอนที่พระสงฆ์ท่านอาพาธเนี่ยแล้วต้องฉันข้าวเย็นเพื่อจะกินยาเนี่ยฉันได้ใช่ไหมถูกต้องฮะพระภิกษุพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านอนุโลมให้สำหรับพระภิกษุผู้เป็นพระที่อาพาธแต่มันมีคำว่าแต่ฉันเนี่ยต้องมีคำฉันได้ไม่เกิน9 คำหมายถึง9 คำเคี้ยวนะฮะแล้วจบแล้วก็กินยาฉันเพื่อให้รับรู้ว่ามันมีอะไรที่รองท้องนะฮะแล้วก็กินยาเข้าไปจบแล้วฮะเกินไปกว่านั้นไม่ได้อาบัติมันมีวินัยอยู่เห็นไหมฮะนี่คืออะไรต่างๆหลายๆท่านบอกเฮ้ยมีงี้เด้อจริงฮะเพราะฉะนั้นการบวชเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วยิ่งการปฏิบัติเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างวันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มาเนี่ยท่านเขาเรียกฝ่าวิบากเหล่านั้นมาหมดแล้วส่วนพระใหม่ๆเนี่ยมักจะเขาเรียกว่ามักจะเจอวิบากเลยเขาเรียกเป็นตัวทดสอบนะฮะสอบผ่านก็คือโอเคถ้าสอบไม่ผ่านก็ต้องไปปฏิบัติฝึกใจทุกอย่างใจล้วนๆนะตัวจิตให้ท่านจำไว้จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจิตนี้อยู่กับเรามาเนิ่นนานแล้วก่อนที่เราจะเกิดจิตนี้ก็ยังอยู่กับเราเมื่อเราดำรงชีวิตอยู่จิตนี้ก็ยังอยู่กับเราแต่เมื่อเราตายไปปุ๊บกายไม่อยู่แต่จิตยังอยู่นี่คือสิ่งที่ท่านบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับดังนั้นเราจะทำอะไรก็ตามตัวจิตเป็นตัวกำหนดจิตท่านจะแข็งแรงจิตท่านจะอ่อนแอขึ้นอยู่กับจิตคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยตัวจิตเนี่ยสำคัญเพราะคิดเองเองตอบเองนะฮะอยู่กับตัวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังคำพูดเพราะฉะนั้นการอยู่กับตัวเนี่ยคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามักจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเก็บตัวเองอยู่เงียบๆเพราะเขากำลังคุยกับตัวเองแล้วตัวเองให้คำตอบตรงนั้นหากไม่รู้จักฝึกจิตปุ๊บเห็นไหมฮะมันก็จะมีเหตุการณ์เดี๋ยวไปฆ่าตัวตายเดี๋ยวไปกินยาเดี๋ยวไปกระโดดน้ำซึ่งเขาไม่เกรงกลัวนะฮะเขาไม่ได้เกรงกลัวในเรื่องตรงนี้เพราะจิตมันเศร้าหมองเขาเรียกเคมีในสมองนั้นมันกดความเจ็บปวดหายไปหมดแล้วมันจนเหลืออะไรประเภทนี้แล้วมันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้ความทนทุกข์มันเกิดขึ้นภายในจิตแต่ตัวเองไม่รู้ตัวคุณหมอจึงให้ยามากินอยู่เรื่อยๆเห็นไหมเพราะฉะนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นกับจิตผมจัดรายการเดอะเฮียนเนี่ยนะในภาคกลางคืนอยู่นะครับแล้วผมก็จะบอกเสมอว่าไอ้สิ่งที่มันทำให้คนเราเปลี่ยนแปลงมี2 อย่าง1เงิน2เหล้าน้ำเมาไอ้น้ำเมาเนี่ยตัวดีฮะที่ทำให้คนเรานั้นนะเปลี่ยนทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ยังเป็นคนดีพอดื่มเหล้าปุ๊บเท่านั้นแหละฮะทุกสิ่งอันจำไม่ได้แล้ว นี่เห็นไหมโทษของมันแล้วท่านลองสังเกตนะว่าอุบัติเหตุทั้งหลายที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเกิดจากสถานบันเทิงที่เขาไปดื่มอะไรพวกนี้เดี๋ยวฉลองกันแบบนั้นพอเหล้าเข้าปากพูดกันไม่ถูกหูไปคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ผิดใจกันเรียบร้อยโดนอีกเห็นไหมเหล้าทั้งนั้นขับรถเมาแล้วขับก็นี่ฮะนี่แหละถึงได้บอกแล้วเงินล่ะเงินมันปรับพฤติกรรมคนได้หมดเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บากใจนะพระภิกษุจึงต้องมีข้อกำกับแค่นี้บางคนบอกว่าศีล 5โถเอ้ยสบายๆจริงเหรอพระพุทธเจ้าท่านบล็อกไว้หมดแล้วฮะศีล 5 ข้อเนี่ยฮะบล็อกพฤติกรรมของความเป็นเราความเป็นปัจจุบันเอาไว้หมดถ้าปฏิบัติได้ถือว่าเป็นบุคคลอันประเสริฐพระโสดาบันอยู่แค่เอื้อม
นั่นหมายถึงว่าคนที่เรียกว่ามีศีลอยู่กับตนมีศีลอยู่กับตนเนี่ยอย่างเคร่งครัดนะฮะเพราะฉะนั้นพระโสดาบันเนี่ยอยู่แค่เอื้อมปาณาติบาตห้ามฆ่าสัตว์ทำได้ไหมโอ้โหมดยกมาเป็นลังเลยเว้ยนะเข้าบ้านปวกยกมาเป็นลังเลยเว้ยโอ้มันมาพร้อมกันทำไงดีวะนะฮะจะไล่ไม่รู้จะไล่ไงหยิบ DDT มาจีบตายหมดสบายใจแหละไม่มีคนมาลุกลานแต่ถามว่าเขาตายหมดไหมตายหมดแล้วมันมีสิทธิ์ต้องตายไหมมันกำลังเดินของมันเพื่อย้ายรังมันเข้ามาในบ้านเราก็ถูกไงฮะแต่เราตัดสินประหารมันด้วย DDT เห็นไหมทั้งหมดคือสภาวะตัวจิตของเราเป็นตัวสั่งทั้งนั้นเลยแต่มันเป็นจิตที่เป็นจิตลบไงจิตอกุศลด้านนี้ต้องฆ่าเพื่อหยุดมันเพราะจิตของเราลึกๆมันจะมโนภาพทันทีว่าโอ้เดี๋ยวปวกมันต้องไปทำรังข้างบนแย่แล้วถ้าไม่ขจัดตอนนี้มันกินบ้านผูแน่ๆเลยมดขึ้นโอ้โหตายแล้วเดี๋ยวมันต้องไปทำรังตรงนี้นอนอยู่ปุ๊บมันไม่ขึ้นตัวเราเหรอคิดไปก่อนแล้วเพราะนั้นโทษของมึงคือประหาร ดีฉีดเห็นไหมมันยากที่เราจะถามว่าห้ามได้ไหมนะนี่คือปาณาข้อ2ศีลข้อ2นะฮะห้ามลักทรัพย์อาทินาธนาเนี่ยฮะห้ามลักทรัพย์โอ้ยไม่มีใครเขาทำหรอกนะฮะถ้ามันไม่ใช่แบบสุดๆจริงเหรออาทินาเนี่ยนั่นหมายถึงว่าการเคลื่อนย้ายสิ่งของโดยที่เจ้าของไม่รู้ตัวด้วยนะข้อเนี่ยฮะพระภิกษุหลายๆรูปผิดเยอะมากคิดว่าอาทินาคือการขโมยของไม่ใช่ของเนี่ยฮะถ้าสมมุติว่าโทรศัพท์มือถืออยู่แค่ตรงนี้ฮะแล้วอยู่ๆมันเกะกะทางเดินท่านมาถึงปุ๊บท่านโยกออกไปให้พ้นทางแต่ไกลกว่า1ช่วงแขนเรียบร้อยอาทินาขนาดนั้นเลยจริงครับนะฮะยกเว้นว่าพอถึงปุ๊บบอกคุณโยมถ้าหลวงพี่ขออนุญาตย้ายโทรศัพท์นะเจ้าของรับรู้จบอันนี้ไม่เป็นไรหรือโยกไปแล้วบอกท่านทันทีไม่เป็นไรแต่ถ้าทำลับหลังหรือว่าทำแบบด้วยความรำคาญเรียบร้อยศีลข้อนี้จึงเป็นศีลที่ค่อนข้างจะแรงมากสำหรับพระนะฮะส่วนเราล่ะนะฮะการที่แอบสมมุตินะรถจอดขวางไว้เอามีดหรือว่าเอาอะไรไปขูดมันจอดขวางดีนะแล้วกลับเข้าบ้านอันนี้ถือว่าอทินาการทำลายข้าวของเป็นการอทินาแล้วก็โดยที่แล้วเราก็กลับเข้าบ้านไอ้ที่ข้อหาแบบเดือดร้อนก่อความรำคาญอทินาทั้งนั้นมันอยู่ในหมวดหมู่ยิบย่อยต้องบอกก่อนว่าศีล227ข้อของพระไม่ใช่227ข้อทั้งหมดนะมันมีแยกย่อยจุด1จุด2จุด3จุด4แล้ว 2.1 2.2 อย่างเงี้ย2.2.1 2.2.2 เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยศีลเนี่ย227มีทั้งหมดด้วยกัน 3,000 กว่าข้อนี่แยกย่อยนะเห็นไหมถ้าศึกษากันจริงๆมันหนักมากนะการบวชไม่ใช่เรื่องง่ายครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะอันนี้เพิ่งข้อ2นะข้อ3กาเมสุวิชชานะฮะเห็นไหมคือศีลกาเมเนี่ยมันชัดๆนะมนุษย์ทุกคนย่อมมีฮอร์โมนตัวนี้อยู่ท่านบล็อกหมดห้ามไปประพฤติผิดลูกเมียใครลูกเมียเขาแต่ก่อนหน้านั้นล่ะก่อนหน้านั้นก็ไม่ก็ห้ามบล็อกหมดเลยเพราะกามฉันทะนะกามารมณ์เนี่ยฮะในส่วนตัวนี้มันเป็นค่าศึกในการปฏิบัติมันเป็นค่าศึกให้หวั่นไหวทำไมเหรอถ้าท่านมีความรักปุ๊บสังเกตไหมถ้าเราย้อนไปในความรู้สึกของเรารักครั้งแรกในเรื่องของรักครั้งแรกไม่เป็นอันเรียนแหมอยากจะให้เลิกเรียนเร็วๆเพื่อจะไปเที่ยวกับเธอถูกไหมความตั้งใจหายไปนะฮะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บพอได้ไปเที่ยวกับเธอแล้วเสร็จปุ๊บแหมอยากอยู่กับเธอนานไม่อยากกลับบ้านเลยอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมฮะความลังเลเกิดขึ้นในช่วงของเวลาอยากจะหยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดเวลาไว้กับเธอเอาแล้วพ่อแม่อยู่ที่บ้านไม่สนนะ
มันเกิดสภาวะตรงนี้เกิดขึ้นเห็นไหมฮะอันนี้แค่นิดเองนะที่ยกตัวอย่างมานี่สิ่งข้อ3แล้วนะมันพาเพี้ยนไปหมดในเรื่องของสภาพวงของจิตมันนะต่อมาในเรื่องของมุสาแอบนินทาก็ใช่นะพูดลอยๆด่าฉันด่าลอยๆฉันไม่ได้ด่าก็ใช่อะไรก็ตามที่เป็นการผูกด้วยวาจาออกมาแม้เราไม่เอ่ยชื่อแต่จิตท่านรู้ว่าท่านกำลังหมายถึงอะไรเรียบร้อยเห็นไหมท่านบล็อกหมดแล้วข้อสุดท้ายสุราอันนี้ไม่ต้องพูดถึง นะบางคนถามว่าหลวงพี่ไอ้ปีกไก่น้ำแดงเนี่ยพระท่านฉันได้ไหมคือถวายเพลเนี่ยฮะฉันได้ไหมคือไอ้ปีกไก่น้ำแดงเนี่ยมันต้องใส่เหล้าจีนนะฮะไอ้เหล้าจีนเนี่ยนะครับพอใส่ไปเสร็จมันคือเหล้าไงแต่ถามว่าฉันได้ไหมคำตอบคือฉันได้ครับทำไมฉันได้ก็ในเมื่อเขาใส่เหล้าลงไปอ่ะที่ฉันได้เพราะว่าเหล้าคือแอลกอฮอล์เมื่อเทลงไปเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับตัวเนื้อให้มันนุ่มแต่ตัวแอลกอฮอล์หรือว่าสิ่งที่จะต้องทำให้มึนเมามันระเหยด้วยความร้อนมันจึงมีค่าเป็น0เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปแจกแจงให้พระได้รับรู้ลุงวันนี้หนูทำปีกไก่น้ำแดงจบเลยนะฮะฉันไม่ได้ทำไมฉันไม่ได้ล่ะก็ทำถวายตรงนั้นถ้าบอกถวายพระทหารค่ะแล้วพอท่านรับประเคนเสร็จปุ๊บให้พรเสร็จปุ๊บนี่วันนี้มีปีกไก่น้ำแดงฮะท่านฉันเลยค่ะอย่างเงี้ยฉันได้แล้วทำไมเมื่อกี้บอกฉันไม่ได้สังเกตอะไรไหมฮะประเคนก่อนประเคนกับหลังประเคนถ้าท่านไปเฉลยวันนี้หนูทำปีกไก่น้ำแดงมาถวายฉันไม่ได้แล้วแค่มองแล้วฉันเข้าเปล่า ถ้าฉันปุ๊บอาบัติทันทีเพราะรู้แล้วว่าจะให้แต่ถ้าถวายแล้วรับรู้ทีหลังจากประเคนแล้วฉันได้เพราะรู้ทีหลังแล้วว่าเขาทำอันนี้มาผิดกันนะฮะเห็นไหมมันมีรายละเอียดเยอะมากแล้วเมื่อช่วงเช้านะวันไหนเมื่อวานมั้งนะมีโยมมาถวายพระทหารแล้วบังเอิญว่ามันมีอันเหมือนเขาคุยกันนะบอกเนี่ยก็อยากจะถวายแต่ฉันกินไปแล้วฉันถวายพระไม่ได้นะฮะต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะจริงๆแล้วไอ้ของที่เรากินไปแล้วเนี่ยถามว่าถวายได้หรือไม่คำตอบคือได้นะฮะเฮ้ยทำไมไปพูดอย่างนั้นล่ะเดี๋ยวก็นะแย่หมดฟังก่อนนะ ครั้งหนึ่งนะที่พาราณสีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านเสด็จมาผ่านมาที่บ้านของกำลังผ่านบ้านของศรัทธาท่านหนึ่งซึ่งมีฐานะยากจนอันนี้ก็อยากจะถวายเหลือเกินแต่ในขณะที่สนทนาธรรมกันอยู่ก็บอกอยากจะถวายภัตตาหารแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่บ้านข้าพเจ้านั้นจนเหลือเกินก็มีแต่แบบของที่ข้าพเจ้านั้นกับครอบครัวน่ะกินเหลือไว้นะก็อยากจะถวายตรงนี้ไม่ทราบว่าได้หรือเปล่าพระเจ้าไม่ตอบนะพระเจ้าก็ส่งรับแล้วเอามาฉันในปากสรุปว่าฉันได้ไหมถวายได้ไหมของที่เรากินไปแล้วฉันได้แต่ที่เขาไม่นิยมกันเนี่ยมันมีคำว่าเดนอยู่นะเราไปตู่ว่ามันคือเดนนั่นเองเพราะฉะนั้นไอ้อาหารต่างๆนานาเนี่ยนะฮะถ้าอันไหนที่เราไม่มีแต่เราอยากทำบุญพระท่านก็เต็มใจรับฉันนะก็คือการกินเนี่ยกินไม่กินอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ท่านรับไว้ด้วยไมตรีเขาเรียกว่าไม่ขัดศรัทธานะครับอันนี้ก็จะเป็นมันก็จะมีเรื่องราวอะไรตรงนี้มากมายพอสมควรแต่ถ้าวันนี้ในช่วงเย็นเนี่ยฮะที่รถด่วนขบวนพิเศษที่วัดฝายหินอันนี้ไม่มีของให้ฉันเป็นน้ำปานะเป็นน้ำที่ว่าเขาเรียกเพิ่มปริมาณน้ำตาลนะให้มีความสดชื่นขึ้นมาหน่อยนึงแต่ไม่ถึงกับเป็นเบาหวานนะไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ ก็เลยเรียนให้คุณผู้ฟังนั้นได้รับทราบในส่วนของอะไรนะพระธรรมยุทธ์นะฮะที่
ไม่ฉันนมนะฮะฉันนมกับไม่ฉันนม พระมหานิกายฉันนมพระธรรมยุทธ์ไม่ฉันนมต้องบอกว่าในพุทธบัญญัติของโภชนาเนี่ยไม่มีบัญญัติเกี่ยวกับห้ามฉันนมไม่มีครับฉันได้แต่คราวนี้อันนี้ก็เก็บไว้พิจารณากันเนาะฮะเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยองค์หลวงตามหาบัวนะท่านได้ปรารภเอาไว้ในส่วนของการแสดงพระธรรมในเรื่องของนมท่านบอกว่านมเนี่ยมันมีเหมือนกับสารตัวหนึ่งซึ่งไปกระตุ้นสภาวะอารมณ์นะฮะของความเป็นชายแต่มันก็มีไม่มากนั่นแหละท่านก็เลยตัดตรงนี้บอกงั้นก็ไม่ฉันนมเลยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระธรรมยุทธ์ไม่ฉันนมเลยไม่ดื่มนมนะเพราะอันนี้คือแต่พระมหานิกายไม่ได้ถือแบบนั้นนะก็ดื่มนมได้นะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมีการแก้กันหมดเลยโดยเฉพาะยิ่งที่วัดสังเกตให้ดีที่วัดเนี่ยแต่ละวัดนะฮะตอนนี้บางวัดเขาก็ไม่มีหรอกเพราะเขาไม่มีพื้นที่นะเขาจะปลูกต้นลั่นทมนะปลูกรู้จักใช่ไหมลั่นทมนั่นแหละบางคนบอกเขาเปลี่ยนชื่อแล้วไม่จริงๆแล้วไม่มีการมาเปลี่ยนกันเองไม่มีการพระราชทานชื่อเลยนะฮะไปดูก็ได้ไม่มีฮะถามที่ไหนก็ได้ฮะไม่มีการพระราชทานชื่อเลยว่าจะต้องเป็นที่เป็นอยู่ นะลั่นทมก็คือลั่นทมทำไมเขาจึงนิยมปลูกต้นลั่นทมเอาไว้ในวัดบางคนบอกก็ชื่อมันไงชื่อเนี่ยคนมันอุปโลกขึ้นทุกสิ่งนะฮะมันชื่อลั่นทมก็คือการระทมนะความเศร้าหมองจริงๆแล้วดอกลั่นทมมันมีสารประเภทหนึ่งฮะซึ่งเวลามันบานสะพรั่งปุ๊บมันจะกระจายสารตัวนี้ออกไปสารตัวนี้ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศที่ดอกมันนะฮะเพราะฉะนั้นเขาจึงนิยมปลูกต้นลั่นทมนะเอาไว้ที่วัดจะได้ให้ฟุ้งไปตรงนั้นไม่มีความเป็นกำหนัดเกิดขึ้นพระก็จะได้มีเวลาภาวนานั่นแหละฮะนั่นคือวิธีการมันมีจุดแก้กันหมดเลยนะบางท่านก็ฮะจริงเหรอ นะคือเมื่อก่อนผมทำรายการบ้านและสวนอยู่นะฮะก็เลยทราบอะไรหลายๆเรื่องอยู่ก็เลยเอามานั่งเล่าให้ฟังนะครับก็ขออนุญาตทบทวนกำหนดการในวันนี้สักหน่อยหนึ่งช่วงนี้เป็นเวลาจะ5 โมงแล้วฮะอีก10 นาทีอีก11 นาที5 โมงนะครับในส่วนตรงนี้นี่เองในช่วงเวลา6 โมงเย็น18 นาฬิกานะครับก็จะเป็นการเรียกว่าคณะกรรมการนะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาก็จะมารวมกันที่วัดฝ่ายหินนะเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่6 โมงครึ่งจนถึงทุ่มนึงเนี่ยรอต้อนรับคณะต่างๆส่วนผมเองเนี่ยอันนี้เป็นพิธีกรให้ก่อนเข้ารายการหลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะมีตัวจริงฮะ ผมแค่ตัวสำรองนะฮะก็ในฐานะของนักผู้จัดรายการของสถานี FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินนะฮะก็เลยขออนุญาตนะนั่งตรงนี้แล้วก็บรรยายนะกำหนดการทั้งหมดทั้งมวลที่จะเกิดขึ้นภายในวันนี้ก่อนนะครับว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยในตรงนี้มีอะไรบ้างนะฮะวันนี้เองเนี่ยที่วัดฝ่ายหินเองเราก็ได้รับเกียรติจากขบวนนะฮะรถด่วนขบวนพิเศษนะหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็ณตรงนี้นะเป็นระยะเวลา10 กว่าปีแล้วล่ะที่ไม่ได้เวียนมาณตรงนี้เลยซึ่งปีนี้ก็แปลกนะวัดฝ่ายหินหลังจากที่เราจัดสมโภชเหรียญครูบาหลวงวัดฝ่ายหินรุ่นแรกรุ่นแรกยังไม่มีใครได้ใช่ไหมฮะคือเขาก็จำหน่ายไปบ้างแล้วนะครับไม่ลงโฆษณานะรุ่นแรกแล้วเป็นรุ่นเดียวนะครับบล็อกถูกทำลายล่าสุดนี้นะก็ได้รับความเมตตากับหลวงปู่ศิลานะฮะท่านอธิษฐานให้อีกนะฮะและที่สำคัญก็คือว่ามีจะบอกว่าเริ่มมีประสบการณ์กันหมดนะ มาบ้างแล้วฮะอย่างกรณีของ
ผู้ป่วยวิกฤตนะครับที่เอาเหรียญครูบาหลวงเนี่ยเอาไว้ใต้หมอนจากที่วิกฤตก็ค่อยๆดีขึ้นน่าจะเป็นเพราะการรักษาด้วยแต่บางคนบอกว่าหมอรักษาถูกฮะแต่มันมีเรื่องของกำลังใจเข้ามานะดังนั้นกรณีตรงนี้เนี่ยของเหรียญครูบาเราก็จัดอยู่ใน1ประสบการณ์ที่2ก็คือว่าท่านพอจะรู้จักในเรื่องของคุณไสยใช่ไหมที่เขาทำกันนะฮะบังเอิญว่านะมีน้องที่เขาถวายในส่วนของพระแก้วมาเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังเอาว่าเหรียญครูบาเนี่ยฮะเหมือนกับช่วยนะก็คือผู้ที่ทำพิธีในตรงนี้ฮะครูบาอาจารย์เนี่ยฮะเป็นการปลุกเสกที่ดีเพราะว่าเขาบอกว่ามีความรู้สึกว่ามีคนทำของมาแล้วมันสะท้อนออกไปไม่เข้านะฮะอันนี้ก็คือเป็นแค่ความรู้สึกดังนั้นทั้งหมดจงใช้วิจารณญาณเรื่องที่3เป็นเรื่องของการเฉียดตายของอุบัติเหตุทางรถยนต์นะพอดีว่ามีแฟนรายการเดอะเฮียนนะฮะก็ได้รับเหรียญครูบาหลวงวัดสายหินไปแล้วปรากฏว่าเขาก็ทำงานขับรถส่งของแล้วปรากฏว่าทำงานหนักเขาคล้องเหรียญอยู่นะแล้วประหนึ่งว่าหลับในรถเขาเรียกว่ามันพุ่งลงข้างทางไม่ชนอะไรนะแต่มันพุ่งลงข้างทางแต่ข้างทางตรงนี้ฮะมันมีต้นไม้เป็นแง่งเลยนะเขาเรียกมันเหมือนเป็นแง่งกิ่งซึ่งมันหักแล้วมันเขาเรียกมันยื่นออกมาพอดีกระจกปรากฏว่าเขาบอกว่ามันทะลุกระจกมานะฮะมันทะลุกระจกมาอีกนิดเดียวถึงหัวเขาฮะอีกนิดเดียวเลยฮะคืออยู่ตรงหน้าเลยทะลุมาแล้วรถหยุดพอดีหลายคนก็สงสัยอ้าวก็ใช่สิแหมมันก็ได้จังหวะหยุดฟังให้จบน้องเขาบอกว่าเขาก็ตกใจพอถึงตรงนั้นน่ะสติมันกลับมาเพราะว่ามันแค่อารมณ์ประหนึ่งว่าหลับในไงแต่พอสติมันคืนกลับมาน้องเขาก็ตกใจเขาก็ค่อยๆเปิดประตูเพราะไม่งั้นถ้าเปิดแรงเขาก็ไม่รู้ไงว่ารถมันจะไหลป่ะถ้าไหลก็ทิ่มหัวนั่นคือเข้าเลยตายเลยแต่นี้พอค่อยๆเปิดพอเปิดเสร็จปุ๊บก็ออกพอออกประตูเท่านั้นเลยฮะพอปิดประตูปุ๊บรถไหลฟุ่มไอตัวกิ่งเสียบทะลุด้านหลังเลยเนาะโอ้โหนะเฉียดไปนิดเดียวนะฮะทั้งหมดทั้งมวลไม่มีเหตุบังเอิญบนโลกใบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแม้จะไม่ใช่เนี่ยพวกไปแล้วนะเดี๋ยวอยากเป็นเช่นนั้นนะนี่ครับจะเอาทานนะครับแต่ในขณะเดียวกันตัวมันไม่เป็นเช่นนั้นนานอยู่ในเรื่องของพระอาจารย์ท่านพระครูสมุทรวิศวะวัดติโจเจ้าอาวาสวัดนี้เนี่ยท่านมีความคิดว่าการที่เราทำพุทธาพิเศษเหรียญครูบาสงฆ์แป๊บหนึ่งรอพระอาจารย์เดียวพูดเรื่องนี้ก่อนเราต้องการให้วัดของเราเนี่ยซึ่งเป็นวัดสังฆราชารูปแรกเลยเนี่ยออกจากวัดของท่านเองโดยปกติแล้วจะไปออกที่วัดอื่นหมดเลยนะแล้วเอาครูบาโสภาเนี่ยขึ้นชูแต่ครั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนี่คือเองจะเข้าไปทุ่งไม้เขาและเป็นครั้งเดียวนะที่เอาเหรียญครูบานะปลุกเสกนะที่วัดสายหินโดยตรงแล้วก็ไม่มีอีกแล้วดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับวันนี้ท่านใดที่ร่วมบุญบูรณะวัดสายหินต้องบูรณะเพราะว่าปู่ของครูบาท่านเนี่ยเป็นของตะโกเราจะได้มาในสถานีใช่เราจะได้เป็นท่านใดที่ร่วมบุญนั่ง199ตอนนี้เองก็คงยากจะได้ผู้แบบดูสดนะเดี๋ยวครูบาสงฆ์รุ่นที่1นะครับก็ต้องบอกว่านะถ้าขอไปอันนี้พระอาจารย์บอกแจกไปเลยนะถ้าท่านใดเขามาร่วมกับเราแจกไปนะถ้าไม่หมดนะแต่ผมก็บอกอาจารย์ใจเย็นเมื่อไหร่ก็ตามที่มันหมดขึ้นมาเนี่ยเมื่อนั้นอาจารย์แหมรู้นี้ก็ต้องค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปเนาะเดี๋ยววันนี้เรามีกี่อัน
สำหรับขบวน โอเคย้ายได้เลยเอาไปตั้งดูว่ามีอะไรไหม นะครับว่าที่อยู่บนเชิงเขาเนี่ย จะโชว์อะไรให้เห็นก็ได้ลงลงทางอะไรก็ได้ในเฟรมมันก็นิ่งไว้ มีประเภทแถวสวยงามนะมีประเภทที่บุคคลเยอะนะก็หมายถึงว่าศรัทธาที่มาเยอะมากเอาไปให้กันหมด มันมี1 2 3นะแล้วก็ อาจารย์มาบอกว่าเสียงมันเข้า ดีมาก เสียงเข้าใช่ไหมเองปิดมันจะมีไมค์ตัวไมค์อยู่ ไม่ปิดแล้วนะแต่ว่า จากนั้น อาจารย์บอกว่า เห็นต่อ อยากมาจากไหนไม่รู้ จาก5 วัด5 วัดด้วยกันที่มาร่วมตรงนี้อันนี้สนุกนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับมันไม่มีอะไรที่น่าภูมิใจไปกว่าเป็นกลุ่มนะที่พยายามจะทำการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กระจายทุกหัวและแห่งและของจังหวัดเชียงใหม่นั่นคือรายการธรรมสัญจรของหรือว่ารายการรถด่วนขบวนพิเศษนะเพื่อเผยแผ่ธรรมะโดยกลุ่มโยมสาวเชียงใหม่นะกลุ่มโยมสาวเนี่ยท่านจัดกันมานานนะ30-40 ปีแล้วตอนนี้หนุ่มสาวก็ไม่น่าจะหนุ่มสาวแล้วนะก็แต่ว่ายังคงมีเจตนาลมที่แน่วแน่นะอันนี้น่าสรรเสริญมากนะเอาว่าแต่จริงๆสนับสนุนนี่ไงวะถ้าขนาดนี้เอานะนี่นะธรรมะพุทธเจ้าธรรมะพุทธเจ้าไม่มีเก็บเงินนะครับคือท่านใดก็ตามที่อยากจะเรียนสมาธิหรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับงานพุทธศาสนานะครับถ้าเขาเก็บเงินก็ไม่เรียนเพราะพระพุทธเจ้าในเวลาท่านเผยแผ่ธรรมท่านไม่เคยคิดเงินเลยและศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ชวนมาให้ทดลองปฏิบัติต้องชวนทดลองปฏิบัติก็คือถ้าไม่ชอบอยากจะเปลี่ยนศาสนาเราก็รู้ว่าแต่ถ้ามองแล้วดูมันน่าจะไปต่อที่เชิญดีนะทดสอบเลยเรื่องเป็นเรื่องหลักการของศาสนาจริงๆแล้วเนี่ยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนหลักใน4 หลักนะไม่มีอะไรมากกว่านี้เลยเหมือนใบไม้ในกำมือที่ท่านถามเราคณะสงฆ์ว่าระหว่างใบไม้ในกำมือกับป่าที่อยู่ด้านหลังท่านคิดว่าใบไม้ตรงไหนเยอะกว่ากันทุกผู้บอกเลยว่าโอ้ด้านหลังเนี่ยนะต้องเป็นป่าสิพุทธข้าพเจ้าพระพุทธเจ้าท่านเลยบอกว่าใบไม้ในป่านั่นคือสิ่งที่เราปฏิบัติมาจนแล้วแต่เรากำลังเอาใบไม้ในกำมือซึ่งเป็นแก่นของพระศาสนาเนี่ยเอามาบอกในพวกไทยนั่นเองคุณผู้ฟังหลักในพุทธศาสนาของพระสาวเจ้านะเอาจริงมันมี4 อย่าง4 ประการเลยและ4 กฎด้วยกันใช้คำว่า4 กฎด้วยกัน4 กฎในที่นี้เนี่ยในเรื่องของการปฏิบัติของหลักพุทธศาสนาในเรื่องของกฎแห่งกรรมพระเจ้าสอนให้รู้ในกฎแห่งกรรมของฟรีไม่มีในโลกทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วดังนั้นทุกอย่างย่อมมีการละเวลาของมันหลายคนบอกว่าทำชั่วไม่เห็นเลยว่ามันจะส่งผลให้คนใจเย็นทุกอย่างมีดอกเบี้ยนะพระพุทธศาสนานั้นไม่เคยปฏิเสธเรื่องดอกเบี้ยยืมเงินเขาไม่เก็บดอกเบี้ยเหมือนกันนะฮะดังนั้นกรณีวัวที่ชื่อไม่เขียวที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะเป็นหนี้5 บาทนะฮะคนนั้นเป็นหนี้5 บาทยังไม่ทันใช้แต่ตายก่อนหลังจากนั้นต่อมา8 ปีนะคนนี้มาเกิดเป็นวัวที่ชื่อไม่เขียวทำไมถึงเกิดเป็นวัวถ้าเขาฉันเป็นคนนี่นั่นเป็นเพราะว่าเป็นหนี้แค่5 บาทแต่เมื่อตายลงระยะเวลาที่ต่อมันมีดอกเบี้ยของมันนะรู้ป่ะดังนั้นกรณีตรงนี้เงิน5 บาทจึงบวกดอกเบี้ยกลายเป็นวัวต้องไถนาแทนเรียกว่าต้องก็คือต้องอะไรนะทำงานชดใช้แต่เป็นวัวไงแล้วคราวนี้ปรากฏว่าตอนที่แม่เขียวนะแม่เขียวเป็นวัวเนี่ยแม่เขียวเนี่ยไปเข้าฝันเนี่ยนะเป็นคนไปบอกลูกนะไปบอกลูกกับลูกสะใภ้บอกว่าตอนนี้
แม่เกิดเป็นวัวนะชื่อไม่เขียวแต่เขาลูกสะใภ้ครั้งที่หนึ่งลูกสะใภ้ตื่นขึ้นมาตกใจไม่กล้าบอกสามีผู้เป็นลูกแท้ๆของแม่เขียวหลังจากนั้นนะฮะเขาก็ฝันอีกครั้งที่สองก็ยังฝันอีกแม่เขียวมาเข้านะก็ยังไม่กล้าบอกสามีจนกระทั่งครั้งที่สามนะพอฝันตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะลูกสะใภ้ก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เป็นในเป็นการก็เลยปลุกสามีของเธอจะว่าฉันยังไงก็ได้แต่ว่าฉันอึดอัดฉันขอบอกเลยว่าฉันฝันถึงแม่เธอแม่โทรบอกว่าตอนนี้แม่เกิดเป็นวัวชื่อเขียวชื่อแม่เขียวอยู่ที่บ้านตรงนี้ซึ่งบ้านนี้มันเป็นบ้านของแม่ค้าขายผักซึ่งจะติดเงินแค่5 บาทเท่านั้นปรากฏว่าลูกชายก็บอกว่าเฮ้ยเหรอเธอฝันฉันก็ฝันปรากฏว่าฝันด้วยกันทั้งคู่นะเมื่อฝันเหมือนกันคราวนี้ก็เลยตัดสินใจว่าไปหาบ้านของคนที่เขาติดเงินเอาไว้ก็เลยถามว่าแม่ป้าแม่ผมก็ติดเงินป้าอยู่5 บาทก่อนตายแต่ก็ได้เงินใช่ติดอยู่5 บาทนั่นแหละแต่เรื่องของตอนนี้แม่ผมมาเกิดชื่อว่าไม่เขียวเป็นวัวอยู่ที่บ้านป้าจะไม่เขียวเหรอไม่เขียวมันท้องอยู่นะถ้าผมขอซื้อถ่ายชีวิตไม่เขียวเนี่ยเอามาที่บ้านผมก็ป้าจะเริ่มลังเลแต่ก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ถ้ามีหลักฐานว่าวัวตัวนี้เป็นแม่ของเธอจริงนะขอให้เรียกประมาณว่าอารมณ์ว่าลองแสดงให้ดูก่อนยังไงก็ได้ถ้าแสดงให้ฉันเชื่อได้ว่าวัวตัวนี้ชื่อแม่เขียวฉันให้ฟรีเลยปรากฏว่าเมื่อกี้มันตัด โอเคครับทีวีตรงหน้าห้องกระจกครับนี่นั่งอยู่เห็นไม่เขียวเลยนะครับกำลังมีนั่งอยู่แต่ก็รีบตะโกนแม่มาแล้วนะไม่เขียวจริงๆนะแล้วก็บอกพอมองเห็นเนี่ยสองสามีภรรยาเห็นลูกเนี่ยแม่เขียวก็เลยค่อยๆเดินทีนี้พอเดินมาหาเสร็จปุ๊บแม่ถ้าแม่เป็นแม่ของจริงอยากให้แม่นั้นเนี่ยเดินตามผมออกมานะแล้วก็ไปที่รถกันนะถ้าแม่เดินตามผมออกมาป้าเขาจะยกแม่ให้โดยที่ผมไม่ต้องเสียเงินสักบาทท้ายที่สุดแล้วนะพูดแป๊บหนึ่งเสร็จปุ๊บนะปรากฏลูกชายก็กดลงจากคอนะแล้วก็เดินสักครู่หนึ่งวัวที่ชื่อแม่เขียวเนี่ยมันเหมือนลังเลแล้วมันมีน้ำตาไหลแล้วมันก็เดินก้าวข้ามรั้วตรงนั้นมาแล้วก็เดินตามไปที่รถนะแม่เขียวถ้าแม่อยากไปกับผมที่บ้านแม่ขึ้นรถนะแม่ขึ้นกระบะหลังปรากฏแม่เขียวขึ้นกระบะหลังท้ายที่สุดป้าที่เป็นเจ้าหนี้เงิน5 บาทยอมบอกเชื่อแล้วว่านี่คือแม่เขียวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะฮะลูกชายลูกสะใภ้ดูแลแม่เขียวอย่างมีความสุขครับคุณผู้ฟังนี่เห็นไหมนี่คือเรื่องของกฎแห่งกรรมกฎข้อที่1นะกฎข้อที่2คือกฎแห่งไตรลักษณ์การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้เรายังมีชีวิตอยู่วันพรุ่งนี้เรายังเดินทำหน้าที่ต่อไปแต่อีกไม่นานเราอาจจะตายลงเก้าอี้ตัวนี้ยังคงตั้งอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมทุกอย่างเป็นกฎไตรลักษณ์วัดฝายหินก็เช่นกันวันนี้ยังเป็นอาคารแบบนี้นะอนาคตมันก็ผุพังและท้ายที่สุดอาจเสื่อมสลายหรือเป็นตึกที่สูงกว่าเดิมมันมีการเปลี่ยนแปลงนี่คือกฎไตรลักษณ์นะต่อมากฎที่3นะฮะกฎข้อที่3ก็คือกฎแห่งอริยสัจ4ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคกฎข้อนี้ทั้ง4อย่างเนี่ยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนไว้มากมายแต่ท้ายสุดแล้วจับใจความได้ว่าท่านสอนให้รู้ว่าทุกข์คืออะไรและการดับทุกข์คืออะไร2อย่างเลยไม่มีอะไรไปมากกว่านี้นะครับเห็นไหมดำเนินชีวิตก็มีทุกข์คิดก็เป็นทุกข์นั่งยังเป็นทุกข์เลยปวดหลังปวดเอวแต่ท้ายที่สุดแล้วดับทุกข์ยังไงวางจิตมันเดี๋ยวมันก็หายของมันเดี๋ยวมันก็หยุดของมันเห็นไหม
นี่คือกฎข้อที่3กฎสุดท้ายคือกฎอิทัปปัจจยตามันคือการโยงใยซึ่งกันและการกงล้อแห่งกรรมรู้ว่าตัวนี้ทำแล้วเกิดกรรมไม่ว่าจะเป็นอวิชชาความที่เรารู้ผิดเห็นผิดนะมองผิดเป็นชอบอะไรประเภทนี้ถ้าดับได้จบนี่คือปฏิจจสมุปบาทกฎ4ข้อนี้เลยฮะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกถ้าปฏิบัติแล้วหลุดเลยฮะแค่นั้นนะเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวให้ทางตรงนี้บรรเลงแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวไปเข้ารายการอีกทีขอเวลาผมแป๊บหนึ่งในการเคลียร์หน้างานหน่อยฮะเพราะตอนนี้มีญาติธรรมเริ่มที่จะทยอยมาเนาะต้องขออนุญาตนิดหนึ่งนะฮะกราบขอบพระคุณนะครับยังคงเวียนวนด้วยผลจากการกระทำช่วงครับไอ้ตักที่ผมมาเขียนที่คอนโดนี่มันใช้ไม่ได้ครับข้างเสา
ปองยายหอมปิดไฟหรอไม่ใช่นั่นนะคุณพระปกปักรักษาเป็นร่มโพคุ้มครองชีวาและจิตกุศลเมตตาเป็นสุขรักษาทั่วเป็นคนอย่าเห็นแก่ตนแต่ดีถึงจะมีร่ำรวยสุขสันต์จนหรือมีเป็นที่ครับก็กลับเข้ามาในห่วงที่2นะฮะในส่วนของงานธรรมะสัญจรสำหรับในวันนี้ด้วยกันนะครับกับรายการรถด่วนขบวนพิเศษอันนี้ก็ต้องบอกว่าเราจะเริ่มกันตั้งแต่เวลา 18:30 นาทีในช่วงนี้โรงทานพร้อมแล้วนะครับนะฮะพี่น้องเราคณะศรัทธาบ้านฝายหินรวมไปถึงผู้ที่สัญจรไปมาข้างเคียงนะฮะอยากรับรู้อยากร่วมงานวันนี้ระดับจังหวัดเนาะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะแล้วเสียงที่ท่านผู้ฟัง ได้ยินได้ฟังอยู่เนี่ยฮะก็เป็นเสียงจากสถานีวิทยุ FM 104.50เมกะเฮิรตซ์ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเรียกว่าเป็นไลฟ์สเปเชียลเลยนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้ก็คงจะออกอากาศไปจนยาวไปเลยฮะจนจบรายการของรถด่วนขบวนพิเศษนะฮะของกลุ่มหนุ่มสาวเชียงใหม่นะฮะซึ่งจัดเป็นทุกปีนะฮะในช่วงของเขาเรียกว่าเป็นงานเฉพาะการคล้ายๆกฐินนะคือกฐินเนี่ยเป็นการรับบุญเฉพาะการนะฮะคือกฐินเนี่ยกับพระป่าต่างกันนะครับ
กฐินจะเริ่มตั้งแต่ออกพรรษาไปเนี่ย1 เดือนนะฮะว่ากันไป1 เดือนเนี่ยหมดระยะเวลาวันสุดท้ายของการสิ้นสุดของกฐินคือวันลอยกระทงนะหลังจากนั้นไม่สามารถแล้วถ้าท่านอยากจะทำบุญนั่นคือเป็นผ้าป่าแต่ผ้าป่านั้นเนี่ยเราสามารถจัดได้ทั้งปีกฐินนะฮะเวลาเราจะต้องทอดหรือว่าถวายผ้าพระกฐินเนี่ยมันก็จะมีข้อวินัยนะฮะให้ปรากฏไว้ว่าพระสงฆ์ผู้จำพรรษานั้นเนี่ยต้องมีพรรษาต้องมีพระสงฆ์ในอาวาสนั้นต้องมีพรรษา5 รูปถึงจะรับองค์กฐินได้นะปัจจุบันมันมีหนังสือบางเล่มที่แต่งขึ้นมาใหม่ว่าแค่รูปเดียวก็รับได้ไม่ใช่นะฮะแล้วกฐินไม่ได้ทำง่ายๆพระขอกฐินนั้นไม่บริสุทธิ์กฐินต้องบริสุทธิ์นะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าอยากจะทำต้องไปเจอเองหลวงพี่ครับวัดนี้วัดของท่านเนี่ยมีกฐินไหมฮะยังไม่มีเลยนะฮะแต่ก็ไม่ได้บอกให้เรางั้นผมขอเจาะอย่างนี้กฐินบริสุทธิ์ฮะแต่ถ้าโยมมันก็จะออกพรรษามันก็จะพ้นกำหนดแล้วฮะหลวงพี่ยังไม่ได้กฐินเลยอยากให้โยมเป็นเจ้าภาพอันนี้ไม่ได้เลยนะฮะกฐินเนี่ยพอเป็นเจ้าภาพได้แต่ผ้ากฐินนั้นไม่บริสุทธิ์อันนี้ล่าสุดเลยเพราะพระอาจารย์กเชษฐ์เพิ่งแชร์ในส่วนของตรงนี้เอามาบอกกล่าวกันกรณีของผ้าป่าทำได้ทั้งปีในอาวาสนั้นหรือว่าสำนักสงฆ์นั้นมีพระแค่รูปเดียวท่านก็สามารถถวายผ้าป่าได้ครับแต่กฐินไม่ได้นะกฐินต้องมี5 รูปนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆท่านก็ถามวัดนี้มี3 รูปเดี๋ยวเอามาเติมอีก2 รูปจากวัดอื่นเขาอยู่ในอาวาสไหมฮะถ้าท่านไม่อยู่ในอาวาสไม่มีสิทธิ์นี่ถ้าเป็นหลวงปู่หลวงตาที่ท่านเคร่งโดนไล่เลยนะฮะคือพระรูปใดที่พูดแบบนี้โดนเลยนะท่านจะเช็ควินัยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่คือปัจจุบันมันก็มีเยอะที่อนุโลมว่าวัดนี้มีรูปเดียววัดนี้รูปเดียวเพราะมีเป็นวัดที่อยู่ชายขอบท่านก็เอามารวมๆกันท่านก็อนุโลมกันไปนะซึ่งนะตรงนี้นี่เองก็แล้วแต่ตามเหตุปัจจัยแต่กฐินนั้นนะถ้าจะให้บริสุทธิ์จริงๆต้อง5 รูปนะครับอันนี้ก็บอกเอาไว้ก่อนมันต่างกันนะกับในส่วนนี้วัดฝายหินเองเนี่ยมีกฐินในวันที่2 พฤศจิกายนก็ขอเชิญเช่นกันแต่ในส่วนวันนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่และเป็นงานใหญ่จริงๆฮะเพราะว่าโอ้โหตั้งแต่ปีไหนแล้วฮะ10 กว่าปีแล้วฮะที่วัดฝายหินไม่มีรถด่วนขบวนพิเศษแต่มันแปลกตั้งแต่ต้นปีแล้วต้นปีวัดฝายหินจะมีงานสมโภชเหรียญครูบาช่วงเดือนเมษายนวันที่20นะฮะแล้วจากนั้นเสร็จปุ๊บก็มาเป็นรถด่วนขบวนพิเศษแต่เป็นระดับตำบลนะที่ผ่านมานะเมื่อเดือนที่แล้วมาเดือนนี้ฮะรถด่วนขบวนพิเศษนะฮะธรรมะสัญจรในระดับจังหวัดนะครับก็ตกใจเหมือนกันครับเพราะว่าเราต้องต้อนรับพระเถระแล้วก็เรียกว่าคณะศรัทธาจากหัววัดต่างๆอีกมากมายนะซึ่งเราก็ไม่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนก็ต้องกราบขออภัยมานะตรงนี้ด้วยนะฮะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านหากมีอะไรขาดตกบกพร่องในส่วนของการจัดงานหรือว่ารูปแบบของมันอาจจะตะกุกตะกักบ้างนะฮะมันเป็นเรื่องราวของคนทำงานไอ้ที่ไม่ทำงานคือไม่พลาดนะไอ้คนนี้เขาเก่งเนี่ยเขาทำงานไม่เคยพลาดมันไม่เคยทำงาน คนทำงานต้องพลาดมันมีพลาดบ้างดังนั้นในกรณีตรงนี้นี่เองหากมีอะไรขาดตกบกพร่องไปหรือว่าทำอะไรผิดพลาดไปต้องน้อมกราบขอโหสิมานะตรงนี้นะครับก็ทำเต็มที่เพราะเรามีเฉพาะพระภิกษุสามเณรแล้วก็เหล่าชาวบ้านนะเหล่าศรัทธาซึ่งต่างคนก็ต่างทำงานของตัวเองพระก็มีหน้าที่แค่เรียนภาวนานะฮะมีเหตุกิจในวัดแค่นั้นเองฮะเราไม่ได้มาเป็นอีเวนต์ฮะเป็นบริษัทจัดอีเวนต์ไม่ใช่ดังนั้นท่านก็เอาตามนี้นะฮะเรียกว่าเป็นรูปแบบเบสิกนะต่อกันมานะครับเอาละฮะในส่วนของงานนี้เราจะมีการตอบปัญหาธรรมโดยมีสมาชิกด้วยกัน5 กลุ่มในวันนี้ฮะที่จะตอบแล้วก็คือเดี๋ยวท่านก็จะเห็นว่าเฮ้ยแต่ละคำถามที่เขาถามมาเนี่ยมันจะมีช่วงระยะเวลาให้ตอบคำถามกันแล้วจะบอกกลุ่มนี้ตอบถูกอันนี้ตอบนี่ผิดมันก็จะมีเฮแล้วฮะนะ
หลังจากนั้นก็จะมีการประกวดในกลุ่มวัดต่างๆสมาชิกในกลุ่มวัดนี่คือผู้ที่เขามาร่วมงานนะคุณผู้ฟังนะผู้ที่เข้ามาร่วมงานนะตรงนี้มันก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่ามีกลุ่มศรัทธาที่มามากนะเขาจะมีเป็นรางวัลที่1รางวัลที่2รางวัลที่3กลุ่มศรัทธาที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะก็จะมีเป็นรางวัลที่1รางวัลที่2รางวัลที่3นะฮะแล้วก็เป็นกลุ่มที่มีอะไรเนี่ยฮะมีพัฒนาการหรือเปล่าฮะก็เป็นรางวัลที่1รางวัลที่2รางวัลที่3นะแล้วก็ที่สำคัญคือมาไกลรางวัลนี้น่าสนใจมากครับไม่รู้มาจากไหนกันแต่ที่รู้ก็คือถ้ามาไกลนี่คือท่านต้องตั้งใจมาระหว่างอยู่แม่อายคืออำเภอสุดท้ายนะฮะของจังหวัดเชียงใหม่ที่ติดกับเชียงรายหรือจะเป็นในส่วนของสารพีเป็นอำเภอสุดท้ายที่ติดกับลำพูนแต่ถ้ามาจากอมก๋อยยิ่งเฉพาะตำบลแม่ตื่นจบเลยฮะแม่ตื่นต้องได้ เพราะแม่ตื่นเนี่ยอยู่ติดตากครับทางด้านนู้นเลยทางด้านชายแดนเพราะฉะนั้นมันก็จะมีตามเหตุต่างๆฮะเพราะเชียงใหม่มันล้อมรอบไปด้วยจังหวัดต่างๆมากมายเห็นไหมนี่แหละของถ้าติดเชียงรายมันก็มี2ที่ด้วยกันฮะติดทางแม่ขจารเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอะไรดอยสะเก็ดสุดดอยสะเก็ดก็จะเป็นแม่ขจารนี่ติดเชียงรายแล้วเห็นไหมมันจะเป็น4ทิศฮะโอ้สนุกนะตอนนี้คณะศรัทธายังไม่เข้ามาแต่ไปออกันตรงอะไรนะลงทานนะฮะ โอโมทนาสาธุโมทนาสาธุนะฮะอิ่มอร่อยนะวันนี้เรียกว่าฝายหินเลสเตอรองนะครับ สำหรับคณะศรัทธานะส่วนขอนิดนึงเดี๋ยวเตรียมช่วยกันน้ำปานะให้เหล่าครูบาอาจารย์ที่จะมาในช่วงค่ำๆไว้ด้วยนะครับนะฮะนิดหนึ่งนะฮะก็วันนี้คณะศรัทธานั้นเต็มใจนะครับที่จะมาเปิดกันตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะออกรวงออกร้านกันบูธสุดท้ายเนี่ยน่าสนใจฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นยาไทยนะฮะเป็นหมอสมุนไพรยาไทยซึ่งแหมเราจะบอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านชายที่สูงอายุไปแล้วเนี่ยต้องไปเข้าตรงนี้ฮะ ท่านมีเรียกว่าเหมือนกับกินแล้วทำให้มีพลังร่างกายกระชุ่มกระชวยเนาะนะฮะส่วนคุณสุภาพสตรีก็มีเป็นยาไทยก็คือเป็นยาน้ำเนี่ยปรุงหอมๆเหมือนน้ำจืดเลยนะฮะแต่ว่าบำรุงเขาเรียกมันเป็นสรรพคุณต่างๆที่รักษาโรคนะฮะมันก็แล้วแต่คุยกันได้เพราะนี่คือหมอยาไทยท่านมาโดยเฉพาะมาขอเปิดบูธโดยตรงเลยฮะจริงๆเนี่ยท่านขอไว้1เต็นท์แต่มันเยอะไปที่ขอ1เต็นท์เพราะว่าท่านจะเอาตัวยาต่างๆมาโชว์แล้วก็จะบอกว่าไอ้ยาสมุนไพรอันนี้มันรักษาแบบนี้ให้เราได้เรียนรู้ไปด้วยมันเหมือนกับประหนึ่งว่าท่านให้ทดลองได้ดื่มนะฮะแล้วก็ให้เรียนรู้ไปว่าที่บ้านท่านก็มีไอ้ต้นนี้นะมาเป็นยาได้หมดนี่ฮะขอเชิญตอนนี้ล้นหลามทุกเต็นท์นะฮะ ก็โมทนาสาธุนะกับทุกท่านที่มาในวันนี้ด้วยนะครับวัดฝายหินยินดีต้อนรับครับรถนั้นถ้าท่านจะขึ้นมาเนี่ยสามารถขึ้นมาได้นะแต่ขึ้นมาแล้วส่งคนแล้วก็วนลงไปจอดที่ลานหน้าธรรมสถานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และส่วนในส่วนของรถเครื่องเมืองเหนือเขาจะเรียกรถเครื่องนะฮะเขาไม่ค่อยเรียกมอเตอร์ไซค์ถ้าบอกว่าอ๋อรถมอเตอร์ไซค์เขาจะรู้แล้วว่าไอเนี่ยมาจากจังหวัดอื่น ส่วนใหญ่เรียกรถเครื่องนะฮะถ้ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะจอดที่ลานโพนะฮะของธรรมสถานโดยปกติแล้วไม่ให้จอดนะโดยปกติแล้วก็คือเพราะมันเป็นส่วนของปฏิบัติวิปัสสนากันแต่หลวงพี่โอปอที่ท่านเป็นผู้อำนวยการของธรรมสถานเนี่ยท่านก็เลยบอกกรณีพิเศษไปอนุญาตนะฮะก็ท่านก็เลยเมตตาให้เอารถเครื่องเข้าจอดได้ก็ไปจอดได้เลยฮะในธรรมสถานไม่เก็บเงินไม่คิดเงินนะฮะคือด้วยงานพระพุทธศาสนางานเผยแผ่ไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มหนุ่มสาวทัวร์รถขบวนพิเศษนะฮะหรือว่าธรรมะสัญจรหรืออะไรก็ตามนะฮะ
ที่มาร่วมบุญเกี่ยวกับงานพระศาสนาเนี่ยไม่คิดเงินไม่มีการคิดเงินทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเราถือว่าเราชาวพุทธมามกะนะฮะเรามีหน้าที่ในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณผู้ฟังต้องจำไว้อย่างว่าของฟรีไม่มีในโลกวันนี้เราเกื้อหนุนเขาวันหน้าเราลำบากเขาก็เกื้อหนุนเราต่างคนต่างเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเหตุบังเอิญไม่มีในโลกไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องบางเรื่องเราต้องรู้จักวางเรื่องบางเรื่องนั้นเราต้องรู้จักเข้าใจผมยกตัวอย่างเสมอนะในส่วนของนิทานธรรมแล้วกันคุณผู้ฟังครับมีพระสองรูปด้วยกันเข้าไปตัดไม้ในป่าปรากฏว่าต่างคนต่างก็อันนี้ขออนุญาตเรียกเป็นคนนะในการเล่าเรื่องต่างคนต่างขนฟืนแบกมาพอมาถึงที่เรียกว่าปากทางของป่าปรากฏว่าไปเจอคุณยายท่านหนึ่งนอนเขาเรียกนั่งแล้วก็นวดข้อเท้าอยู่คุณยายท่านนี้ก็มาตัดหาฟืนเช่นกันแต่ปรากฏว่าเท้าท่านเจ็บพอเท้าท่านเจ็บพระหนุ่มรูปหนึ่งก็เลยอาสาไปส่งคุณยายโดยการอุ้มคุณยายขึ้นมาแล้วก็ไปส่งที่บ้านแล้วก็วางคุณยายลงแล้วหลังจากนั้นพระหนุ่มสองท่านก็เลยกลับไปที่วัดพระรูปแรกนอนหลับอย่างสบายพระรูปที่สองนอนแบบกระวนกระวายไม่หลับพระรูปที่สองที่กระวนกระวายไม่หลับนั้นเนี่ยท่านติดอยู่ในใจว่าเอ๊ะทำไมหลวงพี่ถึงได้อุ้มคุณป้าท่านนั้นไปส่งก็เลยเข้าไปถามหลวงพี่ท่านครับหลวงพี่ครับทำไมหลวงพี่จึงต้องอุ้มสีกามาส่งที่บ้านพระรูปนั้นท่านก็หัวเราะเลยฮ่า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 นะฮะท่านหัวเราะท่านก็บอกว่านี่เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่อ๋อเมื่อเช้าครับแล้วนี่ตอนกี่โมงแล้วอ๋อตอนนี้ก็ประมาณ3 ทุ่มแล้วครับท่านเอาเรื่องเมื่อเช้ามาเก็บมาคิดโดยที่ท่านไม่พักผ่อนจนถึง3 ทุ่มเนี่ยนะส่วนหลวงพี่วางไว้ตั้งแต่เอาคุณป้าคนนั้นถึงบ้านแล้วแต่ท่านไม่รู้จักวางนี่ท่านกำลังสอนนะฮะกำลังสอนมองว่าเรื่องบางเรื่องนะฮะให้เรารู้จักวางและเป็นกลางก็พอเราช่วยเหลือเขาแค่นั้นจิตเราไม่ได้คิดอกุศลแต่เราต้องการช่วยเหลือให้มีความปลอดภัยเกิดขึ้นในชีวิตซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้พูดถึงในเรื่องของการเผื่อแผ่ความเมตตานะฮะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเตชะสูเนมะพูชนาวิเวคุ้นไหมฮะเตชะสูเนมะพูชนาวิเวเป็นคาถาพระเจ้า10 ชาตินั่นแหละทศชาตินะทศชาติชาดกไงเตก็เตมีใบนะสอนในเรื่องของเนคขมมะนะเตชะสูเนมะพูชนาวิเวตรงนี้แหละฮะคือบารมี10ดังนั้นการที่อุ้มนะฮะคุณยายท่านนั้นไปส่งที่บ้านเนี่ยนั่นหมายถึงว่าท่านกำลังทำเมตตาบารมีไม่มีอะไรเลยในใจไม่ได้แฝงเลยแต่ปรากฏว่าพระผู้เป็นน้องเนี่ยคิดแล้วคิดอีกคือเก็บมาคิดไงฮะจนนอนไม่หลับนี่ฮะท่านกำลังสอนให้รู้จักปล่อยวางจบเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือหลักในการปฏิบัติธรรมที่เราท่านทั้งหมดทั้งมวลนั้นหยิบมาผมเองก็เป็นคนที่หยิบเรื่องราวต่างๆรอบๆตัวเอามาตีเป็นธรรมนะฮะเพราะฉะนั้นเราจึงนอนสบายนะฮะไม่ได้มีอะไรมากมายเพราะท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครถืออะไรไว้ได้ทั้งหมดฮะนะวันนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกท่านเนี่ยขึ้นมาปฏิบัตินะมาสวดมนต์ร่วมกันแล้วก็มาฟังเทศน์ฟังธรรมด้วยกันที่ตรงนี้ฮะวันนี้มีการแสดงพระธรรมเทศนานะครับบนวัดฝายหินเนี่ยจากท่านพระศรีธรรมนิเทศนะครับพระมหากมลนะก็วันนี้ท่านจะเป็นองค์เทศองค์ธรรมนะครับณวันนี้ก็ขอเชิญนะฮะบนวัดฝายหินนะ
ท่านใดที่ยังหิวอยู่ขอเชิญนะครับนะส่วนท่านใดที่อยากจะร่วมบุญนะในการบูรณะวัดฝายหินนะครับก็ร่วมได้เลยนะครับถ้าท่านร่วมบุญ199 บาทก็รับเหรียญหลวงปู่ฟรี นะฮะรุ่นแรกและรุ่นเดียวทำครั้งแรกไม่ทำอีกแล้วนะครับในส่วนของอุโบสถวัดฝายหินตอนนี้กำลังบูรณะอยู่ฮะในเรื่องของเสาอุโบสถก็ต้องขออโหสิขออภัยด้วยแต่ที่โต๊ะหมู่บูชาด้านหน้านะครับเราก็มีองค์พระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับจากคุณลุงทองดีหันษะคุณารมณ์นะซึ่งเป็นประธานมูลนิธิพระบรมสารีริกธาตุแห่งประเทศไทยนะฮะท่านก็ได้มอบให้วัดฝายหินทั้งหมดด้วยกัน19 องค์นะฮะพระอาจารย์ท่านบรรจุในเกศาในพระเศียรของพระประธานวัดฝายหิน10 องค์แล้วนำไว้บูชานะฮะให้พุทธศาสนิกชนนั้นได้บูชาเนี่ยอยู่ที่ตอนนี้9 องค์นะแท้ๆอยู่ที่ปรำพิธีแล้วฮะมีพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จองค์ปฐมอีก1 องค์นะฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแปลกมากครับผู้ฟังเกิดขึ้นในปีนี้เลยนะฮะก็มีคณะศรัทธามาถวายมันเป็นเรื่องที่แปลกครับคือวัดฝายหินเป็นวัดเงียบๆถ้าท่านไม่ตั้งใจมาไม่ถึงนะครับไม่ถึงนะฮะนอกจากอยากจะมาเดินเทรลขึ้นผ่านวัดฝายหินแล้วเข้าป่า เพราะมันวนรอบได้ขึ้นไปผาลาดนะครับหรือว่าจะขึ้นไปตรงอนาคามีแล้วก็วนลงตรงจุดชมวิวนะมาผ่านตรงกาแลมันจะเป็นวงกลมนะครับส่วนธรรมสถานเองก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับทุกๆวันอาทิตย์เขาจะมีการถวายพระสังฆทานทิพย์แล้วหลังจากนั้นช่วงครึ่งบ่ายก็จะเป็นการเรียกว่าเชิญชวนให้ปฏิบัติกรรมฐานนะนั่งสมาธิกันโดยมีทั้งครูบาอาจารย์และก็วิทยากรจากที่ต่างๆนะฮะก็มาร่วมสอนนะตรงนี้ในส่วนตัวนะครับได้ทดลองแล้วรู้สึกว่าชอบมันเหมือนกับว่ามันมีชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งชีวิตชีวาหลังจากที่เงียบสงบไปนานคำว่าชีวิตชีวาในที่นี้หมายถึงว่าเมื่อเราได้ปฏิบัติอย่างตั้งใจและจริงจังนะฮะพลังสมาธิเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบางทีมันยากที่จะพูดดังนั้นบางคนบอกว่าไม่จริงหรอกไม่ใช่หรอกคำถามคือท่านได้ปฏิบัติแล้วหรือยังถ้าท่านยังไม่ปฏิบัติท่านอย่าพูดว่าเชื่อเหมือนกับท่านจะไปแก้เครื่องยนต์เนี่ยท่านก็บอกว่าอุ้ยไอ้ร้านนี้ไม่เวิร์กหรอกไปร้านหน้าดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะร้านนี้เขาเปิดมา50 ปีคิดว่าเขาจะไม่เก่งเลยเหรอถ้ามันไม่เก่งจริงมันอยู่ไม่ได้นะเหมือนกับร้านค้าเล็กๆตามหมู่บ้านที่เรามองว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะอร่อยเหมือนภัตตาคารแน่นอนมันคนละสูตรกันถ้าท่านอยากจะกินอาหารแบบบ้านๆอร่อยแบบบ้านๆท่ามกลางบรรยากาศแบบบ้านๆหมู่บ้านต้องร้านป้าๆทั้งหลายที่เขาเปิดเพราะถ้าไม่แน่จริงเขาปิดร้านไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเราถึงได้บอกว่าเฮ้ยเรื่องบางเรื่องอย่าไปดูถูกใครคนทุกคนนั้นเขามีฝีมือเพียงแต่ว่าเราเท่านั้นเองใจเราเลือกเสพแบบไหนถ้าเราบอกว่าร้านอาหารเล็กๆไม่น่าจะอร่อยสู้ร้านใหญ่ไม่ได้ท่านเคยเข้าไปที่ร้านอาหารใหญ่ๆราคาแพงๆแล้วเมื่อเข้าปากปุ๊บแล้วท่านถุยทิ้งมีไหมฮะมีนะแล้วเยอะด้วยคือรสชาติมันอยู่ที่ลิ้นของแต่ละคนเช่นเดียวกันกับพระพุทธศาสนาถ้าเราไม่ปฏิบัติอย่าเพิ่งดูถูกศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เชิญชวนให้มาปฏิบัติครับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่เคยบังคับให้ใครปฏิบัตินะไม่ว่าจะตรงไหนก็แล้วแต่นี่แหละ ก็ถือได้ว่าวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่คณะตนบุญทั้งหลายจากหัววัดทั้งหลาย30 กว่าหัววัดโดยปกติเนี่ย50 กว่านะฮะแต่เนื่องจากว่าเชียงใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยประสบเรียกว่าอุทกภัยนะฮะทำให้หลายๆท่านอาจจะไม่สะดวกในการเดินทางเพราะน้ำท่วมนะแต่บัดนี้เนี่ย
นะพอบางอย่างคลี่คลายลงนะก็สามารถที่วัดฝายหินฝนไม่ตกนะฮะแล้วก็ฟ้าฉะนั้นฝนไม่ตกจ้ะนะฮะนะตรงนี้แล้วลมเย็นสบายปกติมียุงนะฮะตอนนี้ไม่มียุงละเหมือนจะรู้ว่ามีงานใหญ่หรืออีกอย่างหนึ่งคือยุงมันน้อยกว่าคน มันเลือกกัดไม่ถูก น้อยใจทำไมวันนี้คนเยอะนะก็เลยกลับ ทั้งหมดเนี่ยฮะด้วยกำหนดการในตอนนี้ก็คือในช่วงเวลา 19 นาฬิกาเนี่ยประธานในพิธีนะฮะทั้งในตัวแทนของคฤหัสถ์แล้วก็ฝ่ายสงฆ์นะก็จะมาอยู่ณตรงนี้โดยมีท่านเจ้าคุณพระศรีธรรมนิเทศนะท่านมหากมลนะองค์ผู้ก่อตั้งกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่นะก็จะมาเปิดณตรงนี้หลังจากนั้นนะพระเดชพระคุณท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจโจซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดฝายหินเจ้าของสถานที่เนี่ยท่านก็จะเข้ากล่าวต้อนรับนะในนามคณะสงฆ์และก็เหล่าคณะศรัทธานะรวมถึงกลุ่มหนุ่มสาวนะที่จัดงานกันในวันนี้หลังจากนั้นก็จะมีทางท่านเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลนะกล่าวต้อนรับในนามคณะสงฆ์นะฮะแล้วก็จะมีพระเถรานุเถระเจ้าหน้าที่ทั้งหน่วยงานราชการแล้วก็จากที่ต่างๆก็จะมาร่วมณตรงนี้ด้วยหลังจากนั้นก็จะเป็นการแข่งขันในการตอบปัญหาธรรมะของกลุ่มหนุ่มสาวนะในวัดต่างๆนะฮะแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นองค์เทศองค์ธรรมนะในเรื่องของการแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้หลังจากนั้นก็เป็นการเฉลยนะฮะว่าโรงเรียนไหนนะกลุ่มไหนที่ได้รับรางวัลในการตอบปัญหาธรรมะแล้วก็แจกรางวัลจากนั้นเราก็จะทำการแผ่เมตตาเป็นเมตตาใหญ่ฮะเพราะว่าอะไรเหตุการณ์อันเศร้าสลดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้มันยากเกินจะรับได้จากคนไทยทั้งประเทศนะกับการที่สูญเสียนะฮะเด็กนักเรียนนะจำนวนนะทั้งครูและนักเรียนจำนวน23ชีวิตด้วยกันนะฮะก็พอถึงตรงนี้เราทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้นอกจากส่งอานิสงส์นะในส่วนของบุญกุศลนะในการบำเพ็ญสมาธิณตรงนี้นะก็ให้เป็นกำลังบุญเป็นต้นทุนบุญให้กับสัพพวิญญาณของน้องๆทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราทำได้แค่นั้นนะฮะคือถ้ามันย้อนเวลากลับไปได้ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจคนไทยทั้งประเทศดังนั้นในช่วงปิดรายการวันนี้นะก็ขอนะทุกท่านร่วมกันนะในส่วนของการแผ่เมตตานะและหลังจากนั้นก็เป็นเราก็จะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วก็เสร็จพิธีนะในวันนี้ครับนะฮะในส่วนของการจอดรถนั้นมันก็จะแบ่งเป็นพื้นที่ไปห้องน้ำมีป้ายบอกหมดว่าตรงไหนนะฮะมีห้องน้ำตรงไหนบ้างเข้าได้ทั้งธรรมสถานนะเข้าได้ทั้งปีกซ้ายปีกขวาของศาลานะฮะอเนกประสงค์รวมไปถึงศาลาแปดเหลี่ยมนะหรือว่าด้านหลังของสถานีวิทยุเข้าได้หมดเลยนะฮะมีห้องน้ำนะฮะก็น่าจะเพียงพอนะฮะถ้าท่านไม่ท้องเสียไปซะก่อน นะฮะโอ้โหตอนนี้ภาพที่ท่านเห็นอยู่คุณผู้ฟังเห็นอยู่นะฮะก็คือเป็นเต็นท์โรงทานนะฮะก็นักบุญมาด้วยความเมามันนะฮะในการรับประทานอาหารตอนนี้ภาพชัดเจนมากในการขุดคุ้ยและค้น นะส่งตรงนี้ให้กับผู้ที่นะฮะมาร่วมตรงนี้ครับคุณผู้ฟังอันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยครับว่าถ้าท่านอยากจะรับประทานอาหารที่อร่อยแล้วดีต้องเป็นของโรงทานนะเพราะอะไรคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าของโรงทานเขาต้องเอาอาหารที่ดีมาในส่วนวัตถุดิบต้องเป็นของดีนะฮะมีใครเคยเห็นเอาของเสียมาออกโรงทานไหมฮะแต่ถ้าเป็นในร้านต่างๆเนี่ยมันก็ไม่แน่เฮ้ยหอมหัวใหญ่มันขึ้นรามึงเฉือนตรงนี้ทิ้งซะไอ้ตรงนี้ยังใช้ได้ไม่ได้นะฮะเชื้อราเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นมันมีรากของมันเพราะฉะนั้นณตัวนี้ในการออกโรงทานเขาจะเอาของดีของสดมานะแล้วทำให้อย่างดีนี่ถึงได้บอกว่า
ถ้าอยากจะรับประทานอาหารชั้นดีโรงทานครับวันนี้วัดสายหินมีนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดที่ถือศีล8นะฮะอุโบสถศีลไปเนี่ยนะครับก็ขอเชิญมีน้ำปานะให้พร้อมนะครับในส่วนตรงนี้ลืมบอกไปว่าถ่ายทอดสดนะฮะไม่ใช่ถ่ายภาพนิ่งครับณตรงนี้กล้องมือถือที่เห็นอยู่ถ่ายอยู่นั้นเป็นถ่ายภาพในส่วนของภาพเคลื่อนไหวออกอากาศอยู่นะครับตอนนี้FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็ไปทางช่อง YouTube ของวัดฝายหิน12นะฮะวันนี้เต็มสตรีมด้วยกันอันนี้เป็นโต๊ะทำบุญนะฮะเป็นอะไรนะเอาเป็นต้นกฐินนะฮะที่วันที่2พฤศจิกายนของวัดฝายหินนั้นนะครับก็จะร่วมบุญตรงนี้ส่วนท่านใดที่อยากจะร่วมปัจจัยในการบูรณะวัดฝายหินก็หยอดตู้ไปเลยนะครับถ้าท่านทำบุญ199 บาทรับเหรียญครูบารุ่นแรกไปเลยนะฮะนี่ฮะมีจำนวนจำกัดแล้วก็จบเลยนะครับพุทธาภิเษกเมื่อกี้ผมเล่าไปแล้วนะประสบการณ์3ประสบการณ์อาจจะดูไม่น่ากลัวแต่มันเป็นประสบการณ์นะโดยตรงนะอันที่1ก็คือในส่วนของคนไข้นะวิกฤตที่มีเหรียญครูบานั้นวางไว้เขาเรียกสอดไว้ใต้หมอนนะก็กลับขึ้นมาได้นะอันที่2ในเรื่องของคุณไสยที่ถูกทำแล้วเด้งออกอันที่3นะเป็นเรื่องของน่าจะเป็นเหตุบังเอิญในส่วนของรถที่เขาหลับในแล้วก็ลงข้างทางแล้วถูกตอไม้ฮะที่เป็นกิ่งเนี่ยเสียบเข้ามาหน้ากระจกรถแล้วอีกนิดเดียวจะถึงหน้าเขาอยู่แล้วบังเอิญว่าเขาเรียกสติคืนได้แล้วรถมันจอดแค่ตรงนั้นโดยที่ไม่ได้เหยียบเบรกนะฮะแล้วก็พอเปิดประตูออกไปแล้วพอตัวก้าวไปเท่านั้นฮะมันลูดทันทีเสียบชัวเข้ามานะฮะก็ทะลุไอ้ตรงด้านหลังกระจกด้านหลังนี่ถ้าสมมติเขาก็คำตัวเองเขามีเหรียญครูบาเขาถึงได้บอกน่าจะเป็นบารมีของหลวงปู่เพราะว่าครูบาพระอภัยสารทสังฆปาโมกข์เนี่ยท่านเป็นสังฆราชารูปแรกและเป็นพระที่มีเมตตานะฮะกับเรียกว่าศรัทธาสาธุชนทั้งหมดทั้งมวลด้วยกันท่านถูกกลั่นแกล้งมากมายนะจนกระทั่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่5นั้นเรียกเข้าไปพบนะที่วัดเบญจมบพิตรฮะไปทางเรือนี่แหละสมัยก่อนนะมันไม่มีรถในสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องล่องลำน้ำไปนะไปจอดตรงที่ท่าเตียนกรุงเทพนะหลังจากนั้นก็นั่งรถม้ามาที่วัดเบญท่านถูกกักบริเวณอยู่ตรงนั้นเนี่ยประมาณ2 สัปดาห์2 สัปดาห์ในการกล่าวหาจนกระทั่งหลวงปู่นั้นกลับมาอีกครั้งพร้อมสมณศักดิ์ใหม่นะฮะเป็นพระอภัยสารทสังฆปาโมกข์นะฮะก็ถือได้ว่าเปรียบเสมือนเจ้าคณะจังหวัดรูปแรกแต่สมัยก่อนเนี่ยจะเป็นสังฆราชาเราปกครองในแบบล้านนาจะมีสังฆราชาด้วยกัน7 รูปครูบาหลวงวัดฝายหินเป็นรูปที่1นะก็คือนั่งหัวโต๊ะถ้าพูดกันเนี่ยถ้าเวลาประชุมกันเหมือนกับครูบานั่งหัวโต๊ะส่วนที่เหลือก็จะเป็นสังฆราชาอีก6 รูปก็จะนั่งข้างๆซ้ายขวานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถือได้ว่าเป็นวัดที่เรามีความภูมิใจนะที่ณวันนี้ครูบาหลวงนะท่านเป็นเจ้าอาวาสรูปที่2นะไม่ใช่รูปแรกนะบางคนตกใจเพราะว่ารูปแรกเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดฝายหินก็คือครูบามาลาวิชัยไม่ใช่ครูบาศรีวิชัยนะครูบาศรีวิชัยนั้นหลังจากครูบาหลวงวัดฝายหิน20 ปีนะครับก็ต้องถือได้ว่าเป็นวัดเก่าแก่จริงๆหลายๆท่านหลงลืมไปแล้วฮะมีวัดนี้ด้วยเหรอ ต้องจงใจมาฮะนะครับต้องบอกตอนนี้ก็มีคณะศรัทธาค่อยๆหลั่งไหลมาแต่ว่าก็ไปหยุดอยู่ตรงโรงทานกันหมด เห็นไหมต้องมีฮะแรกๆหลายๆท่านบอกว่าไม่มีดีกว่าไม่ต้องมีฮะเพราะว่าเวลาเดินทางมาบางคนเลิกงานเขาอยากขึ้นมาไม่รู้มันหิวเว้ยแต่ว่างานก็อยากมาอย่างน้อยเอาลองท้องสักหน่อยนะครับมีมาเรื่อยๆนะครับนะตรงนี้กับอาราธนานิมนต์ทั้งหมดทั้งมวลหมดแล้วจริงๆวันนี้พระสงฆ์ไปลงอุโบสถนะคือลงปฏิโมกข์ไปชำระศีลที่วัดป่าแดงตอนนี้เสร็จแล้วท่านก็ทยอยกลับมาที่วัดฝายหินกันแล้วทั้งพระภิกษุนะครับ
ส่วนสามเณรยังอยู่ตรงนี้ฮะนะครับก็ทุกอย่างนะครับย่อมมีเหตุของมันในการเกิดวันนี้วัดฝายหินได้รับเกียรติจากกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่นะให้เป็นเจ้าภาพในการจัดรายการรถด่วนขบวนพิเศษพระอาจารย์ท่านพระครูสมุยวิศวะก็เลยบอกว่างั้นถ่ายทอดยกเลิกรายการทั้งหมดถ่ายทอดสดออกอากาศผ่านช่อง YouTube ถ่ายทอดสดทั้งหมดออกอากาศผ่านช่อง FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะฮะเพราะฉะนั้นบรรยากาศในตอนนี้วัดฝายหินนะฮะก็เตรียมเก้าอี้เอาไว้พอสมควรจริงๆเขาขอไว้เท่าไหร่800ตัวแต่ว่าเอาแค่ตรงนี้ก่อน นะเท่าที่เห็นไว้ก่อนนะฮะก็เดี๋ยวจะมีการทยอยมาเพราะว่าแต่ละหัววัดเนี่ยเขาจะเกณฑ์มามันเป็นเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือของแต่ละหมู่บ้านเนี่ยฮะคือต้องบอกฮะที่เชียงใหม่เนี่ยมันมีความน่ารักเกิดขึ้นอย่างหนึ่งคุณผู้ฟังคือท่านต้องมาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวล้านนานะฮะคือเขาจะเกาะกลุ่มกันว่าเฮ้ยเราหมู่เนี้ยเราต้องทำแบบนี้นะเหมือนกับความร่วมไม้ร่วมมือที่เกิดขึ้นนะในหมู่บ้านหรือว่าในกลุ่มชุมชนเนี่ยฮะมันเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งแล้วยึดมั่นในหลักของพระพุทธศาสนาท่านอาจจะได้ยินหมู่บ้านศีลห้าตอนนี้หมู่บ้านศีลห้าเนี่ยกระจายไปทั่วทั้งหมดทั้งมวลถามว่าทำได้จริงหรือเปล่าแม้จะทำได้ไม่เท่าไหร่แต่มันมีคำว่าศีลห้าพอมีคำว่าศีลห้าปุ๊บเขาเรียกมันบล็อกในใจเอาไว้คำว่าบล็อกคือเมื่อเราจะทำอะไรสักอย่างที่มันผิดศีลห้าปุ๊บเฮ้ยตอนนี้เราเป็นหมู่บ้านศีลห้ามันจะหยุดทันทีฮะดังนั้นบ้านไหนหรือว่าหมู่บ้านไหนก็ตามเนี่ยที่เขาประกาศว่าอ้าวปีนี้ขอร่วมมือเป็นหมู่บ้านศีล เป็นหมู่บ้านศีลห้าแต่ประมาณนี้ฮะมันก็จะมีการปฏิบัติในการร่วมมือกันใครที่ไม่ปฏิบัติเนี่ยเขาเรียกแกะดำโอ้โหคุณเอ้ยกว่าจะกลับมาเป็นหมู่ได้เนี่ยนาน นานเขาใช้ระบบสังคมแอนตี้นะฮะมึงเป็นคนไม่ดีใช่ไหมงั้นออกไปจากหมู่บ้านก่อนใช่ไหมประมาณนี้ฮะพอออกไปจากหมู่บ้านคนเรามันต้องคิดถึงบ้านมันต้องกลับมาขอกลับเข้ามาได้ไหมกลับเข้ามาแล้วอย่าผิดศีลนะกลับเข้ามาแล้วไม่ผิดศีลอยู่ได้เนี่ยฮะเขาใช้ระบบสังคมแอนตี้จบเลยได้ด้วยติดยาบ้าใช่ไหมมึงออกไปจากหมู่บ้านเดี๋ยวหมู่บ้านกูเสียชื่อนี่จะเป็นอย่างนี้นอกจากคือถ้ารักชั่วไปเลยให้ไปไกลๆเลยแต่ถ้าสมมุติว่าเอาเลิกแล้วครับจะไม่ทำอีกแล้วครับงั้นกลับเข้ามาห้ามนะกลับมายอมรับเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเขารักษาขนบธรรมเนียมประเพณียึดมั่นในศีลนะฮะอันเนี้ยเป็นกลุ่มที่น่าชื่นชมมากๆเพราะเขาจัดในระดับจังหวัดมาเป็นระยะเวลาเนิ่นนานมากนะครับในการนี้เนี่ยแล้วพระสงฆ์นะทั้งจังหวัดเชียงใหม่ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งเพราะเป็นเรื่องที่ดีงามแม้กระทั่งวัฒนธรรมจังหวัดนะฮะทั้งหมดทั้งมวลเลยนะฮะให้ความร่วมมือดีมากนี่ฮะก็เป็นอะไรที่ชื่นชมนะอันไหนที่ดีเราก็ต้องชื่นชมถูกไหมเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะมันก็เราก็ไม่ใช่ประเภทโอ้เขาทำดีไม่ได้เดี๋ยวเราต้องทำดีกว่านี้มันกลายเป็นวิขี่กันแล้วมันก็จะไม่มีกำลังใจนะฮะเต็นท์ยาไทยเป็นยังไงมาฮะเต็นท์ยาไทยเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้คุณหมอยาไทยท่านมาเองนะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ในสัพพยาหมายถึงว่าหยิบต้นนู้นต้นนี้มาเป็นยาได้หมดนะดังนั้นลองดื่มยาไทยนิดนึงอาจจะแก้กระหายก็ได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในยาไทยผมแนะนำว่าให้สุภาพบุรุษผู้สูงอายุแวะนะฮะ ผมไม่บอกว่าเป็นอะไรนะฮะก็ใช้คำว่าดื่มแล้วชุ่มคอดีกว่านะฮะส่วนสุภาพสตรีนั้นเนี่ยก็ดื่มนะฮะให้เรียกเป็นเขาเรียกว่าเพื่อบำรุงสุขภาพนะอย่างน้อยมันมีอะไรล่ะที่ทำย่าหวานใช่ไหมฮะที่ทำให้ชุ่มคอนะหายใจคล่องนี่ฮะ
ขอเชิญนะจริงๆมันมีบูธต่างๆมากมายนะจำได้ว่าอันที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นบูธต้นทำบุญกฐินนะกับทำบุญบูรณะวัดฝายหินนะถ้าทำได้ในระดับหนึ่งก็รับเหรียญครูบาไปอันที่สองน่าจะเป็นในส่วนของอะไรนะเครื่องดองใช่ไหมฮะเครื่องดองของดองนะที่ออกที่เอามาออกนะแล้วก็มีอีกอันนึงน่าจะเป็นในส่วนของอะไรนะปลาท่องโกใช่ไหมปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกอีกอันผมจำไม่ได้ตอนนี้คือนั่งอยู่ข้างในไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับก็รอก่อนผมไม่ใช่พิธีกรหลักนะครับเพราะเดี๋ยวพิธีกรหลักในอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะมอบหน้าที่ตรงนี้ให้กับพิธีกรหลักแล้วผมก็ออกไปข้างนอก นะไปช่วยกลุ่มนะฮะของกลุ่มหนุ่มสาวทัวร์ด้วยแล้วก็กลุ่มของศรัทธาบ้านฝายหินอันนี้ต้องขอบพระคุณทุกๆหน่วยงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องนะพ่ออุ้ยแม่อุ้ยชาวบ้านฝายหินนะคณะสงฆ์สามเณรนะของวัดฝายหินที่ร่วมกันจัดสถานที่ขอบพระคุณหน่วยงานอปพรนะฮะอสมนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทศบาลที่ท่านเอื้ออำนวยความสะดวกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาให้นะกลุ่มรถพยาบาลนะรพสต.สุเทพก็มาสแตนบายไว้ให้นะฮะทสวช.ด้วยหรือเปล่าฮะไม่มั่นใจแต่ว่าขาดตกบกพร่องหน่วยงานไหนเนี่ยนะฮะที่ผมไม่ได้ชื่อต้องกราบขออภัยไว้ด้วยแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮะขาดท่านก็ไม่ได้อะสักหน่วยเพราะว่าไปที่ไหนก็ต้องขอความร่วมมือณตรงนี้นะครับนะเพราะว่าทุกอย่างต้องมีการเตรียมตัวบางคนสงสัยทำไมต้องมีรถพยาบาลจะมีอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรแต่ถ้าหากมันมีอะไรล่ะครับนะฮะนี่มันต้องมีแผน1แผน2อย่างเวลาเราประชุมงานกันเนี่ยฮะผมก็จะเผื่อเสมอว่าถ้าฝนตกล่ะจะทำยังไงดังนั้นการกางเต็นท์และการเชื่อมเต็นท์ให้มันมิดชิดเนี่ยจึงเกิดขึ้นเพราะมันมีปัญหาของคำถามที่ต้องแก้พอมีปัญหาคำถามที่ต้องแก้จบปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันเคลียร์หมดไงฮะฉะนั้นวันนี้หากมีฝนตกก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่ขอให้ไม่ตกก็ดีกว่าซึ่งตอนนี้ไม่ตกแล้วฟ้าใสมากนะฮะที่วัดฝายหินตอนนี้นะฮะเสียงจิ้งหรีดมาระงมนะครับนะส่วนไฟฟ้าส่องสว่างมีพร้อมนะครับในวันนี้ยกเว้นว่าถ้ามช.เขามีคอนเสิร์ตก็มีฮาตึง เพราะลำโพงเขาจะหันมาตรงวัดฝายหินคอนเสิร์ตเวทีคอนเสิร์ตของเด็กๆเขาแล้วเวลาเขาเปิดไม่ถ้าเป็นวันศุกร์ก็โดน ถ้าเป็นวันศุกร์หรือว่าวันเสาร์อย่างเงี้ยฮะมันจะมีไม่แน่ใจว่าฟิชชี่หรือเปล่านะเขาจะหันลำโพงมาแล้วเสียงมันจะไปสะท้อนดาวสุเทพมันจะดุมพระสวดมนต์ไปกระดิกขาไปฮะนะอ้าวก็ในวันนี้นะฮะขอเชิญนานจะมีเรื่องราวแบบนี้นะครับตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นโดยเฉพาะยิ่งแขกเหลืออันนี้อะไรฮะอันนี้ในภาพเหมือนทอดมันไม่ใช่ใช่ไหมฮะคุณนาอะไรเอ่ยคือภาพในกล้องที่ท่านเห็นอยู่ผมก็จะบรรยายไปเรื่อยตอนนี้กล้องจะไปอยู่ที่จุดของเต็นท์ที่มีโรงทานอยู่อันนี้น้ำเต้าหู้ปลาทั้งโกนะฮะกำลังทอดกันอยู่เลยนะครับอันนี้ของพี่น้องนะฮะชาวไทยโอ้แต่งชุดสวยมากนะฮะอันนี้อะไรเอ่ยของไทยใหญ่นะฮะ ข้าวใช่ไหมฮะข้าวนะฮะสุดยอดฮะอันนี้เป็นซุ้มของยาไทยนะฮะเหมือนลูกประคบเลยไม่ใช่ใช่ไหมฮะยาหอมยารมโอ้ยอันนี้แหละนี่ฮะภาพที่เห็นอยู่เนี่ยนี่ต้มเห็นนะฮะต้มด้วยหม้อดินนะครับนะฮะเดี๋ยวหม้อดินเนี่ยเวลาต้มไม่ใช่หม้อดิน20 บาทโดยทั่วไปไอ้หม้อดินที่เขาต้มแบบ20 บาทนะมันดูดน้ำนะฮะท่านใส่น้ำไปแล้วต้มปุ๊บเฮ้ยน้ำหายไปหนึ่งงวดไม่ใช่ไอ้ดินเนี่ยมันเผาไม่ดีไงนะมันก็จะงวดไปกับหม้อ อันนี้เขาโอเคนะของคุณหมอนะฮะแล้วสงสัยตรงไหนถามได้ฮะท่านเป็นแพทย์แผนไทยนะฮะ
นะตรงนี้โอ้โหสามสาวสวยมากนะฮะตอนนี้นะครับเหมือนหมี่ใช่ไหมฮะอ๋อยำนะฮะครับบรรยายไปด้วยหิวไปด้วยฮะ นะฮะได้เลยฮะกลัวมันวีดฮะถ้าเดินได้เดินฮะนิดหนึ่งฮะนะครับเดี๋ยวหลายๆท่านบอกว่าเอ้าเดินไปเลยได้ครับเดี๋ยวจะเดินไปถึงที่เลยฮะไปสัมภาษณ์ให้เห็นไม่รู้ว่าสัญญาณถึงไหมพี่สัญญาณถึงไหมเอาไปทางนู้นได้นะฮะโอเคครับก็ต้องบอกว่าขอเดินสำรวจนะฮะนิดนึงอันเนื่องมาจากว่าวันนี้วัดฝายหินของเราตอนนี้ยังไม่เริ่มรายการนะฮะก็ขอไปเดินดูหน่อยด้านหลังของอะไรล่ะศาลาอเนกประสงค์ตรงนี้ต้องบอกว่ามีสังเวชนียสถานทั้ง5นะฮะแล้วถ้าสังเกตดีๆที่แผ่นกระดานสังเวเนี่ยจะมีดินนะในที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแล้วก็ที่เผานะครับดังนั้นอันนี้เป็นของแท้นะครับที่หลวงพี่อู๊ดท่านจาริกด้วยเท้าณประเทศอินเดียแล้วก็ไปขอไปขอดินตรงนี้มาเพราะว่าบอกว่าศรัทธาชาวพุทธเนี่ยอยากจะได้ตรงนี้เพราะบางคนไม่มีโอกาสที่จะเดินทางไปที่อินเดียฮะวันนี้วัดฝายหินก็เลยเอามาไว้ที่บนกระดานให้เห็นนะครับเอาละมาแล้วครับผมเดี๋ยวขอดูหน่อยลงทานวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะแม่หลวงฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ดำเนินการนะครับนะฮะวันนี้เดี๋ยวมาดูกันน้องๆจากโรงเรียนต่างๆมากันแล้วนะขอดูหน่อยฮะขอดูนิดนึงเดินออกมาแล้วนะครับนะฮะตอนนี้มาอยู่ที่ศาลาจตุของครูบาสัญญาณน่าจะได้แค่ตรงนี้อันนี้ผมอยู่ที่เต็นท์ยาไทยนะตำรับอ่านว่าตีกรุบนะฮะตีกระดุกนะฮะตีกระดุกนะเป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนปรับธาตุในฤดูฝนใช่มันจะมีเป็นธาตุตามฤดูต่างๆนะฮะประกอบไปด้วยเง่าขิงพริกไทยดีปรีนะฮะคือดีปรีท่านรู้จักใช่ไหมฮะมันจะเหมือนใบมันจะเหมือนพลูนะแต่ว่าตัวหน่อมันเนี่ยมันจะออกมาเป็นยาวๆวิธีการใช้คือนำสมุนไพรทั้ง3ชนิดในอัตราส่วนน้ำหนักเท่ากันนะฮะในอัตรา1:1ต้มน้ำพอเดือดนาน 15-20 นาทีรับประทานครั้งละ60 มิลลิลิตรรับประทานหลังอาหารเช้าเย็นนะฮะนี่ฮะสวัสดีฮะสวัสดีครับโมทนาสาธุนะครับวันนี้คุณหมอเติมสมุนไพรให้ผมเดี๋ยวสัญญาณไม่ถึงนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสัญญาณไม่ถึงนะฮะคงจะได้แค่ตรงนี้นะเต็นท์2ตรงนั้นอะไรยำรวมยำรวมเดี๋ยวนะฮะคุณหมอขอบพระคุณนะครับเห็นไหมฮะคนมีบุญอยู่ดีๆเขาได้ดื่ม นะฮะในวันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเด็กๆมากันเต็มเลยนะฮะลูกเอ้ยค่อยๆนะลูกอันนั้นมีโอวัลตินนะฮะนะลูกค่อยๆดื่มดื่มนั้นนี้นักเรียนจากโรงเรียนบ้านเชิงดอยนะฮะคุณผู้ฟังนะฮะก็ไม่ได้โดดเรียนนะไม่ได้โดดเรียนแต่ว่าขึ้นมาเนี่ยนะฮะเพราะว่าน้องๆทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะครับก็มาร่วมงานนะที่ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะฮะตีกระดุกเผ็ดร้อนของแท้โอ้โหร้อนคอมากฮะหลวงพี่อันนี้เนี่ยถ้าท่านใดป่วยหรือว่าเป็นไข้เฮ้ยผมว่าโอ้โหโอเคเลยฮะปรับธาตุข้างในนะแล้วก็มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแค่อึกเดียวเท่านั้นนะฮะเหงื่อออกเลยโอ้โหแรงมากคุณหมอนะฮะโอ้สัญญาณไม่ถึงนะฮะ
คุณหมอเรียนเชิญตรงนี้นิดหนึ่งได้ไหมฮะสัญญาณอยู่ได้แค่นี้ฮะคุณหมอครับคุณหมอมาใกล้ๆผมอันหนึ่งท่านนะฮะครับผมเพราะคุณหมอครับยาตำรับนี้ตรีกระดูกนี่ฮะเป็นตำรับยาแบบเป็นตำรับยาแบบไหนยังไงฮะยาจริงๆเขาพิมพ์ผิดนะตีกระตุกครับกระตุกนี่คือของที่ตรีใน3 อย่างนะตรี3 อย่างใช่ไม่ใช่กระตุกนั่นคือคนแล้วก็หมายแต่เสียงเป็นกระตุกแต่ว่าไม่ใช่กระตุกเพราะมันเป็นดอชดาไม่ตัวจริงก็พิมพ์ผิดเป็นตอตักต้องเป็นตอตักใช่พี่กี้ได้ยินพูดเลยแบบมันพูดเสียงเทียบไปเป็นตรีกระตุกมันจะมีใช่ประจำฤดูอยู่3 ฤดูนะครับผมอันนี้สำหรับฤดูฝนนะเรียกตรีกระตุกนะแล้วก็จะมีฤดูหนาวตรีสารแล้วก็ฤดูร้อนใช่ติดลา3 อย่างอันนี้คือสรรพคุณนี่ของเขานี่ช่วยอะไรครับก็เนี่ยที่เขาเขียนนะช่วยปรับธาตุในฤดูฝนเพราะว่าคนเรารู้มีธาตุแปรปรวนตามดินฟ้าอากาศเพราะฉะนั้นตัวสมุนไพร3 ตัวนี้ช่วยปรับสมดุลครับให้มีการเขาเรียกสมดุลคือมันจะมีการภูมิต้านไม่จะค่อยได้ป่วยง่ายอันนี้ประเภทที่เรานอนกลางคืนแล้วเราหนาวหรือเปล่าใช่ได้ฮะนั่นเป็นเพราะว่าธาตุเราปรับไม่ทันหรือเปล่าใช่คือหน้าฝนเนี่ยพวกเขาเรียกความชื้นสูงเพราะฉะนั้นมันจะมีความชื้นในร่างกายเรามากตัวนี้มันจะเป็นไล่ความชื้นให้เราไม่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้มีผลกับคนที่มีโรคประจำตัวอะไรบ้างไหมฮะหรือว่าก็อันนี้ก็คือต้องระวังเรื่องไอ้ประเภทที่ยาธาตุไม่เป็นไรตัวจริงๆตัวนี้มันเป็นพวกไปอยู่แล้วฮะครับผมโอเคฮะขอบพระคุณมากครับคุณหมอนะฮะก็เป็นความรู้ง่ายๆสั้นๆแล้วก็ได้ใจความนะฮะเพราะว่าเอาแค่3 ตัวไม่ว่าจะเป็นเง่าขิงพริกไทยแล้วก็ดีปีนะฮะมาผสมรวมกันกับน้ำนะฮะก็คือต้มให้เดือดแล้วรับประทานได้ถ้าสมมุติว่าต้องการลดความร้อนแรงนะฮะของสมุนไพรลงคุณหมอให้เติมน้ำผึ้งลงไปนะก็จะเป็นรสชาติที่กลมกล่อมแต่ว่าความเผ็ดร้อนมันเผ็ดลงคอมากฮะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะฮะก็บรรยากาศตอนนี้เริ่มหลายๆท่านเริ่มเข้ามานะท่านสามารถจอดรถได้ที่ลานจอดรถธรรมสถานนะครับแต่ว่าถ้ามันเต็มแล้วในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์รวมไปถึงคณะวิศวกรรมศาสตร์จอดได้หมดเลยนะตอนนี้ก็ต้องขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานนะครับที่วันนี้มาร่วมนะอำนวยความสะดวกให้กับเหล่าคณะศรัทธาสาธุชนทั้งหมดทั้งมวลเอาละฮะในส่วนของพื้นที่ในการนั่งนะฮะเรานั่งได้หมดล้อมรอบอุโบสถทางเข้างานมีนะฮะห้องน้ำมีป้ายพร้อมนะครับก็ขอเชิญนะครับทุกท่านในวันนี้เจอคณะกรรมการแล้วฮะแม่หอมนะฮะสวัสดีครับนะเอามาหนูดีนะฮะก็ทุกครั้งนะที่หลายๆท่านขึ้นมาบนวัดฝายหินบางท่านก็บอกว่าเฮ้ยนี่คือครั้งแรกที่เคยขึ้นมาบนนี้นะฮะโอ้โหเดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องอื่นท่านที่อยู่ด้านนอกนะฮะที่ชุลมุนกันอยู่ด้านนอกผมจะบอกว่าด้านในยังไม่มีใครมานั่งเลยฮะ ยังไม่มีใครมานั่งแต่ข้างนอกนะฮะโอ้โหชุลมุนไปหมดขอเชิญข้างในก็ได้นะฮะแล้วข้างในก็เย็นนะครับยกเว้นด้านบนถ้าด้านบนอาคารอเนกประสงค์อันนี้ฮะอันนี้สำหรับพระภิกษุนะครับก็เลยต้องบอกไว้ก่อนนะครับเอาละฮะคือเมื่อกี้ก็มีหลายท่านบอกว่าเพิ่งเคยขึ้นมาครั้งแรกโอ้โหเจอตีกระดูกเข้าไปเสียงหายเลย ร้อนนี่ฮะร้อนมากเดี๋ยวสักครู่ครับ
โอ้โหสุดยอดยาเข้มข้นมากครับนะ คือเมื่อกี้หลายๆท่านก็บอกเพิ่งเคยจะขึ้นมาครั้งแรกนะก็ไม่นึกเลยว่ามีวัดอยู่บนนี้ด้วยโอ้ตายแล้ววัดฝายหินมีมาตั้งนานแล้ว นะฮะจริงๆต้องบอกว่าวัดฝายหินน่ะมีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าตีโลกราชแล้วครับนะฮะแล้วต้นโพนะฮะที่อยู่ตรงข้างๆหลังเจดีย์ทองนะฮะอันนี้เป็นต้นโพรุ่นที่สอง จากศรีมหาโพธิ์นะพุทธคยานะซึ่งแยกหน่อมาจากวัดป่าแดงนะวรมหาวิหารนะซึ่งในสมัยนั้นน่ะถ้าไม่ใช่วัดหลวงจะไม่มีต้นโพนะฮะในสมัยนั้น นะก็ตามประวัตินะโดนแยกออกมาแล้วเอามาปลูกที่นี่นะครับดังนั้นนี่คือรุ่นที่สองนะปัจจุบันนั้นที่พุทธคยารุ่นที่สี่นะครับแต่ต้นโพต้นนี้ยังอยู่รุ่นที่สองนะจากหน่อเล็กๆนะครับมันถูกโค่นไปไม่ใช่โค่นหมายถึงว่าด้วยเหตุของภัยธรรมชาติเนี่ยทำให้กิ่งฉีกแล้วก็ฟาดลงหลังคาอาคารเนี้ยที่ผมกำลังนั่งอยู่นะจนพังไปเนี่ยนะรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งฉีกไปโดนวิหารนะพังไปอีกรอบหนึ่งนะเพราะฉะนั้น อันนี้ถาวรมากแล้วก็ใช้วิธีการตัดยอดในการคุมความการเจริญเติบโตเขาถึงได้อยู่ได้จนถึงปัจจุบันนะฮะคือบางทีหลายท่านครับไปตัดโพนะฮะไปตัดโพนี่บาปกรรมเดี๋ยวก่อนทุกสิ่งอันเนี่ยเราอุปมาเอานะเราไปอุปโลกว่าโอ้มันจะต้องอย่างนั้นไม่ใช่ต้นไม้คือต้นไม้ความศักดิ์สิทธิ์เรานับถือแต่เราต้องคุมมันด้วยนะฮะเราต้องคุมเพื่อพระภัยสารทะสังฆปาโมกข์นั้นท่านไปบำเพ็ญภาวนาหลีกเลี่ยงความวุ่นวายเพราะว่าท่านเป็นพระวิปัสสนาวัดฝายหินเนี่ยในสมัยก่อนเป็นวัดวิปัสสนาเป็นเรียกว่าวิปัสสนาธุระแล้วกันนะยังไม่ค่อยจะคันธธุระแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็มีเริ่มรับนิมนต์โดยทั่วไปนะแต่ไม่ได้ลืมภาวนานะไม่ได้ลืมภาวนานะแล้วปัจจุบันเนี่ยท่านกลับมาเคร่งในเรื่องของการเจริญวิปัสสนามากขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะดังนั้นที่เนี่ยถือได้ว่าท่านเคร่งในเรื่องของการปฏิบัติในส่วนของงานสมาธินะฮะไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนสาขาไหนท่านแยกกันไปเลยสาขานี้ นะฮะสายของวัดท่าซุงสาขานี้นะฮะสายของวัดพระธาตุสีจอมทองนะฮะสติปัฏฐาน4ฮะแล้วก็สายนี้น่าจะเป็นในส่วนของพุทโธสายหลวงปู่มั่นท่านจะแยกกันอย่างชัดเจนนะคุณผู้ฟังนะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะปฏิบัติในแนวไหนก็แล้วแต่ความสงบแห่งจิตนะหรือว่าการดำเนินของสมาธินั้นเป็นหลักนะครับดังนั้นจึงเน้นในเรื่องตัวนี้จะส่วนใหญ่เน้นในเรื่องของการถกข้อธรรมนะฮะเน้นในเรื่องของการทำให้รู้ว่าอ๋อไอ้นี่มันเกิดจากตรงนี้เนาะแล้วมันไปอย่างนี้เนาะนะคล้ายๆ mind map แต่ท้ายที่สุดแล้วนะฮะเราต้องมีความเข้าใจมันปฏิบัติไม่เข้าใจทำได้ไหมทำได้แต่มันเหมือนไปมั่วก่อนที่จะรวบรวมมาเป็นตัวเราเนี่ยมันไปมั่วแล้วมันเสียเวลานะครับนี่แหละพระพุทธองค์ถึงได้บอกอย่างที่ผมอธิบายให้ท่านหาทางไว้นะด้วย4กฎนั่นเองนะครับก็ให้รับรู้รับทราบตอนนี้เป็นเวลาทั้งสิ้น18:11 นาทีเนาะนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็คงจะเข้าสู่ในช่วงของห่วงของงานคือต้องบอกว่าผมลืมบอกไปว่าน่าจะเข้าช้าเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับวัดฝายหินอยู่หลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ช่วงเวลาระหว่าง
5 โมงเป็นต้นไปจนถึงทุ่มหนึ่งเนี่ยหลังมอนี่มหาศาลมากคือเด็กๆ นะที่เขาเลิกเรียนเนี่ยเขาจะเอารถออกไปนะฮะจาก4 เลนเหลือ2 เลนอย่างเงี้ยเพราะเขาจอดรถซ้ายขวาลงมากินข้าวกันรถที่โฟล์ไปเนี่ยมันเดี๋ยวมันก็ติดอันนี้ติดทางแยกหยุดแล้วไปหน่อยหยุดอีกแล้วไฟแดงข้าม มันจะเป็นอย่างนี้มันจะตะกุกตะกักทั้งเส้นนะครับผมก็ลืมบอกไปเอ๊ะถ้าอย่างนั้นให้เข้ามาในมอเลยเพราะประตูฝายหินก็เปิดแล้วขึ้นตรงมาเลยเข้ามาในมอแล้วก็ถ้าเจอเขาเรียกหอนาฬิกานะมองไปในหอนาฬิกาเห็นดอยสุเทพตรงไหนก็ตรงเส้นนั้นมาเลยฮะสุดทางก็วัดฝายหินแล้วจบ ลืมบอกไปฮะจะได้ไม่ต้องไปติดตรงในมอชไปติดถนนหลังมอชเพราะร้านค้าเยอะนะครับอ๋อฮะตอนนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสท่านพระครูสมุวิศวัตรวรกิจจงก็นำเอาพระมสารีริกธาตุนะที่คุณลุงทองดีหันษะคุณารมณ์นั้นได้ถวายให้กับวัดฝายหินนั้นนะได้มาประดิษฐานไว้ที่หน้าโต๊ะพิธีนะครับและตรงนี้เอาไว้ด้วยโมทนาสาธุนะครับ ร่วมบุญได้นะครับนะถ้าร่วมบุญในการบูรณะวัดฝายหินนะครับประมาณ199 บาทก็รับเหรียญครูบาหลวงฟรีไปเลยนะฮะเพราะว่าในช่วงนี้ต้องบอกว่าจริงๆการบูรณะอาจจะต้องค่อยๆบูรณะเพราะว่าทองจังโกที่ห่อหุ้มนะเจดีย์ทองของหลวงปู่เป็นอัฐิธาตุของหลวงปู่ครูบาโสภาเนี่ยฮะเริ่มหมองลงนะฮะมันเป็นไปตามกาลเวลาฮะคุณผู้ฟังนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการบูรณะซ่อมแซมเพิ่มเติมท่านใดที่มีความเมตตานะฮะอยากจะเป็นเจ้าภาพท่านเดียวก็ไม่มีปัญหานะฮะ วัดยินดีเขาเรียกหุ้มทองจังโกฮะอ้าวนี่หายากนะใครที่จะมาเป็นเจ้าภาพแบบนี้เขาหากันแต่ว่าคือวัดฝายหินไม่ใช่มาพูดอย่างนี้บ่อยๆนอกจากมีงานเงี้ยส่วนที่เหลือก็เอาค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันจะสังเกตได้ฮะว่าในส่วนของวัดฝายหินเองเนี่ยไม่ค่อยจะมีข่าวมาตรงนี้ตรงนี้มาเป็นเจ้าภาพนี่นู่นไม่ฮะไม่วัดฝายหินไม่เคยทำอย่างนั้นเพราะว่าท่านเจ้าอาวาสไม่อยากรบกวนใครนอกจากว่าถ้ามีความจำนงเกิดขึ้นมาณตรงนี้ก็เอาแค่พอประมาณค่อยๆทำบางวัดเนี่ยใครอยากจะเป็นเจ้าภาพอุโบสถลงชื่อมานะรวมตัวกันมาใครอยากเป็นเจ้าภาพหน้าต่างลงชื่อมาแต่ที่นี่ไม่ทำแบบนั้นเพราะไม่งั้นจะมีแค่คนเดียวที่ได้บุญไปที่เนี่ยร่วมกันนะคนละ500คนละ300แล้วแต่ให้ได้จำนวนเท่านี้ได้หน้าต่าง1 บานเป็นบุญร่วมกันจะใช้วิธีนี้นะฮะตอนนี้อาทิตย์เริ่มอัสดงลงความมืดมิดเริ่มย่างกลายเข้ามาแต่ในวัดฝายหินยังคงความแสงสว่างอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็ขอเชิญทุกท่านนะส่วนพี่น้องชาวบ้านที่อยู่บริเวณรอบๆวัดฝายหินนะฮะในส่วนนี้บางท่านก็เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาเนาะนะฮะด้วยตรงนี้ผมขอเป็นตัวแทนวัดฝายหินนะกับขอประทานโทษที่อาจจะต้องใช้เสียงหรือว่าเครื่องเสียงเนี่ยอาจจะไปรบกวนท่านนะตามบ้านต่างๆก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยฮะมันมีเหตุจำเป็นเพราะว่างานวันนี้เป็นงานระดับจังหวัดแล้วก็งานนี้เป็นเกียรติกับหมู่บ้านของเรานะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยอาจจะมีข้อขัดข้องในเรื่องของการเข้าออกหมู่บ้านนะเพราะว่าแน่นอนที่สุดฮะทางเข้าหมู่บ้านเรามันแคบนะก็ขอนิดนึงนะ1 วันนะอาจจะมีบ้างฉุกละหุกนะครับเหมือนกับว่าเข้าออกไม่ค่อยสะดวกก็ต้องกราบขออภัยไว้เช่นกันนะครับเนื่องจากว่าต้องอำนวยความสะดวกให้กับคณะศรัทธาจากหัววัดต่างๆทั่วจังหวัดเชียงใหม่ได้เข้ามาสู่วัดฝายหินนะครับคุณผู้ฟังครับในส่วนงานต่างๆเนี่ยจริงๆมันดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ห่วงเวลาถ้ามันเริ่มปุ๊บเนี่ยมันจะรันไปเรื่อยๆพอบอกว่าไม่มีอะไรจริงไม่ใช่ในความไม่มีอะไรมันมีอะไรเยอะ นะเหมือนกับโอ้ยอันนี้เธอทำอะไรไม่ฉันเป็นแม่บ้านอยู่กับบ้านโอ้ยเป็นแม่บ้านนั่งกินนอนกินไม่เห็นมีอะไรจริงเหรอ
ถ้าเป็นแม่บ้านแล้วบอกว่านั่งกินนอนกินไม่มีอะไรเนี่ยเขาจะจ้างคนรับใช้ไว้ทำไมฮะมันเยอะมากคุณผู้ฟังจำไว้อาชีพที่หนักที่สุดคืออาชีพแม่บ้านจะทำความสะอาดนี่นู่นนั่นเนี่ยไม่ใช่ต้องบอกว่าอาชีพไม่ได้วัดที่ความรู้มันขึ้นอยู่ประสบการณ์และความขยันท่านจะให้ประธานบริษัทเนี่ยมาถูพื้นให้สะอาดทุกซอกทุกมุมแล้วใช้วัสดุอะไรในการผสมประธานก็ทำไม่ได้เช่นกันท่านจะให้แม่บ้านไปบริหารงานที่ประธานบริหารก็ทำไม่ได้ฮะเขาเรียกความถนัดมันคนละแบบกันดังนั้นอย่าไปดูถูกใครเขาเพราะงานที่บอกว่าหนักที่สุดคืองานแม่บ้านท่านไม่เห็นเหรอเอาง่ายๆเวลาท่านไปทำงานสมมตินะฮะและภรรยาท่านอยู่บ้านเดี๋ยววันนี้เธอจัดบ้านหน่อยนะพอท่านกลับมา2 ทุ่มออกจากบ้านไป7 โมงเช้ากลับมา2 ทุ่มบ้านยังไปได้นิดนึงเฮ้ยไหนบอกจัดบ้านไงทำไมไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จัดอยู่นี่ไงแค่เอาของจากชั้นลงมาเรียงเข้าใหม่ก็ล่อไปเป็นชั่วโมงแล้วเห็นไหมเอาง่ายๆเลยครับเบสิกเลยฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปดูถูกแม่บ้านนะมันเป็นงานที่หนักมากมันงานกระจุกกระจิกนี่นู่นนั่นแต่มันหนักหนักกับคนที่ทำงานออฟฟิศด้วยซ้ำท่านทำงานออฟฟิศมันมีเวลาให้พักเปิดเล่น Facebook แต่ในขณะมาแล้วฮะโมทนาสาธุยินดีต้อนรับกับคณะนะที่เดินทางมาถึงวัดลงทะเบียนก่อนได้นะครับแล้วก็ค่อยๆเข้ามานะฮะหวังว่าคงมาไม่ยากนะครับวัดฝายหินเพราะว่ามาง่ายแต่รถติด แล้วทางขึ้นมามันจะสงบนะฮะถ้าต้องการจะเดินขึ้นมานะฮะเรามีคบไฟนะฮะท่านเดินตามคบไฟขึ้นมาได้เลยนะตรงนี้เนาะนะยินดีต้อนรับครับห้องน้ำห้องท่ามีนะฮะพร้อมนะครับส่วนอาหารนะฮะการกินหรือว่าเครื่องดื่มชุมนุมหนองเส้งฟ้าห้ามใช่ไหมฮะโอ้นะครับมากันแล้วครับ ชุมชนหนองเส้งนะครับจากฟ้าห้ามวัดฝายหินยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะด้วยความเคารพนะครับก็ขอเชิญนะครับตามอัธยาศัยได้เลยนะครับนะฮะณตรงนี้ครับผมก็เราจะมีหลายๆท่านที่เอื้ออำนวยความสะดวกทางเจ้าหน้าที่ต่างๆถ้าท่านใดไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนหรือมีคำถามอะไรมากมายให้ท่านดูที่ป้ายคล้องคอป้ายคล้องคอนั้นก็จะเป็นของคณะกรรมการวัดเป็นป้ายสีเขียวๆเลยนะฮะไม่ใช่ชื่อนะครับไม่ใช่ชื่อเป็นป้ายกรรมการคือถ้าป้ายเป็นชื่อเบอร์โทรอันนั้นเขาเรียกคนป่วยอัลไซเมอร์นะแต่อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่นะครับนะก็สอบถามเขาได้เขารู้หมดนะครับก็วันนี้ก็เป็นการร่วมมือนะโอ้ยินดียินดีมากๆนะครับอันนี้เป็นการถ่ายทอดสดนะออกอากาศผ่านสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะฮะจังหวัดเชียงใหม่วัดฝายหินนะฮะแล้วก็ผ่านช่อง YouTube ไปยังสถานีต่างๆทั่วโลกกว่า100 สถานีนะที่เป็นลูกข่ายนะครับของสถานีพระพุทธศาสนานะในวันนี้ก็ นะฮะทุกท่านออกอากาศหมดเนาะ ครับผมภาพและเสียงที่ท่านได้ยินได้ฟังในวันนี้ควบคุมโดยพระภิกษุจากวัดฝายหินทั้งสิ้นรวมไปถึงน้องสามเณรนะฮะอีกนะฮะหลายรูปด้วยกันดังนั้นนี่คือภาพแห่งพระธรรมครับ นะภาพพระธรรมของแท้นะครับไม่มีข้อบกพร่องเลยนะคือจริงๆวัดฝายหินเป็นสถานีพระพุทธศาสนาในการถ่ายทอดนะไปยังทุกที่อยู่แล้วในเรื่องของงานพระศาสนาเผยแผ่ไปนะมันเป็นหน้าที่ของเราดังนั้นในการเผยแผ่ทุกๆครั้งไปเราไม่มีข้อแม้นะในเรื่องของความยากลำบากเพราะท่านแต่ละท่านที่ออกไปเนี่ยท่านก็จะยึดมั่นในเรื่องของขันติบารมีไปแต่ละที่เนี่ยฮะเชื่อไหมฮะเขาเห็นเราแต่เขาไม่เอ่ยชื่อวัดฝายหินนะฮะว่าเราถ่ายทอดวัดฝายหินไม่เคยบ่นเลยนะฮะเพราะเราถือว่าเป็นเรื่องของเมตตาบารมีและวิริยะบารมี
นะรวมถึงขันติคือความอดทนอดกลั้นนะฮะวิริยะคือความอุตสาหะความเพียรนะฮะเมตตาคือเราเอื้อเฟื้อให้กับวัดเขาจะเอ่ยไม่เอ่ยช่างเขาแต่เราได้ภาพตรงนี้มาออกอากาศเป็นงานบุญงานกุศลนี่คือสิ่งที่ท่านผู้อำนวยการก็คือพระครูสมุวิศวะวรกิโจนะท่านบอกเสมอไปเถอะไปทำให้เขาทั้งที่ทีมงานก็บ่นนะโอ้ยอาจารย์ไม่เอาไม่ไปได้ไหมไปทำออกอากาศ ก็ต้องไปนี่ฮะคือไม่ได้เกี่ยงนะฮะเดี๋ยวต่อไปก็เข้าสู่ในช่วงของในส่วนของหนุ่มสาวนะฮะของการบรรยายในวันนี้หัววัดนะตอนนี้ของดจบการบรรยายชั่วคราวนะตอนนี้เดี๋ยวให้พิธีกรหลักเขามาแต่ถ้าเขายังไม่มาเนี่ยผมก็คงสแตนบายเหมือนเดิมนะฮะเอากราบขอบพระคุณในครึ่งนี้ก่อนนะขอบพระคุณครับครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์นะครับครับขอยกมือ10 นิ้วเต็มใจไวสาบุญญาบารมีหลวงพ่อพระครูสมุทรวิศวัตวรกิจโจเจ้าอาวาสวัดป่ายหินผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนานะครับพร้อมกับพระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์โดยความเคารพกราบสวัสดีกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะสถานบุญทั้งหลายนะครับครับวันนี้ก็เป็นแห่งวันหนึ่งที่ทางรถด่วนขบวนพิเศษได้มาจอดที่วัดป่ายหินแห่งนี้นะครับกิจกรรมฟังเทศรายการรถด่วนขบวนพิเศษในฤดูการเข้าพรรษาประจำปี 2567 จัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่สภานักธรรมจังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ยุวพุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่มูลนิธิพุทธสมาคมชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ชมรมลูกเสือเจ้าบ้านจังหวัดเชียงใหม่ทสปชอำเภอเมืองเชียงใหม่ดำเนินการโดยคณะกรรมการบริหารงานของกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ก็ได้มาจอดที่วัดป่ายหินแห่งนี้นะครับตำบลสุเทพซึ่งตรงกับวันพุธที่2เดือนตุลาคม 2567 แรม 15 ค่ำเดือน 12 เหนือนะครับครับวันนี้ทางวัดนะครับที่เดินทางเข้ามาถึงแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเข้ามาลงทะเบียนที่โต๊ะลงทะเบียนพร้อมกับรับวารสารนะครับเอามาร่วมกันเหมือนดังเช่นเคยนะครับตอนนี้ครับก็ขอเรียนเชิญทางคณะศรัทธาวัดป่ายหินนะครับได้ไปยืนเรียงรายต้อนรับกับหัววัดที่กำลังเดินทางมานะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้านะครับเป็นธรรมเนียมของกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ที่ทำกันมาจนถึง55 ปีนะครับตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับน้องๆนักเรียนก็ดีนะครับไปยืนเรียงรายเข้าแถวด้านหน้าที่ทางหัววัดจะเดินเข้ามานะครับครับหัววัดไหนที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับส่งตัวแทนไปที่โต๊ะลงทะเบียนเพื่อที่รับวารสารแจกจ่ายให้กลุ่มสมาชิกพร้อมกันนั้นก็ได้ร่วมกันบริจาคนะครับทุนการศึกษาตอบปัญหาธรรมะร่วมกันบริจาครวมน้ำใจสู่ยอดดอยที่โครงการของกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดขึ้นทุกปีนะครับปีนี้ก็จะได้นำเอาสิ่งของนั้นไปบริจาคที่โรงเรียนบ้านห้วยยาตำบลอำเภอกัลยาณิวัฒนานะครับตำบลแจ่มหลวงอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ในวันที่7-8 ธันวาคม 2567 สิ่งของที่ทางโรงเรียนต้องการนั้นก็มีเบาะนอนนักเรียนอนุบาลผืนละ300 บาทผ้าห่มกันหนาวผืนละ150 บาท
ข้าวสารถุงกระสอบละ150 บาทอาหารแห้งชุดละ100 บาทเสื้อเอี้ยมเด็กอนุบาล60 บาทหรือตามเจตนาที่ท่านจะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพบริจาคในรายการรวมน้ำใจสู่ยอดดอยนะครับพร้อมกันนั้นเรามาร่วมกันบริจาคร่วมกันทำบุญนะครับร่วมกันทำบุญบูชากันเทศในค่ำคืนวันนี้นะครับที่เขาจะได้ฟังเทศฟังธรรมเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นเขาก็จะได้นำถวายวัดฝ่ายหินนะครับก็ขอเชิญชวนบรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาพร้อมกันนั้นคณะศรัทธาวัดฝ่ายหินเพิ่นก็มีต้นผ้าป่านะครับปักไว้ด้านหน้าเพื่อที่จะได้นำปัจจัยนั้นเอามาบูรณะปฏิสังขรณ์บวรพระพุทธศาสนาทางวัดฝ่ายหินนั้นกำลังพัฒนานะครับสิ่งของต่างๆที่สำรุดทรุดโทรมลงไปก็ดีนะครับก็ขอเรียนเชิญบรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาได้มาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลนะครับสร้างบารมีให้กับตนตัวและครอบครัวของเขาได้อยู่เย็นเป็นสุขก็ขอเรียนเชิญนะครับสถานที่เทศธรรมนะครับอยู่ด้านในเนอะพ่อแม่ศรัทธาเดินทางมาถึงแล้วนะครับเดินเอี่ยวในวัดฝ่ายหินนะครับวัดฝ่ายหินนั้นเป็นวัดเก่าวัดแก่เป็นวัดที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาแห่งวัดหนึ่งนะครับมีความสำคัญมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดฝ่ายหินนะครับก็ขอเชิญเนอะนะครับมีพรหมสีหน้าแล้วก็มีจาง3 เสียนนะครับเชิญชวนบรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาบุญทั้งหลายนะครับได้มาร่วมกันนะครับเข้ามาตั้งในน้องๆที่จะตอบปัญหาธรรมะนะครับ5 วัดนั้นก็ถ้ามาถึงแล้วนะครับมาที่เจ้าหน้าที่ด้านในนะครับคณะกรรมการมารายงานตัวกับคณะกรรมการนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับกราบทางคณะกุณุมสาวได้เดินทางมาเป็นครั้งที่11นะครับในพรรษานี้นะครับครั้งที่11นี้ก็รถด่วนขบวนพิเศษก็มาจอดที่วัดฝ่ายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งตรงกับวันพุธที่2 เดือนตุลาคม 2567ซึ่งแรม15 ค่ำเดือน12เหนือนะครับครับหลังจากที่ท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับลงทะเบียนแล้วก็มาใส่ขันแก้วทั้ง3ที่ทางคณะสงฆ์คณะศรัทธาได้จัดไว้ดังด้านหน้านะครับก็ขอเรียนเชิญเนอะนะครับแล้วก็เข้ามาตั้งในนะครับห้องน้ำห้องท่ามีป้ายบอกน้ำดื่มตามถังน้ำนะครับมีโรงอาหารมีโรงทานนะครับกับพ่อแม่พี่น้องได้เลือกดูว่าอยากกินในอย่างนะครับมีน้ำเต้าหู้มียำนะครับมียาด้วยนะครับวันนี้มียาเมืองเปิ้ลมียาเมืองมาบริการตะกี้ผมก็ได้ไปจิมมาโอ้ดีขนาดเลยซื้อไว้3 ซองนะครับเอาไว้ต้มกินนะครับมันปรับสภาพดีขนาดอย่างท่านอาจารย์เปิ้ลได้ว่านะครับยาแรงนะครับยาแรงยาดีเชิญนะครับเข้ามาตั้งในมาพอมากอยทางคณะศรัทธาพระสงฆ์พร้อมกับคณะศรัทธาวัดฝ่ายหินได้จัดสถานที่ได้สวยสดงดงามนะครับช่วยกันเผยแผ่พระธรรมทั่วสถานสร้างผลบุญเกื้อกูลแต่สุนทรทานเป็นสีพุทธการผ่านยุคเข็นเป็นหลักชัยวิสาขบูชาน้อมวันทาพุทธคุณด้วยพร้อมกับขอถวายความเคารพพระสงฆ์พระเถรานุเถระพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์นะครับที่วัดฝ่ายหินและกำลังเดินทางมาถึงก็ดีนะครับนิมนต์ด้านในศาลานะครับทุกรูปทุกองค์พร้อมกันนั้นนะครับเจอจวนพระเมตศรัทธาเด้อเข้ามาตั้งในนะครับตั้งในนี่โอ้เย็นสบายมีพัดลมเย็นสบายเลยนะครับไม่ต้องกลัวฟ้ากลัวฝนวันนี้บะหมี่นะครับ
สร้างผลบุญเพื่อคุณกสุนทรทานเป็นสีพุทธการว่ายุเข็นเป็นหลักชัยวิสาขาบูชาน้อมบรรพาพุทธคุณครับที่โต๊ะทะเบียนนั้นนะครับหลังจากเราได้ลงทะเบียนแล้วเราก็รับวารสารมาแจกจ่ายกันอ่านนะครับวารสารที่ทางคณะกลุ่มหนุ่มสาวได้จัดขึ้นมาเราก็อ่านมีในนั้นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีการยอกเอิญเชิญชวนกันตัวนะครับก็ขอเชิญเนอะไปเอาเอกสารวารสารมาอ่านช่วยกันอ่านช่วยกันบริจาควารสารบริจาครวมน้ำใจสู่ยอดดอยร่วมกันบริจาคทุนการศึกษาต่อปัญหาธรรมะร่วมกันบูชากันเทศนะครับที่เราจะได้ฟังเทศฟังธรรมในค่ำคืนวันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับพระพุทธองค์ตรัสธรรมที่วัดนารามพระเจ้าพิมพิสารถวายทานแด่อรหันต์พระสงฆ์1,250มาร่วมกันกับทางคณะศรัทธาและก็คณะสงฆ์วัดป่าหินนั้นได้จัดสถานที่สวยสดงดงามระเบียบเรียบร้อยนะครับเข้ามาทางในไม่ต้องกลัวฝนเนอะวันนี้นะครับนั่งฟังเทศอย่างสบายไร้กังวลไม่ต้องกังวลหยังนะครับพระเจ้าพิมพิสารถวายทานแด่อรหันต์พระสงฆ์1,250มาร่วมกันเนื่องในวันมาฆบูชาณภาเพลควรถือเป็นวันสำคัญของศาสนาพระเมตตาเทศนาอันยิ่งใหญ่โลกสังขารโลกประทานทั้งไกลไกลครบมาไตรสูญไปสิ้นพุทธองค์ครับก็ขอเรียนเชิญดังพระเมตศรัทธาหัววัดต่างๆนะครับหลังจากเดินทางเข้ามาอย่างท่องเที่ยวอารามวัดป่าหินเป็นที่เรียบร้อยนะครับลงทะเบียนที่โต๊ะลงทะเบียนด้านขวามือของท่านเสร็จเรียบร้อยเขาก็มาใส่ขันเกลียวทั้ง3สถานที่ตั้งในกว้างขวางนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับวันนี้ทางคณะสงฆ์คณะศรัทธาวัดป่าหินได้จัดสถานที่ด้านในนะครับรองรับกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนักศิลป์นักบุญที่ได้มาร่วมกันฟังเทศน์ฟังธรรมในค่ำคืนวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ที่ได้ร่วมกันจัดการจัดงานในครั้งนี้นะครับกราบอนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่าน
แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณอนุโมทนาสาธุกับเจ้าของโรงทานนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้จนถึงจบงานก็ว่าได้นะครับบอกว่าท่านจะเป็นโรงทานแบบใดอย่างใดนะครับทางคณะสงฆ์วัดไผ่หินคณะศรัทธาต้องขอกราบอนุโมทนาสาธุโดยก็ขอให้บุญกุศลที่ท่านได้ทำในครั้งนี้นะครับจงสะท้อนย้อนมาพิปกรักษาปกปักรักษาอย่างจนตัวบรรดาศรัทธาพ่อแม่พี่น้องเจ้าของโรงทานนะครับได้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญการรุ่งเรืองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะครับครับก็ขอเรียนเชิญนะครับเข้ามาทางในแล้วมาหาที่นั่งเป็นเจ้าของเก้าอี้นะครับตอนนี้เก้าอี้เขานั่งอยู่นะครับกำเดียวเขาจะต้องนั่งเหลือเก้าอี้นะครับตอนนี้ทางหัววัดของเขาก็กำลังเดินทางทยอยเข้ามา ร่วมกันเสริมสุขพุทธศาสนาไปด้วยใจสมัครสมานสัญลักษณ์น้อมพระกาย กลับเข้ามาทางในเนอะงานเปิดจัดทางในพี่นะครับผมหลังจากเขาเข้ามายังพวงเกี่ยวอารามวัดไฟหินเป็นที่เรียบร้อยลองเตียวเอวพ่อก็ได้นะครับ ตอนนี้เตียวเอวพ่อวัดของเขานั้นนะครับมีอย่างห้องนะวัดไฟหินนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นักนะครับมาไหวมาสาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอย่างวัดวาอารามวัดไฟหินแห่งนี้นะครับเป็นวัดเก่าวัดแก่สมัยตะก่อนตอนที่ลูกบ่าวผมอายุ7-8 ขวบก็ได้เอามาบวชเฮียนอยู่ที่นี่นะครับบวชในช่วงภาคฤดูร้อนตะก่อนนั้นก็เข้ามาบ่อยหลังๆมาครับงานรัดตัวก็บ่ค่อยได้เข้ามานะครับเข้ามากรรมก็เปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็ขอเชิญชวนเนอะพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับเข้ามาทางในแม้รักกันพึ่งพาอย่าไปตัดไมตรีเกิดมาพึ่งกันหิวพังใช่แบ่งสักทีวันนี้เราอยู่คิดอยู่ให้ดีถึงจะมีจะจนอย่าไปสร้างเวรกรรมคืนไปทำชั่วไปต้องใช้กรรมเวรงมงายโลภหลงก็คงจะเกิดลำเค็ญสร้างบุญพระท่านคงเห็นกับท่านที่จะร่วมทำบุญนะครับถามเจ้าหน้าที่เนื้อคณะกรรมการตะกี้มีคนมาถามว่าจะทำบุญนะครับปัจจัยเอาถวายที่ไหนเอาใส่ที่ไหนผมก็บอกว่าไปที่โต๊ะลงทะเบียนด้านหน้าหรือถวายที่พระสงฆ์นะครับเจ้าอาวาสพระลูกวัดก็ได้นะครับพระสงฆ์สามเณรวัดไผ่หินได้ทุกรูปทุกองค์นะครับเงินของท่านแต่ละบาทตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้นะครับเราก็จะได้นำมารวบรวมเพื่อที่จะได้บูรณปฏิสังขรณ์สร้างถาวรวัตถุวัดไผ่หินของเราเพื่อมีความเจริญการรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนานะครับเชิญชวนบรรดาศรัทธาพ่อแม่พี่น้องที่กำลังเข้ามายังควงแก้วอารามวัดไผ่หินแห่งนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญเน้อนะครับท่านเดินทางเข้ามาแล้วนะครับลงทะเบียนที่โต๊ะลงทะเบียนรับวารสารมาแจ้งให้กับกลุ่มสมาชิกของท่านพร้อมกันนั้นนะครับเราก็เหมือนเดิมนะครับร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญนะครับร่วมบริจาควารสารร่วมกันบริจาคทุนการศึกษาตอบปัญหาธรรมะของน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ห่างไกลยาเสพติดนะครับที่ใฝ่หาความรู้ด้านธรรมะก็ดีทางโลกทางธรรมก็ขอเรียนเชิญบรรดาพ่อแม่พี่น้องคณะสัตยาเนี่ยเท่าใดก็ได้นะครับ
สร้างกำลังใจให้กับลูกหลานของเฮานะครับ มีกำลังใจเป็นคนดีคนดีนะครับ เป็นคนดีในสังคมของเฮาพร้อมกันนั้นเฮาร่วมกันบริจาครวมนำใจสู่ยอดดอยที่เฮาจะได้นำเอาสิ่งของไปบริจาคให้กับพี่น้องที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนะครับซึ่งโครงการคนหนุ่มสาวได้จัดขึ้นทุกปีนะครับปีนี้รู้สึกว่าไปที่โรงเรียนบ้านห้วยยานะครับโรงเรียนบ้านห้วยยาตำบลแจ่มหลวงอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ในระหว่างวันที่7และวันที่8ธันวาคม2568นะครับทางโรงเรียนนะครับที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารบ้านห้วยยานั้นมีความต้องการเบาะนอนนักเรียนอนุบาลนะครับลูกๆหลานๆของเขานั่นแหละที่จะได้เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับเบาะนอนนักเรียนอนุบาล2 ขวบ 3 ขวบ 4 ขวบ 5 ขวบนะครับผืนละ300 บาทผ้าห่มกันหนาวผืนละ150 บาทข้าวสารกระสอบละ150 บาทอาหารแห้งชุดละ100 บาทเยี่ยมของน้องๆนะครับผืนละ60 บาทหรือตามเจตนาบริจาคได้ที่โต๊ะลงทะเบียนคณะกรรมการทุกท่านนะครับก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุกับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่ได้ร่วมกันในครั้งนี้ตัวนะครับท่านใดที่มามีภารกิจติดงานที่ไหนนะครับในวันที่7ที่8ธันวาคมเอาได้ไปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่โรงเรียนบ้านห้วยยานะครับการเกิดกันมาร่วมโลกเดียวกันคือผิวช่างพันบ้านเดียบยามกันเหลือเกินโลกนี้คือละครบทบาทตามตอนชีวิตครับน้องๆที่จะตอบปัญหาธรรมะในค่ำคืนวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญเด้อถ้ามาถึงแล้วก็ขอมาที่คณะกรรมการด้านในมารายงานตัวเขาจะได้เช็คว่ามีโรงเรียนไหนห้องที่มาถึงแล้วแล้วก็พร้อมที่จะได้เข้าสู่รายการนะครับรอคำเดียวหมุนเปลี่ยนพันไปเหมือนมาเปิดฉากเรื่องร้องประกาศครั้นแล้วไม่นานปิดม่านเป็นความเศร้าใจละครบทบาทตามตอนชีวิตหยอกย้อนยับเยินชีวิตบางคนรุ่งเรืองจำเริญแสนเพลินเดินเดินอยู่บนหนทางวิมานโลกนี้นี่ดูยิ่งดูเศร้าใจชั่วชีวิตไว้หมุนเปลี่ยนพันไปเหมือนมาเปิดฉากเรื่องร้องตระการครั้นแล้วไม่นานปิดม่านเป็นความเศร้าใจ
สิครับสำหรับน้องๆที่จะตอบปัญหาในวันนี้นะครับ เมื่อมาถึงแล้วก็มารายงานตั๋วนะครับวันนี้ก็จะกลุ่มตัวแทนของกลุ่มลูกสาววัดศรีโสดาวัดจังเคียนวัดเมืองกายวัดป่าเป้านอกแล้วก็ชุมชนทิพเนตรนะครับตอนนี้ชุมชนทิพเนตรมาแล้วนะครับนำโดยอาจารย์ปอครับส่วนวัดศรีโสดาวัดจังเคียนวัดเมืองกายป่าเป้านอกนะครับก็เพื่อมารายงานตั๋วเพราะว่ารายการตอบปัญหาธรรมะนั้นจะเป็นรายการแรกๆของการน้องมาได้ครับจากชุดจากไหนเจ้าวัดจังเคียนมาแล้วเนอะหนูดูเก้าอี้เลยค่ะหนูดูโต๊ะเข้าไปนั่งเลยค่ะดูตามโต๊ะวัดชื่อวัดจังเคียนอยู่ตรงไหนหนูก็นั่งตรงนั้นครับตอนนี้จังเคียนมาแล้วศรีโสดาเมืองกายป่าเป้านอกยังมาด้วยนะครับครับถ้ามาก่อนเดี๋ยวจะได้คะแนนจิตพิสัยนะครับครับสำหรับวันพระหน้านะครับที่วัดศรีโสดานั้นจะมีวัดลังกาวัดวิเวกวนารามวัดป่าเหี่ยววัดกูคำวัดสันทรายมูลและแหมเรื่องวัดนะครับตัวแทนของแหมเรื่องวัดที่ชนะเลิศในวันนี้ก็จะไปร่วมแข่งขันกับกลุ่มวัดลังกาวิเวกป่าเหี่ยวกูคำแล้วก็สันทรายมูลเส้นลงมานะครับแต่เมื่อหลังเสียบดังคืนฟ้าหนักกว่าแผ่นดินบวชเรียนท่าเพียรจนสิ้นหยดหนึ่งน้ำลมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่ภาพที่เห็นอยู่นะฮะตอนนี้ก็เป็นส่วนของการต้อนรับจากหมู่ชาวบ้านนะฮะคณะศรัทธาและก็โรงเรียนบ้านเชิงดอยนะณวัดฝายหินคุณผู้ฟังที่ผ่านไปผ่านมานะครับหรือว่าที่กำลังชมภาพอยู่ทางช่อง YouTube วัดฝายหินรวมไปถึงที่รับฟังสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะฮะก็ขอเชิญครับตอนนี้งานใหญ่บุญใหญ่นะครับนานทีมีหนนะฮะเป็นกำหนดนะฮะของรถด่วนขบวนพิเศษธรรมสัญจรฮะโดยกลุ่มหนุ่มสาวเชียงใหม่นะครับวันนี้วัดฝายหินก็เป็นเจ้าภาพนะครับก็ขอเชิญนะครับขอเชิญตามตอนนี้หัววัดต่างๆก็ได้ขึ้นมานะพอสมควรขออาราธนานิมนต์พระภิกษุสงฆ์นะครับนะฮะขอนิมนต์เข้ามาพักผ่อนบริเวณด้านในของศาลาการประเรียนนะครับส่วนคณะศรัทธาทั้งหลายที่มาแล้วก็ขอเชิญนะครับตามอัธยาศัยเก้าอี้มีทุกมุมเลยนะฮะบนวัดนะครับยกเว้นแถวสุสานอันนั้นไม่มีเก้าอี้ให้นะครับดังนั้นถ้าท่านสะดวกตรงไหนนะครับเอาเลยแต่ขอความกรุณา2เรื่องนะฮะเรื่องที่1คือรักษาความสะอาดวัดฝายหินไม่มีพันโลงนะฮะท่านไปแล้วพระเนนต้องทำความสะอาดกันเองต้องอย่าลืมว่านี่คืองานบุญอันดับที่2ก็คือแม้ว่า
เก้าอี้นั้นนะฮะมีไว้สำหรับนั่งแต่บางท่านเนี่ยไม่มีโต๊ะก็เอาเก้าอี้ไปเป็นโต๊ะ รับประทานอาหารเสร็จแล้วเมื่อทิ้งขยะเป็นที่เรียบร้อยช่วยจัดเก้าอี้ให้เข้าที่เข้าทางนิดนึงนะฮะถ้าเห็นน้ำแกงอะไรมันเลอะก็เช็ดนิดนึงนะครับแล้วก็ทิ้งให้เป็นที่เป็นทางนะครับเพราะว่าหมู่คณะศรัทธาที่มาทีหลังเนี่ยเขาก็จะได้มีที่นั่งอย่าปล่อยผ่านไปแล้วไปเลยนะฮะมันก็จะเป็นถ้าเราเรียกระบบของศาสนาเราก็เรียกว่ากรรมอันนี้จากที่ไหนเอ่ยขบวนสวยงามมากมีระเบียบมากนะครับที่เดินเข้ามายินดีต้อนรับนะฮะวัดฝ่ายหินยินดีต้อนรับภาพที่คุณผู้ฟังได้เห็นอยู่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ผ่านช่อง YouTube นะครับเป็นภาพมุมสูงในวันนี้เสียดายที่ไม่ได้บินโดรนนะครับเพราะว่ามันเป็นเขตห้ามบินนะฮะอันนี้พ่อแม่พี่น้องนะเหล่าคณะศรัทธาชาวพุทธนะที่แข็งแกร่งตามวัดต่างๆนั้นตอนนี้ได้ขึ้นมาบริเวณด้านบนแล้วนะฮะที่จอดรถกว้างขวางนะครับแต่ว่าอยู่ด้านล่างก็คือบริเวณลานหน้าธรรมสถานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับผมนะฮะในการนี้นี่ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะเราก็จะเริ่มพิธีการแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการแข่งขันการตอบปัญหาธรรมนะฮะวันนี้มีด้วยกัน5กลุ่มนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการตัดสินแต่ว่าก็จะมีการขั้นด้วยการแสดงพระธรรมเทศนาก่อนหลังจากที่แสดงองค์ธรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เข้ามาสู่เรื่องของการตัดสินนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะก็ร่วมกันนะฮะเรียกว่าแผ่เมตตานะฮะนั่งสมาธิก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์เศร้าสลดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะยังผลทำให้เป็นความเศร้าโศกนะความตระหนกตกใจของพี่น้องประชาชนชาวไทยกับเหตุการณ์ที่รถบัสนะฮะไฟไหม้เดี๋ยววันนี้ในภาคสุดท้ายเราก็จะแผ่เมตตาให้กับสัพพวิญญาณดวงวิญญาณนะของหนูๆทั้งหมดทั้งมวลนะ23ศพด้วยกันนะครับในวันนี้นะครับก็จะเป็นช่วงปิดท้ายก็ขอน้อมให้ทุกท่านนั้นร่วมกันนะส่งกระแสบุญนะตรงนี้ให้ไปถึงเด็กๆเหล่านั้นและก็คุณครูด้วยนะครับก็ขอโมทนาสาธุนะครับขอนิมนต์ทั้งพระภิกษุสงฆ์แล้วก็สามเณรนะครับนะขอเชิญบนด้านหลังนะฮะด้านหลังเจดีย์ทองนะฮะจะมีในศาลาการประเรียนด้านหลังนะครับโอ้สวยงามมากโอ้โหเป็นระเบียบสวยเชียวนะครับกลุ่มไหนครับไม่เห็นป้ายนะฮะโอ้ยโอ้โหเยอะมากนิมนต์ด้านหลังนะฮะนะครับ คณะสงฆ์นะครับแล้วก็น้องเนนนะครับขอเชิญในศาลานะครับในศาลาการประเรียนนะครับส่วนคณะศรัทธาก็ตามอัธยาศัยเลยครับมีทุกมุมนะฮะทีวีเราติดให้ทุกมุมนะครับมีชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดเชียงใหม่นะฮะยุวพุทธิกะสมาคมนะฮะทสปช.อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็เรียกว่าท่านสามารถฟังเทศนะฮะรายการรถยนต์ขบวนพิเศษในช่วงของฤดูกาลเข้าพรรษาประจำปี 2567 ณ วัดฝ่ายหินนะตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับซึ่งจัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่สภานักธรรมจังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ยุวพุทธิกะสมาคมจังหวัดเชียงใหม่นะฮะสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองเชียงใหม่นะมูลนิธิพุทธสมาคมชมรมอนุรักษ์วัฒนชมรมลูกเสือชาวบ้านนะฮะจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงทสปช.อำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งดำเนินการโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มของสมาคมจังหวัดเชียงใหม่ณสภาวัฒนธรรม
อำเภอเมืองนะฮะมูลนิธิพุทธสมาคมชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมนะฮะภาพที่คุณผู้ฟังได้เห็นอยู่นะครับคุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี่แหละนะฮะเราจะมีภาพที่ฉายให้เห็นนะครับในมุมกว้างนะความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะความพร้อมเพรียงนะฮะความสวยงามนะฮะโอ้เป็นภาพแห่งความชื่นใจนะฮะก็ไม่นึกว่านะฮะพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะที่หลั่งไหลมาบนวัดฝายหินทยอยกันขึ้นมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นท่านเชื่อไหมครับว่าวัดฝายหินไม่เคยสว่างไสวแบบนี้มาก่อนนะคือวันนี้แสงเต็มที่ฮะ วัดฝายหินเนี่ยอยู่บนเชิงตรงเชิงดอยสุเทพนะฮะอยู่เชิงดอยนะและเป็นวัดโบราณถัดจากวัดฝายหินขึ้นไปเนี่ยนะฮะจะมีวัดร้างด้วยกัน3วัดนะก่อนที่จะไปถึงวัดผาลาดหลายๆท่านอาจจะไม่รู้นะครับตรงข้ามวัดฝายหินเลยที่ท่านเข้ามานะถ้าเป็นภาคกลางวันตรงนั้นเขาเรียกวัดมะหนุนนะเป็นวัดร้างนะอีกวัดหนึ่งซึ่งคงฐานให้เห็นอยู่นะคงฐานเจดีย์แล้วก็อุโบสถให้เห็นอยู่อย่างใหญ่ฮะนิมนต์ข้างในฮะนิมนต์ข้างในครับท่านครับผมในศาลาเลยนะฮะส่วนห้องน้ำห้องท่าปีกซ้ายปีกขวามีป้ายบอกนะครับแล้วก็ด้านหลังก็มีให้เป็นห้องน้ำหากไม่เข้าใจจุดไหนอะไรยังไงท่านดูป้ายแขวนคอของคอนะฮะคณะกรรมการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็เป็นแผ่นป้ายสีเขียวๆนะเป็นนะฮะอันนั้นท่านจะชี้แนะได้หมดว่าอะไรตรงไหนอะไรยังไงนะครับครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะเข้าสู่พิธีการนะฮะได้เวลาก็ใกล้เข้ามานะท้ายที่สุดแล้วต้องบอกว่าต้องขอบคุณทวยเทพเทวดาด้วยไหมฮะ ที่พยากรณ์อากาศบอกว่าพายุจะเข้าตั้งแต่เมื่อวานนะฮะแล้วก็ยาวนานไปจนถึงมันจะมาถึงวันนี้แล้วล่าสุดก็คือยาวไปวันพรุ่งนี้แล้วล่าสุดของล่าสุดบอกว่ามันจะยาวไปถึงวันที่9ฮะพายุลูกนี้นะฮะคงต้องขอบพระคุณทวยเทพเทวดาด้วยนะฮะ ที่วันนี้ท่านโปรยปลายมาช่วงบ่ายแล้วก็จบเลยนะฮะตอนนี้ด้วยบรรยากาศแล้วก็สภาวะอากาศกำลังเย็นสบายเหมือนท่านเมตตาแหละฮะกับธรรมะนะฮะเรียกว่าธรรมะสัญจรในส่วนของรถด่วนขบวนพิเศษนะในค่ำคืนนี้นะโอ้เป็นที่น่ายินดีมากๆครับนะฮะตอนนี้ในส่วนของโต๊ะลงทะเบียนนะครับก็จะมีในเรื่องของบริจาคอะไรวารสารนะครับรวมน้ำใจนะฮะต่างๆคือจริงพูดถึงรวมน้ำใจเนี่ยล่าสุดวัดฝายหินก็จัดการเอาถุงยางชีพนะฮะให้พี่น้องในแถบสารพีนะครับก็พอสมควรเลยทีเดียวสารพีด้านใต้นะเพราะว่าเจอปัญหาน้ำท่วมขังถึงไม่มีใครทราบไหมว่าถึงหน้าอก โอ้โหผมเอาออฟโรดเข้าไป2 คันสุดๆนะ นะมันก็เลยเป็นเหตุให้รับรู้แล้วว่าโอ้โหนะฮะน้ำท่วมขังนะตอนนี้ยังคงสาหัสอยู่นะฮะทราบไหมฮะว่าวันนี้ช่วงเที่ยงน้ำปิงขึ้นอีกแล้วแต่มันยังขึ้นอยู่ในระดับที่ยังรับได้อยู่เพราะมวลน้ำจากแม่แตงแล้วก็เชียงดาวเนี่ยนะค่อยๆมาทีละนิดทีละแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหาโครงการระบายก็ใช้ได้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะเข้าสู่รายการแสดงพระธรรมเทศนานะเข้าสู่ในส่วนของนี้ของรถด่วนขบวนพิเศษนะเป็นในช่วงของการละเข้าพรรษาประจำปี67ณวัดฝายหินนี้นะครับซึ่งตรงนี้ต้องขออนุญาตประกาศแล้วนะจัดโดยคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่สภานักธรรมจังหวัดเชียงใหม่พุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่นะฮะยุวพุทธิกะสมาคมจังหวัดเชียงใหม่รวมไปถึงสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองนะฮะมูลนิธิพุทธสมาคม
รวมไปถึงชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นนะฮะแล้วก็ยังมีชมรมลูกเสือชาวบ้านไปถึงคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่นะทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะฮะทำให้เกิดงานในวันนี้ขึ้นครับผมนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะรันพิธีการทั้งหมดนะครับรวมไปถึงประธานฝ่ายสงฆ์นะครับรวมไปถึงประธานฝ่ายคฤหัสถ์นะฮะที่โต๊ะหมู่บูชาในวันนี้นะท่านไม่สังเกตนะครับที่โต๊ะหมู่บูชาข้างพระบรมฉายาลักษณ์ที่วัดป่าหินนั้นได้เตรียมเอาไว้เนี่ยนะฮะก็จะมีท่านเจ้าอาวาสได้อาราธนานะฮะนำพระสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้รับจากคุณลุงทองดีหันสคุณารมณ์ประธานชมรมมูลนิธิพระธาตุพระสารีริกธาตุแห่งประเทศไทยนั้นมาไว้แล้วตัวนี้9องค์ด้วยกันจริงๆได้รับ19องค์นะครับ แล้วก็มีอันนี้คือของแท้เลยนะครับรวมไปถึงพระแก้วทั้งหมดทั้งมวลนะ10องค์นั้นท่านเอาไปบรรจุไว้ในพระประธาน9องค์ท่านเอาไว้สำหรับเอาไว้ส่งน้ำนะทั้งหมดทั้งมวลนะก็อยากให้ทุกท่านได้ใกล้ชิดเพราะวันนี้การแสดงธรรมทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าทั้งสิ้นครับส่วนด้านหลังนะฮะที่กั้นฉากนะของศาลาอเนกประสงค์กับวิหารของวัดฝายหินนั้นเนี่ยก็จะเป็นการแสดงให้เห็นสังเวชนียสถานทั้ง4รวมไปถึงที่เผาพระศพนะก็คือเผาสังขารขององค์พระบรมศาสดานั้นนะฮะก็แสดงเอาไว้นะครับเป็นสถานที่เป็นชาร์ตให้เห็นนะว่ามีพื้นที่แบบนี้แต่ที่สิ่งสำคัญก็คือว่าเราได้รับดินจากสังเวชนียสถานทั้ง4และรวมไปถึงสถานที่ที่เผาพระศพนะของพระพุทธเจ้านั้นเป็นของแท้นะฮะเพราะว่าผู้ที่นำมาก็คือหลวงพี่นันทวัฒน์ท่านจาริกด้วยเท้าที่อินเดียนะครับก็จริงๆท่านเป็นพระสงฆ์ที่จาริกรอบโลกนะฮะแต่ว่าท่านมาได้ครึ่งโลกก็คือจากประเทศไทยไปถึงตุรกีนะครับเมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อปีที่แล้วนั้นท่านจาริกอินเดียนะครับก็ไปได้รับมอบดินจากสังเวทั้ง4เป็นของแท้เลยนะฮะก็จะมีสถานที่ประสูตินะฮะตรัสรู้ปรินิพพานและตรงที่เผานะพระสังขารนะตรงนั้นก็มีทั้งหมดนะจะเห็นถ้าแขวนสูงครับนะครับ เพราะว่ามองว่าเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสไปอินเดียหรือว่าก็ไปไม่มีเวลามากท่านก็เลยจัดการตรงนี้ไว้ให้นะอันนี้ภาพที่เห็นอยู่นั้นเป็นกลุ่มของน้องๆที่เตรียมตอบคำถามธรรมนะฮะก็ประจำตรงนี้เพราะเดี๋ยวเขาจะมีแข่งขันกันนะฮะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเป็นการเทศไม่ใช่ฮะสิ่งที่รถด่วนขบวนพิเศษนั้นนะฮะจัดขึ้นมาก็คือเมื่อทำแล้วต้องได้รับเรียก knowledge นะตรงนี้ให้มีความรู้เกิดขึ้นกับทุกๆคนและปลูกฝังนะตรงนี้ให้เด็กๆนั้นได้รับรู้ก็จะเป็นการตอบเพื่อชิงของรางวัลกันนะฮะของรางวัลในที่นี้น่าจะเป็นคอร์สปฏิบัติธรรมใช่ไหม เป็นของรางวัลนะครับให้กับน้องๆหนูๆทั้งหลายนะครับเหมือนจะมีด้วยกัน5กลุ่มนะครับและหลังจากนั้นก็อาจจะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนานะครับเดี๋ยวขอนิมนต์พระคุณเจ้าด้านในนะฮะด้านในส่วนของศาลาการประเรียนนะครับขอนิมนต์นะฮะที่มาถึงแล้วบางท่านคิดว่ามีเฉพาะตรงเต็นท์ไม่ใช่ฮะท่านต้องมาอีกฮะมันมีป้ายบอกงานเข้าข้างในครับ ครับแม่อุ้ยเชิญครับข้างในครับในส่วนการเดินรถนั้นเราจัดให้มีการเดินรถทางเดียวนะครับนะฮะจอดส่งหน้าปากประตูแล้วก็ลัดลงทางด้านล่างเป็นลานจอดรถนะฮะ
ถ้าเต็มแล้วเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ท่านก็เอื้ออำนวยความสะดวกให้อีกตรงคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ก็สามารถจอดได้นะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคอยบอกอยู่เสมอแล้วก็หากเป็นมอเตอร์ไซค์ก็ที่ลานโพของธรรมสถานด้านล่างนะฮะเรียนเชิญครับผมวัดฝายหินเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นพาร์ทเป็นโซนนะฮะจะมีโซนในส่วนของวิปัสสนานะฮะในโซนของสถานีวิทยุนะฮะโซนในส่วนของที่เรียกว่าศึกษาพระธรรมนะในเรื่องของโซนศึกษาพระธรรมเนี่ยก็คือจะเป็นโซนของธรรมสถานอยู่ด้านล่างตรงนั้นนอกจากค้นคว้ามีห้องสมุดแล้วมีห้องสตูดิโอในเรื่องของการผลิตสื่อนะครับมีห้องเขาเรียกเป็นห้องนะสำหรับเป็นคอร์สนะสำหรับสอนในส่วนของกรรมฐานนะก็พร้อมกันที่ธรรมสถานนะด้านล่างท่านใดสนใจก็ขอเชิญนะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับนะฮะงานพระงานพระพุทธเจ้าไม่เสียเงินครับ นะครับอันนี้ภาพที่เห็นก็เป็นปรำพิธีหรือว่าเป็นธรรมาสน์ที่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งองค์เทศธรรมเนี่ยท่านก็จะขึ้นมาตรงนี้ด้านหลังนั้นเขาจะเป็นในส่วนของสุภาษิตล้านนานะสุภาษิตคำเมืองนะครับผมเองก็ไม่ใช่คนเมืองซะด้วยอ่านไม่ค่อยออกนะอันนี้ต้องให้แม่ช่วยแปลหน่อยนะครับครับผมก็เดี๋ยวขอเชิญนะฮะห้องน้ำห้องท่าอยู่ทางซ้ายมือและขวามือนะครับนะเดี๋ยวขอเดี๋ยวน้องเนนพอจะหาไม่แน่ใจนะครับพอดีว่าพระเถระท่านขอน้ำนะครับอันนี้มนต์เลยฮะนั่งได้เลยครับฮะหลวงพี่ด้านในนะครับขอนิมนต์พระภิกษุสามเณรนะครับก็อยู่ด้านในอาคารนะครับส่วนคณะสัตยาก็มีอยู่ด้านล่างนะครับนะฮะอันนี้เป็นช่วงสุดท้ายของการตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงของพิธีการนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนะตรงนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะเข้าสู่พิธีกรหลักนะฮะผมก็มาสลับสับเปลี่ยนเพราะให้ท่านได้ไปพักผ่อนเพราะเมื่อกี้เสียงท่านหายไปเลยนะคือไอเราพูดทุกวันนะครับในส่วนของสถานีวิทยุไม่ค่อยมีปัญหานะฮะแต่ถ้าไม่ได้พูดแล้วนานๆพูดทีเนี่ยบางทีเสียงมันหายเสียงมันอยู่ในลำคอครับอันนี้วัดบวกโคกหลวงนะฮะโมทนาสาธุนะครับยินดีต้อนรับครับนะแม่อุ้ยนะครับก็นมัสการครับพระคุณเจ้าขอเชิญข้างในนะครับจากวัดบวกโคกหลวงครับนะฮะนี่ฮะภาพที่เห็นสวยงามมากฮะกลุ่มหนุ่มสาวใช้คำว่าเคยเคยมีขบวนหลังค่อนข้างจะใหญ่จากไหนเดี๋ยวต้องให้เห็นภาพก่อนนะฮะมาเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมภาพที่เห็นอยู่นะฮะไม่จบง่ายๆครับนะครับอันนี้เป็นภาพมุมกว้างที่เห็นนะฮะอนุโมทนาสาธุครับท่านก็เข้ามาขอดูป้ายได้ไหมฮะป้ายจากวัดไหนครับคือถ้าเห็นป้ายก็จะสามารถประกาศได้เพราะว่าตามโพยรายชื่อนะมีอยู่แล้วฮะแต่ว่าการเดินเข้ามาไม่เห็นฮะจากไหนเนี่ยอ่านไม่ออกฮะท่านบิดป้ายหนี บิดป้ายหนีกล้องครับโอ้ขบวนใหญ่ครับอันนี้ขอเชิญข้างในนะฮะยังมีข้างหลังตามมาอีกครับโอ้มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆไม่เป็นไรฮะรองรับได้800ท่านนะครับ นะฮะถ้ามากกว่านั้นคงต้องในวิหารนะ
ครับขอเชิญจริงๆถ้ามาแล้วถ้าท่านอยากได้กัลยาณมิตรเพิ่มเติมเนี่ยฮะไม่จำเป็นต้องนั่งในหมู่เดียวกันค้ากันไปแล้วเดี๋ยวคุยกันนะพูดกันเป็นเมินเดี๋ยวสักครู่ก็รู้แล้วมานะฮะมาตั้งใดเนี่ยนะแม่ เดี๋ยวก็รู้แล้วได้เพื่อนใหม่นะครับวัดท่ากระดาษนะฮะวัดท่ากระดาษครับอ้าวมาแล้วฮะยินดีต้อนรับครับนะแล้วก็นิมนต์ฮะอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าด้านในนะครับฮะโอ้พ่ออุ้ยพ่อหนานนำมาเลยฮะครับผมอันนี้ก็หมู่คณะกรรมการนะฮะแล้วก็ชาวบ้านจากบ้านฝายหินนะร่วมกันต้อนรับทุกท่านนะครับสวยดอกพร้อมครับสาธุครับคือบางทีเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะตรงนั้นคุณผู้ฟังครับแค่เราน้อมโมทนาตามบุญตรงนี้ก็ถึงเราแล้วมันสำเร็จแล้วฮะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสำเร็จด้วยจิตที่เราได้น้อมโมทนาเพราะฉะนั้นในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุพูดแม่ขอบคุณครับนะในเรื่องของบุญกิริยาวัตถุเนี่ยฮะนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าการทำบุญเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างบางคนคิดว่าการทำบุญด้วยปัจจัยสำคัญที่สุดไม่ใช่อันนั้นคือวัตถุทานนะจริงๆการเราให้ความเมตตาก็ถือว่าเป็นบุญการที่มีความประสงค์ดีในเรื่องของการใช้คำพูดให้กำลังใจต่อกันและกันอันนี้ก็เป็นบุญเพราะฉะนั้นบุญกิริยาวัตถุเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกนะในเรื่องของการโมทนาความดีในการที่เติมเต็มบุญให้กับตัวเรานะฮะแต่ถ้าท่านอยากจะเรียกว่าปฏิบัติให้ถึงเข้าถึงพระนิพพานนั่นคือเป้าหมายของการที่เราประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรมนั้นก็ต้องบอกว่าให้ท่านไปดูตัวสังโยชน์ละสังโยชน์ตัวใดจะอยู่ในขั้นใดนะสังโยชน์10เนี่ยฮะนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นวิจิกิจฉามันทำหน้าที่อะไรนะฮะไม่ว่าจะเป็นศีลพัตตปรามาสมันทำหน้าที่อะไรนะให้ดูอะไรพวกนี้ฮะนะฮะแล้วท่านก็ค่อยๆปฏิบัติแล้วก็ตัดลงนั่นแหละแล้วรักษามันไว้ให้ได้นะอันนี้มาอีก1ขบวนนะครับผมไม่เห็นจากกลุ่มกล้องท่านเดินตามผมเลยไม่เห็นกลุ่มอันนี้กลุ่มหนุ่มสาวฮะกลุ่มบุญวัดวัดตัวน้อยฮะมองไม่เห็นครับโอ้น่าเสียดายไม่เห็นครับผมขอเชิญครับข้างในเลยฮะมาเรื่อยๆจริงๆครับเห็นโอ้ยหนูน้อยเห็นแล้วชื่นใจครับนะครับคุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังให้ลูกๆตั้งแต่เด็กๆนะให้มาสู่งานบุญแบบนี้บุญเนี่ยมันแปลว่าความสุขความเจริญนะฮะบุญไม่ใช่เรื่องที่ทำแล้วต้องลำบากใจถ้าทำบุญแล้วลำบากใจไม่ได้เป็นบุญนะฮะเพราะตัวจิตมันเป็นตัวฟ้องนะฮะตรงไหนที่มีอคติในงานบุญเป็น0แถมติดลบเพราะฉะนั้นถ้าไม่มั่นใจว่าเรามางานบุญแล้วใจเราต้องมันเคลียร์ไม่ได้อย่าเพิ่งขึ้นมาอย่าเพิ่งมาต้องเคลียร์ทั้งหมดนะฮะเคลียร์ให้จบพอจบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราแค่โมทนาสาธุบุญนั้นจบเลยนะตรงนี้ก็ขอโมทนากับทุกท่านทุกหัววัดนะครับวันนี้อุตส่าห์รอนแรมเดินทางมานะด้วยจิตอันเป็นกุศลแล้วก็เป็นหมู่คณะที่มาร่วมงานนะในวันนี้บนวัดฝายหินนะครับก็ในนามตัวแทนชาวบ้านฝายหินและก็วัดฝายหินก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับนะขอเชิญนะครับนะตอนนี้ก็อยากให้ทราบว่าภาพของท่านออกอากาศไปทั่วโลกนะฮะกับกลุ่มคลื่นสีขาวนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศและต่างประเทศที่เป็นพันธมิตรกับวัดฝายหินนะฮะตอนนี้เขาก็ชมภาพแบบนี้อยู่ นะฮะยิ่งโดยเฉพาะต่างประเทศในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาไม่ค่อย
ได้เห็นอะไรแบบนี้นะฮะสัญญาลักษณ์นพกาจะเป็นสีวิญญาณเบิกบานพระแสงคำส่องทั่วโลกาพวกเราชาวพุทธมากาขอเชิญคุณพระฮะก็โดยเฉพาะชาวพุทธที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยพอเขาได้รับชมเขาชื่นใจเหมือนกับคิดถึงบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับก็นิมนต์ครับฮะพระอาจารย์ครับด้านในนะฮะด้านในศาลานะครับส่วนคณะศรัทธาก็ตามอัธยาศัยนะด้านล่างนะครับขอเชิญห้องน้ำห้องท่าอยู่ปีกซ้ายปีกขวานะครับพระอาจารย์ครับนะครับสาธุครับก็อันนี้วัดหนองเต่าคำนะครับนะฮะก็กำลังเข้ามานะฮะอยู่ที่ป่าไผ่สันทรายครับวัดหนองเต่าคำนะโอ้โหเป็นพันธมิตรกลุ่มนะในงานนี้อย่างเหนียวแน่นจริงๆนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับครับผมมันมีไม่มากนะฮะกับงานที่เรารวมตัวการรวมตัวของชาวพุทธนะที่เข้มแข็งนะคณะสงฆ์นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มใหญ่ที่เรียกว่าถ้าเห็นแล้วตกใจนะฮะว่าไม่น่าเชื่อว่าท่านรวมกันนะครับแล้วก็มีความสามัคคีนะในเรื่องงานพระศาสนาได้มั่นคงขนาดนี้นะครับเพราะว่าคือมันเห็นแล้วขนลุกฮะชวนชื่นชมมากๆครับนะฮะก็ท่านลองหลับตาแล้วลองนั่งนึกครับว่ามีงานไหนฮะที่จะมีทั้งคณะสงฆ์คณะศรัทธารวมกันขนาดนี้ไม่มีนะฮะนะแล้วเอาจริงๆนอกจากเชียงใหม่กับนครพนมผมก็ยังไม่ค่อยเห็น นะยังไม่เห็นที่ไหนที่รวมตัวได้ขนาดนี้นะคือเมืองหนึ่งก็เมืองเหนืออีกเมืองหนึ่งก็อีสานนะครับเนี่ยฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือนครพนมเองเนี่ยเขาเป็นแค่เทศกาลเขามาทีเป็นหมื่นแต่ของเราเนี่ยมันมีทุกเดือนนะทุกวันพระและแต่ละวันพระรวมตัวกันขนาดนี้โอ้โหนะฮะผมเชื่อมันเห็นแล้วมีความสุขครับภาพที่เห็นยังมีมาเรื่อยๆนะครับนะฮะนิมนต์ด้านในครับหลวงพี่ครับนะครับก็ที่เห็นอยู่ก็กลุ่มพี่น้องนะฮะบ้านฝายหินนะครับก็ไปรอต้อนรับทุกๆคณะนะครับส่วนด้านในที่ภาพที่ท่านเห็นอยู่ก็เป็นภาพของพระเถรานุเถระจากหัววัดต่างๆที่ท่านอยู่ในศาลาการประเรียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับถัดออกมาจากตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเรียกว่าทางด้านโต๊ะบูชาในส่วนของพระบรมฉายาลักษณ์นะแล้วก็รวมไปถึงต่างธรรมาสนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีองค์เทศขึ้นเทศนะฮะแสดงพระธรรมเทศนานะฮะก็น่าจะไม่แน่ใจว่าจะได้เวลาหรือยังครับยังนะครับเดี๋ยวผมขอได้รอพิธีกรหลักท่านนิดหนึ่งนะครับขอเมตตาในเรื่องของความสะอาดนิดนึงนะฮะเหล่ากัลยาณมิตรนะนิดหนึ่งครับเพราะว่าเราก็ทั้งพระและเนรเนี่ยท่านผูกถุงดำเอาไว้ตามจุดต่างๆนะขยะทุกจุดขอให้ท่านทราบนะว่าหลังจากที่ท่านกลับไปคนที่ทำความสะอาดคือพระเนรนะฮะเราไม่มีนักการนะนี่กำลังมาเรื่อยๆฮะนิดนึงท่านบอกว่าขอรออีกหน่อยนึงนะครับเพราะว่ายังมีรถมาเรื่อยๆนะครับโอ้อันนี้ด้านหลังนะครับนิมนต์ครับนำโดยพระอาจารย์สมัครด้านในครับครับเอาขอเชิญนะฮะคณะศรัทธาจากหัววัดต่างๆนะครับก็ตรงไหนว่างนั่งได้เลยครับ
นะฮะคล้ากันได้ท่านก็จะได้กัลยาณมิตรเพิ่มขึ้นอีกอันนี้วัดวิเวกวนารามนะฮะวัดวิเวกวนารามโมทนาสาธุครับนะฮะขอเชิญด้านในครับนะครับภาพที่ท่านเห็นเนี่ยไม่ใช่โยมถ่ายนะฮะพระถ่าย พระทำนะครับเพราะฉะนั้นเป็นความเป็นธรรมชาติความเป็นเรียวมันเกิดขึ้นทันทีนะฮะนี่ฮะฝีมือท่านขอเชิญนะครับนะฮะยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็คณะพี่น้องนะฮะบ้านฝายหินก็ยืนรอต้อนรับท่านด้วยความยินดีนะครับขอเชิญด้านในนะฮะเมื่อเข้ามาแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะก็เราก็มีโรงทานให้นะครับมีน้ำมีท่าให้ดื่มตามสบายเลยนะครับให้ถือว่าเปรียบเสมือนบ้านของท่านนะครับด้านหลังมีอีกแล้วฮะโอ้โหโอ้โหผมขอแสดงความยินดีกับท่านประธานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ฮะเพราะว่าโอ้ชื่นใจมากมาโอ้โหมาเยอะมากครับค่อยๆทยอยมาทีละนิดนะฮะท่านเป็นกลุ่มที่เรียกว่ามีศักยภาพเต็มที่จริงๆฮะที่ท่านได้รวบรวมพี่น้องชาวพุทธรวบรวมนะฮะคณะสงฆ์ท่านนะฮะให้เป็นกลุ่มก้อนที่เหนียวแน่นนะตรงชื่นใจครับชื่นใจนะตรงนี้ฮะครับข้างหลังยังมาอีกฮะโอ้อันนี้จากวัดดอนจันทร์นะครับนะฮะใช่ไหมฮะเอาจากวัดดอนจันทร์ครับครับผมนะฮะก็ยินดีต้อนรับครับนะฮะจากคณะศรัทธาวัดดอนจันทร์แล้วก็กราบอาราธนาพระคุณเจ้านะครับด้านในนะครับนะฮะขอเชิญครับนี่ครับพอเป็นภาพที่อยู่ในเขาเรียกว่าความเป็นเรียวจริงๆแล้วมันจะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะฮะเดี๋ยวนะยังไม่เห็นอันนี้วัดแสนหลวงครับจากกลุ่มคณะวัดแสนหลวงก็มาฮะนะครับนิมนต์นะครับพระคุณเจ้าด้านในนะครับผมครับเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกวันชื่นคืนสุขนะฮะวันชื่นจริงๆนะครับชุ่มชื่นในส่วนของภาคของอากาศนะฮะคืนสุขนะสุขในที่นี้คือสุขจิตสุขใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญนะของเราชาวพุทธแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของวัดฝายหินที่ได้รับเกียรตินะจากกลุ่มหนุ่มสาวเชียงใหม่นะฮะกับการต้อนรับรถด่วนขบวนพิเศษนะฮะเพื่อแต่การในการเผยแผ่นะฮะธรรมะนะตรงนี้ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับทุกๆกลุ่มนะที่ให้ความร่วมมือแล้วก็จัดรายการนี้ขึ้นมานะฮะซึ่งก็จะมีคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่นะฮะสภานักธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะพุทธสมาคมจังหวัดเชียงใหม่นะยุวพุทธิกะสมาคมจังหวัดเชียงใหม่สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะมูลนิธิพุทธสมาคมชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นนะจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็รวมไปถึงชมรมลูกเสือชาวบ้านนะฮะแล้วก็ยังมีทสปช.ก็คือไทยอาสาป้องกันชาตินะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ครับนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนะครับในวันนี้งานนี้เกิดขึ้นได้ก็อยากให้ทุกท่านได้จดจำทุกกลุ่มเรียกว่าเป็นกลุ่มที่ประสานบุญได้ดีเยี่ยมนะครับและเป็นงานเฉพาะฤดูกาลจ
ริงๆนะฮะเป็นฤดูการเข้าพรรษาเท่านั้นหมดเข้าพรรษานะออกพรรษาไปแล้วไม่มีแล้วนะฮะนะครับก็ไปรออีกทีคือในช่วงของปีหน้าอันนี้วัดศรีบัวเงินนะฮะก็ยินดีต้อนรับครับวัดฝายหินยินดีต้อนรับกลุ่มวัดศรีบัวเงินนะครับที่เพิ่งจะเดินทางมาถึงวัดฝายหินในส่วนนี้นะครับยินดีมากครับยินดีมากครับนะฮะก็ไม่รู้จะใช้คำไหนฮะมาแทนนะตรงนี้เพราะว่าในค่ำคืนแห่งงานพิธีต่างๆเนี่ยบางทีรูปแบบของงานมันจะเปลี่ยนไปตามช่วงจังหวะของเวลาจริงๆนะคุณผู้ฟังนะมันไม่มีงานไหนที่จะเป๊ะตลอดเวลานะเหตุเพราะว่าการเดินทางเป็นอุปสรรควัดฝายหินเนี่ยมันเป็นวัดที่ต้องจงใจมาเท่านั้นนะฮะต้องจงใจมาถ้าไม่จงใจมาไม่ถึงเพราะว่าหลุดจากวัดฝายหินไปประมาณ800 เมตรทางตันรถขึ้นไม่ได้ต้องเดินด้วยเท้าเพื่อจะขึ้นไปวัดผาลาดครับนั่นนะฮะเขาจึงจัดให้เป็นเส้นทางที่ใช้เดินออกกำลังกายเรียกเดินเทรลนะครับอันดับ1ของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะก็เรียกว่าเขาก็จะเริ่มกันด้านล่างนะตรง4 แยกแล้วค่อยเดินขึ้นแต่4 แยกเนี่ยก็ถูกขูดรถเขาถูกขูดกันไปก็เยอะแยะก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะเริ่มต้นสายกลางจริงๆมัชฌิมาปฏิปทา นะให้มาจอดรถที่วัดฝายหินแล้วก็เดินขึ้นนะฮะง่ายกว่ารถไม่หายด้วยนะมีพระเนรดูแล ไม่ต้องเสียค่าจอดรถ นี่นะครับอันนั้นคือต้องจงใจมาบนวัดฝายหินนะครับแล้วก็วันนี้นะหลวงพ่อท่านเจ้าคณะตำบลนะก็มาอยู่ตรงนี้แล้วฮะนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งครับก็คงจะได้เวลานะเพราะถ้าเนิ่นนานไปกว่านี้เดี๋ยวจะพี่น้องท่านจะกลับดึกกันเพราะแต่ละที่นะฮะก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรถือได้ว่ามาอีกหนึ่งที่นะครับเปิดประสบการณ์ใหม่บนวัดฝายหินครับนะเพราะว่าบางท่านบอกไม่รู้จักเลยวัดฝายหิน ที่นี่เป็นวัดนะที่องค์สังฆราชารูปแรกของล้านนานะฮะได้พำนักพักอาศัยจนถึงวาระสุดท้ายนะฮะท่านก็มรณภาพอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับก็คือท่านพระอภัยสารทสังฆปาโมกข์ครูบาหลวงวัดฝายหินนะหรือเราเรียกว่าครูบาฝายหินนั่นเองนะครับท่านเป็นพระวิปัสสนานะฮะแล้วก็เรียกว่าจบในเรื่องของคัมภีร์มุงกัจจายนะรวมไปถึงในเรื่องของศรัทธา8 มรรคนะแล้วก็บาลีใหญ่มากมายฮะนะครับ ท่านเป็นพระสมถะไม่ชอบสุงสิงอะไรมากมายนะดังนั้นเวลาท่านจะหลบหลีกหนีญาติโยมเนี่ยฮะท่านจะหลบไปที่ถ้ำหลังวัดถ้ำเนี้ยมันมีขนาดแค่คนเข้าแล้วก็ลึกเข้าไปแค่5 เมตรเท่านั้นเองฮะท่านจะไปอยู่ณตรงนั้นปัจจุบันเราจะใช้เป็นที่กรรมฐานเพราะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่ใส่กระดูกเยอะแยะไปหมดเลยนะก็จะใช้เป็นการฝึกอสุภกรรมฐานกันในจุดที่ครูบาท่านไปปีกวิเวกไม่ได้อยู่ในบริเวณวัดแต่อยู่ในบริเวณสวนสัตว์นะจังหวัดเชียงใหม่ก็ทุกๆครั้งไปนะครับถ้ามากลางวันก็สามารถที่จะนำท่านเรียกว่าเป็นทัศนศึกษาได้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเราก็เป็นวัดร้างนะฮะในสวนสัตว์ก็มีอีก1 วัดร้างขึ้นไปบนวัดผาลาดระหว่างทางก็มีอีก1 วัดร้างอันนั้นเป็นเขาเรียกวัด3 ยอดวัด3 ยอดนั้นเป็นวัดในสมัยก่อนที่เขาเอาช้างนะที่บรรจุเอาพระสารีริกธาตุเนี่ยขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพท่านคงทราบนะฮะว่าพระสารีริกธาตุบนวัดพระธาตุดอยสุเทพนั้นเนี่ยได้มาจากวัดสวนดอกครึ่งหนึ่งนะฮะพอเอาบรรทุกหลังช้างเสร็จปุ๊บเนี่ยช้างตัวเนี้ยก็เดินขึ้นไปแต่มาซุดตรงเนี้ย3 ครั้งด้วยกันซุดแต่ละครั้งก็1 ยอบซุดแต่ละครั้งก็1 ยอบซุดอีกครั้งก็เป็น3 ยอบนะฮะเพราะฉะนั้นเขาซุดตรงเนี้ย3 ยอบ
ไม่ไปไหนนะฮะก็เลยเป็นที่มาชื่อว่าวัดสามยอดจากนั้นช้างตัวนี้ก็เลยเดินทางขึ้นต่อไปถึงดอยสุเทพไปสิ้นใจตรงนั้นนะที่ดอยสุเทพนั่นเองนี่คือที่มาที่ไปนะครับว่าทำไมจึงชื่อว่าวัดสามยอดครับก็ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรียกว่าตำนานโบราณสถานทั้งหมดทั้งมวลไม่สามารถคำนวณได้หรอกนะว่ามันจะต้องเป็นประมาณนั้นประมาณนี้นะฮะมันสามารถคำนวณได้แค่ระยะปีคาดว่านะฮะจะอยู่ในช่วงปีนี้ถึงปีนี้ทำได้แค่นั้นฮะมันไม่สามารถฟันธงไปได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงของประวัติศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นนะครับเอาละฮะน่าจะได้เวลาหรือเปล่าครับนะฮะครับผมเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ถ่ายทอดสดนะครับนะฮะส่วนคอมเมนต์ต่างๆที่มีมาจากต่างประเทศนั้นเนื่องจากว่าผมไม่ได้อยู่หน้าจอนะครับแต่อยู่แค่หน้าจอทีวีจึงสามารถพูดได้แค่นี้นะครับอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ครับงั้นเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตนะเดี๋ยวมอบส่วนนี้ให้กับพิธีกรในรายการนะครับนะฮะเดี๋ยวขอเชิญหลวงพ่อบีบอยู่ครับผมก็ในขั้นตอนต่างๆนะฮะผมขอทวนนิดนึงแล้วกันนะฮะขั้นตอนต่อไปก็คือประธานกลุ่มหนุ่มสาวทัวร์นั้นนะก็จะเป็นตัวแทนในการจุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นเข้าสู่ในช่วงของรายการรถยนต์ขบวนพิเศษเป็นการไหว้พระสวดมนต์แล้วก็อาราธนาท่านเจ้าอาวาสนะฮะกล่าวต้อนรับหลังจากนั้นก็อาราธนาท่านเจ้าคณะอำเภอหรือเจ้าคณะตำบลกล่าวต้อนรับนะฮะแล้วก็จากนั้นก็จะเห็นพระเถรานุเถระรวมถึงเจ้าหน้าที่ทางราชการนะร่วมกันนะกล่าวสัมโมทนียกถาแล้วหลังจากนั้นก็เป็นรายการเข้าสู่รายการตอบปัญหาธรรมนะฮะจากนั้นก็เป็นการแสดงพระธรรมเทศนาโดยองค์เทศแล้วก็เป็นการมอบรางวัลตอบปัญหาธรรมแล้วก็เป็นการจากนั้นก็เป็นการแผ่เมตตาในการแผ่เมตตาครั้งนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้มีเหตุเศร้าสลดที่เกิดขึ้นนะครับเป็นอุบัติเหตุนะกับเด็กๆนะครับจำนวนทั้งสิ้นรวมคุณครูด้วย23ศพด้วยกันนะฮะเราชาวพุทธเรามีความเมตตาเรามีความเอื้ออารีดังนั้นในช่วงท้ายนะฮะในเรื่องของการแผ่เมตตานั้นก็อยากให้ทุกท่านนั้นได้ร่วมกันแผ่เมตตานำกุศลแห่งความดีนั้นมอบให้กับ23ดวงวิญญาณที่ต้องสูญเสียไปเมื่อวานนี้นะซึ่งเราทำได้แค่ตรงนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกครับนะแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ช่วยกันในสิ่งที่เราสามารถช่วยกันได้นะฮะก็อันนี้เรียนไว้เบื้องต้นนะหลังจากนั้นเป็นการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นอันเสร็จพิธีนะครับนั่นก็คือกำหนดการทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้นะฮะครับเดี๋ยวนี้เราก็จะได้เวลาแล้วนะครับเราจะเข้าพิธีการนะครับครับน้องๆเยาวชนที่จะตอบปัญหานะครับค้างวัดเมืองกายนะครับถ้ามาแล้วขอมารายงานตัวได้นะครับวัดเมืองกายนะครับขอส่งเยาวชนมานะครับค้างวัดเมืองกายวัดเดียวนะครับวัดเมืองกายแล้วก็วัดป่าเปานอกนะครับถ้ามาแล้วขอส่งน้องๆเยาวชนมาที่ตอบปัญหาได้ครับครับต่อไปนี้เราจะเข้าในรายการแล้วนะครับ
ครับขอแตบไตไหวสายังปารมีธรรมหลวงพ่อจำนกูโกสิทธิปริยัตยาพรหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลสุเทพเขตหนึ่งเจ้าวาดวัดป่าแดงมหาโพธารามวัดป่าแดงมหาวิหารมหาโพธารามนี่วัด7 ยอด มันสูนกันนะครับมหาโพธารามเอาชื่อเก่านะปึ้งดีวันนี้หลวงพ่อมาครับคำว่ามหาวิหารนั้นเป็นนิกายหนึ่งในลังกากันนิกายมหาอ๋อนิกายมหาวิหารไมคีรีอ๋อนี่กาหูวันนี้นะครับครับมหาวิหารนี่เป็นนิกายหนึ่งของลังกานะครับนี่ก็เป็นชื่อเดิมชื่อที่มีความหมายและฟังแล้วซึ้งอกซึ้งใจวันนี้ท่านพระครูได้มาในฐานะที่เป็นเจ้าคณะตำบลสุเทพเขตหนึ่งได้เมตตากับรายการรถด่วนขบวนพิเศษพวกนานก็เลยขอกับหลวงพ่อว่าวันนี้จะได้หลวงพ่อขอเมตตากล่าวสัมโมทยกถาสักบทสักบาทหนึ่งหลวงพ่อยินดีละเมตตาละนะครับวันนี้นะครับเป็นโชคเป็นวาสนาเป็นบุญของพ่อแม่ศรัทธารายการรถด่วนขบวนพิเศษเป็นบุญของพ่อหนานกับคุณถนอมศักดิ์พรหมวังคู่กลากันไปไหนก็ไปด้วยกันเมตตาบารมีของท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจท่านเจ้าวาดวัดหวายหินได้เมตตาคือพ่อหนานว่าปะกันวันนั้นตีวัดดอยนางเมาะกลายไปรายการพิเศษพ่อหนานไปวัดหวายหินพ่อเนยนะครับก็หับปากวันนี้คุณศักดิ์พีก็โทรไปหาแถมนะครับก็บอกว่าแบ่งสู้แบ่งรับว่าถ้าฝนตกทืดดีมาไม่ได้เลยนะครับก็มาจนได้เป็นบุญเป็นบารมีแล้ววันนี้จะเริ่มเจ้านะครับเวลาประเดี๋ยวนี้ก็ทุ่มกับ36 นาทีในนาฬิกาข้อมือผมอาจจะจะเวยลบบวกประมาณ1 นาทีจะได้เริ่มรายการไปโดยลำดับณบัดนี้เจ้าหน้าที่เทียนชนวนประจำหน้าที่โต๊ะหน้าโต๊ะหมู่ปูจานะครับเริ่มเจ้ามันเสร็จเจ้านะครับในวันนี้เป็นบุญเป็นบารมีขอนำท่านทุกท่านเข้าสู่รายการรถด่วนขบวนพิเศษครั้งที่11ณที่วัดฝ่ายหินมช.ณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนายกธัญศักดิ์แสงสีจันทร์นะครับอดีตนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพนะครับแล้วก็เป็นรัตนมหาอุบาสกของตำบลสุเทพของเมืองเชียงใหม่วันนี้บ่ทิ้งบ่กว้างถึงแม้ว่าจะเป็นอดีตนายกแต่ก็ยังฮักวัดฮักวาขอเรียนเชิญท่านได้เป็นประธานตามธูปตามเทียนปูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญท่านสาธุชนทุกท่านได้ปากันสงบกายสงบวาจาตั้งอกตั้งใจประนมมือน้อมลำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยทลายรัตนแก้วเจ้าทั้ง3อันเป็นสรณะเป็นที่เปิงอันสูงสุดของเจ้าพุทธเฮาเชิญทุกท่านประนมมือพร้อมกันนั้นท่านประธานจะได้ตามเตียนเครื่องทองน้อยบูชาพระคุณอันยิ่งใหญ่ไพศาลของสังฆราชาองค์เก้าของจังหวัดเชียงใหม่เฮานะครับพระอภัยสารตะบุรณพีศรีวุฒาจารย์สังฆปาโมกข์อุ่นเรือนโสภณะมหาเถระอุบาเจ้าหลวงวัดฝ่ายหินนะครับสังฆราชาองค์เก้าพร้อมทั้งรำลึกถึงจุโตนจุองค์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่องค์เก้าถึงองค์ที่10ที่ลารับดับสังขารไปและรองอดีตรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ท่านพระครูท่านเจ้าคุณพระศรีธรรมนิเทศองค์ก่อตั้งรายการรถด่วนขบวนพิเศษและองค์ก่อตั้งกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่เมื่อ50 ปีล่วงแล้ว
55 ปีขอทุกท่านได้ล่ำเปิงถึงคุณูปมาการอันยิ่งใหญ่ไพศาลของมหาเถระทั้งหลายนะครับเป็นบุญเป็นบารมีท่านนายกเทศมนตรีของตำบลสุเทพอดีตก็เหมือนเป็นนายกนะครับก็ได้ตามถูกตามเตียนเป็นที่เรียบร้อยท่านจะกลับนั่งที่รับรองขอเชิญพ่ออาจารย์ดุสิตชวชาติพ่ออาจารย์หลวงของรถด่วนขบวนพิเศษได้เริ่มดำเนินรายการณบัดนี้อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามินะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตโลปุริสธรรมสาลัทธิสัทธาเทวมนุษสานังพุทโธภควาเตองค์ใดพระสัมพุทธสุวิโสทสันดานตัดมนกิเลสมันบ่มีมนมีมองมัวหนึ่งในพระทัยท่านก็เบิกบานคือดอกบัวลาคีบ่พันพัวสุวาคนทกรรมจรองค์ใดประกอบโดยพระกรุณาดังสาครโปรดหมู่ประชากรมาละโอคกันดานชี้ทางปัดเท้าทุกข์และชี้สุขเกษมสารชี้ทางผ่านนาฤพานอันพ้นโศกวิโยคภัยพร้อมเป็นจะพิทักษ์จักสุจาราวิมลใสเห็นเหตุไกลไกลก็เจนโจประจักษ์จริงกำจัดน้ำใจหยาบสันดานบาปแห่งชายหญิงสัตว์โลกได้พึงพิงมาลาบาปบำเพ็ญบุญข้าขอประโนดน้อมศีลกาวบังคมคุณสัมพุทธกาลุนยาภาพนั้นนิรันดรสวากขาโตภควตาธัมโมสันเทธิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหเตธรรมะคือคุณากรส่วนชอบสาธรโดดดวงประทีปชัชวาลแห่งองค์พระศาสดาจารย์
ส่องสัตว์สันดานสว่างกระจ่างใจมนทำใดนับโดยมรรคผลเป็น8พึงยนต์และ9กับทั้งนฤพานสมญาโลกอุดรพิสดารอันเลิกโอฬารพิสูจน์พิเศษสุขใสอีกทางต้นทางคันไลนามขนานคานไขปฏิบัติปริยัติเป็นสองคือทางดำเนินโดยจะครองให้ล่วงลูกปองอย่างโลกอุดรโดยตรงข้าขอโอนอ่อนอุตมงนบธรรมจำนงโดยจิตและกายวาจาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชาเลกาลนิโยอนุตตลังปุญญเขตังโลกัสสาติทรงได้สาวกศาสดารับปฏิบัติมาแต่องค์สมเด็จพระขวานเห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบานโลทางที่อ่านระงับและดับทุกภัยโดยเสด็จพระผู้ตรัสไตรปัญญาผ่องใสสะอาดและปราดมัวมองเพิ่นห่างทางข้าศึกปลอมบ่มีลำพองด้วยกายและวาจาใจเป็นเนื้อนาบุญอันภัยสารแด่โลกายและเกิดพิบูลผลพ้นสมอย่าเอารถทศพลมีคนอนนท์อเนกจะนับเรือตราข้าขอนบหมู่พระสลาหกทรงคุณานุคุณประโดษจะลำพันโดยเดชบุญข้าอภิวันพระไตรลักษณ์อันอุดมดิเลกนิรัตไสจงช่วยขจัดโหยภัยอันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสูญฮักกันแต่เนี่ยคุณถนอมกับปนาขนาดเตียวรุหันมาโปเดียมมาส่งโดยเนี่ยน้ำใจมามีอันใดเต้าคุณถนอมศักดิ์พรหมวังนะครับกองทัพธรรมนำมวลพี่น้องจากเคหาแห่งห้องสู่วัดป่าหินหมุนเวียนกันไปในทุกๆสินบนผืนแผ่นดินล้านนาแห่งห้องเพื่อน้อมเอาศีลเอาธรรมนำไปแต่งย่องกายใจพวงชนลุ่มฟ้าเครื่องสำอางตั้งหลายอย่าหมายแข่งตาเทียมเทียบยี่ห้อศีลธรรมผู้ใดมีไว้แล้วใจประจำจะสวยอย่างคำ100%เนอะเจ้า100%เนอะเจ้างามเหมือนคำรอเบ้านะครับพ่อนานตาผู้เหลืองแต่งแต้มห่วมกิจกรรมผู้ศิลป์ครับได้ใจข้าวของพ่อนานตาผู้เหลืองเขียนมาพ่อนานได้ว่าได้กล่าวเป็นตี
ม่วนอกม่วนใจคนเมืองเฮานะครับเก้าก่อแตบไตไวยสาปรมีธรรมท่านเจ้าพระครูรัตนสุตาสุนทรหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลวัดเกตเจ้าวาดวัดสันปะคอยศิษย์เอกของพระศรีธรรมนิเทศเหลือตนเดียวนะครับได้เป็นเลขาสภานักธรรมจังหวัดเชียงใหม่เป็นองค์เลขารถด่วนกระบวนพิเศษโดยท่านเจ้าก็ได้ติดตามและก็น้อมนำรายการรถด่วนกระบวนพิเศษเป็นประจำและหลังๆมานี้นะครับสุขภาพบ่ค่อยสมบูรณ์ใดอดแอดก็ตามอายุเพราะว่าท่านเจ้าวันนั้นก็ควรกับพนานว่าโอ้อันใดก็มาลุ่มเล้าอันใดก็มาทิ่มมาต่ำมันเป็นธรรมดาของสังขารขอท่านเจ้าได้อยู่สุขสบายคือได้อยู่กำจูศาสนาถึง99 ปีพุ่นเนอะขอไว้สาบารมีธรรมและกราบบารมีธรรมของท่านพระครูโคสิทธิ์ปริยัตยาภรณ์หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลสุเทพเขต1เจ้าวาดวัดป่าแดงมหาวิหารเอาชื่อเก่าชื่อเดิมปนะป่าแดงวิหารมหาวิหารเป็นนิกายหนึ่งของรังกานะครับชื่อมหาวิหารนี้ได้รับความรู้จากท่านพระครูเจ้าท่านพระครูวิสิทธธรรมากรหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลสันกลางเจ้าวาดวัดศรีมารามนะครับอำเภอสันกำแพงท่านเจ้าพระครูมาเป็นประจำบางเตือยังเป็นไข้เป็นวัดน้อยๆก็มาอยู่บาสบายก็มาอยู่อันนี้ก็ขอไว้สาบารมีธรรมของท่านพระครูเจ้านะครับและท่านพระครูเจ้าสมุวิสุวัตวรกิจโจเจ้าวาดวัดฝ่ายหินได้รับเมตตาจิตจากท่านรับเอารายการรถด่วนขบวนพิเศษมาจัดที่วัดฝ่ายหินเป็นวัดเก่าของสังฆราชาองค์เก่าของเมืองเชียงใหม่คือเฮาท่านทั้งหลายล่ำเปิงเนอเจ้าคณะจังหวัดทั้ง10 รูปที่ได้ละสังขารไปทั้ง10 รูปนะครับได้ล่ำเปิงและล่ำเปิงถึงท่านพระครูท่านเจ้าคุณพระศรีธรรมนิเทศองค์ก่อตั้งตัวนะครับขอคารวะท่านประธานในพิธีท่านธัญศักดิ์แสงสีจันทร์อดีตนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพและมีใจฮักเป็นนายกอยู่ตลอดและขอได้เป็นนายกตลอดกาลเพราะว่าพ่อแม่ศรัทธาฮือความไว้วางใจท่านธัญศักดิ์มาโดยตลอดเพราะเป็นคนหุ่มวัดหุ่มวาเพราะนานถึงบอกว่าจะเลือกสสจะเลือกสจจะเลือกประธานหมู่บ้านกำนันคือเลือกเอาคนที่หุ่มวัดหุ่มวาดีไปเก่งหนึ่งละนะครับหุ่มกินหุ่มตาลฟังคำพนานหมดนะครับนายกในสระปีทั้ง12 ตำบลช่วยกันสนับสนุนโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนมาฟังเป็น 2-3 พันบ่เชื่อไปพอวันเสาร์หน้าไปเนอะที่วัดสระปีท่านกำนันสุรเชษฐ์ตาคำท่านกำนันตำบลสุเทพท่านผู้อำนวยการศิลาคำฟูท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชิงดอยและประธานกลุ่มหนุ่มสาวทุกกลุ่มที่นำประธานชุมชนโดยที่นำเอาคณะพ่อข่าวแม่ข่าวมาฟังเทศรถด่วนขบวนพิเศษขอขอบคุณจากใจขอบคุณพ่อข่าวแม่ข่าวทุกคนท่านอาจารย์ดุสิตสวัชชาติอันนี้ขาดมาได้พ่ออาจารย์หลวงของกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่เสาแก้วพายุนะครับซึ่งก็เป็นอดีตประธานเป็นที่ปรึกษาปัจจุบันนี้ทำหน้าที่ถามตอบปัญหากับวิรศักดิ์ใจแก้วมาโดยตลอดพระเจ้าประสงค์องค์เนรที่เคารพทุกรูปนะครับวันนี้นะครับในรายการวันนี้เป็นครั้งที่11ประจำปี2567เป็นปีที่55ตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่ปี2512พอนานมาอยู่กลุ่มหนุ่มสาวนี่เมื่อปี2517เป็นพิธีกรเมื่อปี2521จนเต้าฮอดมาเดียวปีเลี้ยวลาเปิ่นตั้งหลายก็โทรไปขอพนานมาเตอะ
ขอพระนานมาเตอะกรรมขอแปลงหรือกรรมซื้อก็เลยมา แล้วศีลหน้าก็จะต้องมาที่วัดศรีสุดาแทนเพราะเป็นศีลรองสุดท้ายเป็นศีลที่จะได้ชิงชนะเลิศการตอบปัญหาธรรมะคุณถนอมศักดิ์ก็จะต้องมาด้วยกันนะครับและวันชิงชนะเลิศที่ดีคือคุณถนอมศักดิ์ดำเนินรายการมันจะเปิดเพราะปัญหามี7 ข้อนะครับไม่ใช่ว่าคุณเสาแก้วคุณวิศักดิ์เนี่ยบทได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นชิงชนะเลิศนี่ก็เปลี่ยนให้หน่อยจะเปิดครับเปลี่ยนมาเปลี่ยนกันแล้วแต่แนะนำมาได้นะครับและรายการนี้นะครับร่วมกับจัดโดยองค์กรชาวพุทธในจังหวัดเชียงใหม่อันประกอบโดยคณะสงฆ์สภานักธรรมพุทธสมาคมโยพุทธิกสมาคมชมรมลูกเสือเจ้าบ้านชมรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นไทยอาสาป้องกันชาติอำเภอเมืองเชียงใหม่เทศบาลนครเชียงใหม่และกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่จัดดำเนินรายการโดยคณะกรรมการบริหารงานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่โดยมีท่านประธานกลุ่มสาวเป็นผู้กำกับรายการโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแผ่พุทธธรรมเพื่อแนะนำสาระน่ารู้เพื่อเชิดชูวัฒนธรรมประเพณีเพื่อเชิดชูความสามัคคีเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีและเพื่อจะได้นำเอาไปประพฤติปฏิบัติเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขในครอบครัวและสังคมสืบไปปะกันแล้วตามรายการตามประเพณีจะเป็นการกล่าวต้อนรับจากคณะเจ้าภาพไปที่ไหนก็หลวงพ่อเจ้าวาดที่หั่นจะกล่าวต้อนรับเป็นมังคละอันปฐมในโอกาสนี้เราขอแตบไตไว้สาปรมีธรรมท่านพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจเจ้าวาดวัดฝ่ายหินผู้อำนวยการสถานีวิทยุ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ขึ้นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมเมตตากล่าวต้อนรับเพื่อเป็นมังคละกับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายกราบรัตนาด้วยความเคารพขอรับกราบรัตนาครับขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยขอกราบคารวะหลวงพ่อพระครูรัตนสุนทรท่านเป็นเลขาสภาวัฒนธรรมและเลขากลุ่มหนุ่มสาวแล้วก็ขอกราบคารวะหลวงพ่อพระครูโคสิทธิ์ปริยัตยาภรณ์เจ้าคณะตำบลสุเดชเขต 1เจ้าวาดวัดป่าแดงมหาวิหารแล้วก็ขอกราบคารวะองค์พระกฐึกที่จะได้มาเทศน์คือหมู่เฮาได้ฟังในวันนี้วัดฝ่ายหินนี่ในอดีตบางคนอาจจะฮู้บางคนอาจจะไม่ฮู้ว่าเป็นที่สถิตของครูบาวัดฝ่ายหินนั่นก็คือชื่อเล่นว่าชื่อควายตำแหน่งที่เปิ้นสูงสุดนั่นก็คือปฐมสังฆราชาแห่งล้านนาไทยส่วนมากเขาจะฮู้เปิ้นว่าครูบาศรีวิชัยมากกว่าแต่มีใครกล่าวถึงครูบาวัดไฟท่านเป็นปฐมสังฆราชาแล้วเป็นอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปแรกตัวเองยังก็นานสาหัสได้กล่าวถึงที่เป็นต้นเป็นประธานส่วนน้อยที่เขาจะรู้จักถ้ามาวัดไฟเห็นนี่รู้จักได้วัดฝ่ายหินที่เคารพนับถือคนที่มากที่สุดนั่นก็คือมาจากจังหวัดชัยนาท
ท่านเป็นโยมที่เพิ่นรู้จักอาจารย์ไพศาลจะแนะนำมาแก้กรรมก็จะมาไว้วัดฝักหินก่อนเพราะนั้นในวันนี้อาตมาก็มีความดีใจที่ได้ข่าวว่าวัดฝ่ายหินจะได้เป็นเจ้าภาพจัดรถด่วนกระบวนพิเศษในรอบที่ปีก็ท่านประธานในรอบ55 ปีอะว่าวัดฝ่ายหินมาเคยจัดมาเลยตั้งแต่หลวงพ่อดร.สวัยจัดครั้งนั้นหน้าประมาณ20 กว่าปีมาแล้วหลวงพ่อพระครูป่าแดงวัดป่าแดงบอกว่าผู้เล่นว่าปีนี้วัดฝ่ายหินจัดงานใหญ่เริ่มตั้งแต่ธรรมสัญจรครั้งแรกแล้วก็โครงการวิปัสสนาสัญจรของคณะสงฆ์อำเภอเมืองซึ่งหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมาภิรัตน์เป็นประธานแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกและเป็นของจังหวัดตัวเองเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขอต้อนรับสมาชิกกลุ่มหนุ่มสาวที่มาหลายวัดหลวงพ่อวัดไหนบ้างจำได้ว่าวัดป่าเหี่ยวเนี่ยป้ายมันหันมาวัดท่าสะต่อยแล้ววัดอย่างของการที่อยู่เนี่ยมาหันแล้วก็วัดเจ็ดยอดที่อยู่ในศาลาคุณก็ขอต้อนรับสมาชิกกลุ่มหนุ่มสาวทุกคนที่มาฟังรายการรถด่วนขบวนพิเศษในช่วงฤดูกาลเข้าพรรษาในวันนี้ขอต้อนรับหมู่เฮาทุกคนขอเจริญพรสาธุเปิดไมค์บัดนั้นเมตตาบารมีของท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจมหันตัวแต่วันนี้ฟังกระเสียงทางสถานีวิทยุฟังกระจื่อก็ท่านได้ออกอากาศตลอดเพราะนานบดามได้มาที่วัดฝ่ายหินนะครับแต่ฮูตี้วัดฝ่ายหินเนี่ยสมัยก่อนเพิ่นปลีกหลีกลี่มาอยู่ที่วิเวกวัดอุโมงค์พุทธธรรมก็ดีวัดป่าแดงหลวงก็ดีแต่ละวัดเพิ่นปลีกวิเวกมาประเดี๋ยวนี้คนมันมุ่นอยู่กับเพิ่นสมัยก่อนมช.บ่มีนะครับยังบ่มีประเมินมานี่สัก40-50 ปีแต่ก่อนนี้บ่มีเพิ่นหนีมาอยู่ที่สงัดเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เบาวิเวกแล้วนะครับอย่างวัดอุโมงค์พุทธธรรมก็ไปแวดว่าจะเข้าต่างวัดเข้าอุโมงค์มีไหนมาเมื่อคืนหมูตีรถมีกับป้ายนะครับเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนไปเป็นธรรมดาตามกฎอนิจจังมามั่นบ่เที่ยงเปลี่ยนไปทุกขณะเอาทั้งหลายแนวแก่ไปทุกวินาทีเพราะนั้นอย่าไปประมาทในชีวิตครับได้ฟังหลวงพ่อท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจได้กล่าวต้อนรับเป็นมงคลชีวิตกับทุกท่านจากนี้เป็นมงคลนันที่2เราขอแตบไตไวสาบารมีธรรมท่านพระครูเจ้าโคสิทธิปริยัตยาภรณ์หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลสุเทพเจ้าวาดวัดป่าแดงมหาวิหารเมตตากล่าวสัมโมทยกถาเพื่อเป็นมงคลชีวิตกับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายไหว้สาด้วยความเคารพขอรับป่าแดงหลวงคือป่าแดงมหาวิหารครับเป็นวัดหลวงมาแต่เดิมนะครับเมื่อก่อนก็ไปฟังเทศบ่อยที่วัดป่าแดงครับวันนี้มาปะท่านพระครูไว้วอนขอท่านพระครูเจ้าได้กล่าวสัมโมเป็นมังคละกับญาติโยมศรัทธากำเตอนะครับไหว้สาด้วยความเคารพครับศรัทธาสาธุดังๆให้ก่อนครับสาธุ
กราบเรียนท่านอาจารย์ท่านพระครูรัตนสุตสุนทรและพระสงฆ์สามเณรทุกรูปและขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านวันนี้อาตมาภาพในฐานะเป็นเจ้าคณะตำบลสุเทพเขตหนึ่งก็อู้กับว่านานว่าวันนี้จะมาร่วมงานจะบอกขออู้ว่าอย่าง ว่านานมาว่าขอสัก5 นาทีก็ยังดีอ่ะแล้วก็เรียนให้ท่านอาจารย์ท่านพระครูรัตนสุตสุนทรในฐานะที่เป็นผู้อาวุโสว่าท่านอาจารย์จะได้กล่าวสัมโมทนีกถาเพื่อนก็บอกว่าท่านพระครูนะวันนี้ก็เหมือนไฟบังคับเนาะนึกถึงบรรยากาศช่วงหลายๆปีก่อนเนี่ยจะมาวัดประแดงเกาะป่าอนาสถาไปร่วมรถด่วนขบวนพิเศษหลังโควิดนี่มาได้ไป ก็เลยมาได้ไปตลอดมาหลังๆนี้เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นพระรูปหนึ่งที่ติดตามกิจกรรมสำคัญของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถด่วนขบวนพิเศษไม่เคยท่านอาจารย์จากวัดศรีโสดากระซิบถามเพราะว่ามันเป็นมาอย่างไรอาตมาก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ4 ธรรมนิเทศตั้งแต่เป็นพระมหากมลโชติมันโตถือว่าท่านเป็นพคร.ที่ขับเคลื่อนรถด่วนขบวนพิเศษท่านเป็นพคร.ก็คือท่านเป็นองค์เทศเองตลอดในช่วงแรกๆก็ได้ยินท่านอาจารย์ท่านพระครูรัตนสุตสุนทรหลังๆเนี่ยท่านจะได้อู้กับหมู่เฮาในฐานะเป็นลูกศิษย์ท่านบอกว่าหมู่เฮามีไผ่เทพมีเทพโพหลวงพ่อพระมหากมลโชติมันโตพ่องจะมาถ่ายทอดที่อู้อย่างนี้ก็เพราะว่าอู้ถึงความเมินเนาะมันก็เมินในฐานะที่อาตมาอยู่ใกล้วัดสันปะคอยอาตมาเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อบุญมีชัยวุฒโธวัดท่าสะตอยแล้วก็เป็นลูกศิษย์ของท่านอาจารย์พระครูรัตนสุตสุนทรเรียนหนังสือที่วัดสันปะคอยเพราะฉะนั้นวัดสันปะคอยกับวัดท่าสะตอยเนี่ยเป็นวัดพี่วัดน้องกันแล้วก็มีความเคารพโดยเฉพาะอาตมาภาพมีความเคารพในครูบาเจ้าวาดท่านครูบาทองคำสุพรรณโธพอเอาไปเรียนหนังสือที่วัดสันปะคอยท่านอาจารย์ท่านพระมหากมลโชติมันโตเนี่ยท่านก็ถือว่าเป็นพระมหาเถระที่ทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาน้อมรำลึกถึงท่านอาตมาก็ในฐานะที่เป็นพระนักเผยแผ่รูปหนึ่งเราก็นึกถึงอย่างอาจารย์ดุสิตก็ดีหลายๆท่านก็ดีนึกถึงบรรยากาศตอนที่ท่านเจ้าคุณเพิ่นยังอยู่เนาะสมัยนั้นวิทยุที่ทุกเจ้าเราออกเนี่ยมีบักกี้สถานีจะมีสถานีวิทยุวบท2เชียงใหม่รายการแก้กลุ่มซึ่งท่านพระมหากมลโชติมันโตเนี่ยเป็นผู้ตอบปัญหาเพราะฉะนั้นญาติโยมทุกอำเภอเนี่ยจะต้องติดตามท่านตลอดคือปัญหาเป็นรายการแก้กลุ่มสถานีวิทยุวบท2เราถือว่าในยุคนั้นนี่การเผยแพร่ธรรมทางวิทยุเนี่ยก็ท่านเป็นองค์ที่
ที่มีบทบาทเด่นมากแล้วท่านก็ทำหน้าที่เป็นผู้นำในสมัยนั้นท่านเป็นเจ้าวาดวัดอุโมงค์ท่านเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองแล้วก็มีความก้าวหน้าอันนี้เอามาน้อมรำลึกถึงท่านหลายท่านอาจจะสังเกตว่าแล้วทำไมต้องมีรูปเหมือนลายรูปพระเนรเราถามว่าเป็นรูปของไผเพราะฉะนั้นทุกท่านที่มาวันนี้แม้แต่พระเนรเราตัวน้อยๆที่อยู่ทางหลังเนี่ยก็จะมารู้จักท่านเจ้าคุณศรีธรรมนิเทศหรือพระมหากมลโชติมันโตอันนี้เรามาน้อมรำลึกท่านว่าท่านทำงานเพื่อเราตะเกียนี่ท่านทัพครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจท่านได้กล่าวต้อนรับได้เอ่ยถึงนามของท่านครูบาหลวงวัดฝ่ายหินท่านอาจารย์สะอาดทองขันก็ได้กล่าวถึงยังวัดฝ่ายหินเขาเนี่ยอาตมาย้ายมาจากวัดท่าตะต่อยมาอยู่ที่วัดป่าแดงมหาวิหารเขามีเพื่อนที่ฮักกันได้เรียนในสำนักเดียวกันเป็นศิษย์สำนักเดียวกันคือท่านดร.สวัยเทวปุญโญเป็นเจ้าวาดวัดฝ่ายหินและเป็นเจ้าคณะตำบลสุเทพอาตมาภาพมาอยู่วัดป่าแดงท่านได้เป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองตำแหน่งเจ้าคณะตำบลสุเทพเขต 1ก็เพิ่นก็มอบเพื่ออาตมาเพราะฉะนั้นเฮาอยู่วัดเจ้าสะตอยวัดสะบักคอยเฮาก็มีวัดใต้วัดเหนือเขาอยู่ว่าวัดใต้วัดเหนือเป็นวัดพี่วัดน้องกันเอามาอยู่ป่าแดงวัดฝ่ายหินวัดป่าแดงก็เป็นวัดใต้วัดเหนือกันเป็นวัดพี่วัดน้องกันแล้วจะมากับท่านอาจารย์สวัยเป็นศิษย์สำนักเดียวกันคือสำนักบุพราเพราะฉะนั้นบทบาทที่สำคัญเนี่ยที่ท่านทั้งหลายมาวัดฝ่ายหินเหมือนท่านพระนานสะอาดอูตะกี้ว่าสถานีวิทยุวัดฝ่ายหิน 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยอาตมาในฐานะที่ทำงานตรงนี้มาและอยู่ความใกล้ชิดกับท่านอาจารย์ดร.สวัยมาตั้งแต่ต้นและท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโตเนี่ยจะเป็นผู้ทำงานที่อยู่เบื้องหลังความดังของพระทั้งหลายแหล่ญาติโยมรู้จักพระหลายๆรูปอย่างขึ้นสีขาวนี้ใจสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งตั้งอยู่วัดฝ่ายหินคลื่นสีขาวนี่มันมีสถานีวิทยุเป็นของตัวเองแต่สามารถทำงานได้อย่างกว้างขวางมีบทบาทสำคัญในด้านการเผยแพร่จะทำมาได้ขนาดนั้นถ้าบ่มีสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ญาติโยมบ่เคยได้ยินเสียงท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจออกสถานีวิทยุมาได้ยินวันนี้และขันตัวจริงวันนี้อาตมาชื่นชมท่านที่อยู่เบื้องหลังการเผยแผ่ธรรมทุ่มเทเวลาและอยู่กับวิทยุด้วยหัวใจจริงๆเพราะฉะนั้นที่ญาติโยมได้ฟังวิทยุฟังรายการของพระหลายๆรูปที่ญาติโยมเป็น FC อยู่เนี่ยนึกถึงเบื้องหลังคือสถานีวิทยุ 104.50 เมกะเฮิรตซ์โดยมีผู้อำนวยการสถานีวิทยุที่ชื่อพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโชญาติโยมมาวัดป่าหินวันนี้อาตมาเชื่อว่ามาเป็นกำลังใจคือกับท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์เหมือนท่านได้กล่าวไว้ถึงที่ว่าเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วรถด่วนขบวนพิเศษมาจัดช่วงที่ท่านอาจารย์ดร.สวัยเป็นเจ้าวาดและวันนี้ทุกท่านที่มาอาจจะมีความรู้สึกเหมือนอาตมาเข้าวัดมานี่มันม่วนใจมันมีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสมันมีความสุขเมื่อตะวันนี้อาตมาไปถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าคณะใหญ่
คนเหนือวัดชิตสุวรรณวิมลมังคลารามหรือวัดโพเพื่อได้เดินทางมามอบกับปิยพันธ์และสมณะบริโภคและมอบคุ้มของขวัญแก่วัดที่ประสบกับอุทกภัยสาวกวัดอำเภอเมืองเฮาสาววัดอำเภอสันปะตองประมาณ 4-5 วัดแล้วอาตมาภาพก็มาที่วัดไผ่หินเพื่อเป็นกำลังใจให้กับท่านพระครูสมุวิทวัฒน์มาหันพระเนนตั้งแต่ก่อนหน้านั้นพระเนนตัวน้อยๆพระเนนทุกรูปช่วยการทำความสะอาดจัดสถานที่มันเป็นภาพที่ประทับใจและวันนี้ท่านทั้งหลายที่อยู่เนี่ยไม่ใช่เฮารันที่เฮาฮู้ว่ากิจกรรมของรถด่วนขบวนพิเศษที่จัดที่วัดไผ่หินเนี่ยโดยความสามัคคีและความเป็นพลังอันหนึ่งเดียวของเฮาชาวพุทธต้องชื่นชมกับคณะทำงานโดยเฉพาะกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่อดีตประธานหรือประธานปัจจุบันหรือคณะกรรมการกลุ่มหนุ่มสาวทำอันนี้เป็นตัวแทนเป็นพลังสำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้ธรรมาภาพก็คงไม่ได้อู้อย่างนักนะเพราะว่ามันจะดึกไปแต่ด้วยหัวใจในฐานะที่เป็นพระนักเผยแพร่รูปหนึ่งที่ทำงานกับเรื่องนี้เอานึกถึงครูบาอาจารย์ที่ทำงานด้านการเผยแพร่เพราะฉะนั้นพระรุ่นหลังเนี่ยที่เป็นนักเผยแพร่เป็นวิญญาณแห่งนักเผยแพร่แล้วก็มีโอกาสที่ใช้เวลาใช้ความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ในด้านพุทธศาสนานี่คือกับญาติโยมท่านสาธุชนเวลานี้วิทยุของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่แต่โดยความเป็นจริงแล้วคณะสงฆ์เขานี่บ่เคยคือการสนับสนุนด้านงบประมาณคือกับวัดต่างๆเลยอย่างวัดไผ่หินนี่ก็เช่นเดียวกันสำนักงานพุทธศาสนาก็บ่เคยคือการสนับสนุนงบประมาณจากที่อื่นก็บ่เคยคือการสนับสนุนแม้แต่อาตมาภาพเนี่ยตั้งสถานีวิทยุ 92.25 เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุสาธารณะจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาก็ดำเนินการในนามของวัดก็อย่างวัดเป็นนิติบุคคลคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยไม่ได้เป็นนิติบุคคลเพราะฉะนั้นญาติโยมที่คือการสนับสนุนวิทยุค่าสถานีก็ดีค่าอุปกรณ์ก็ดีมาจากไหนจากวัดต่างๆที่ดำเนินการถามว่าวัดได้เงินมาจากไหนจากวัดไผ่หินนี่ได้รับการสนับสนุนจากมช.ส่วนหนึ่งและจากญาติโยมที่ฟังรายการแม้แต่อาตมาภาพก็เช่นเดียวกันบอกเงินที่เอามาบริหารนั้นเป็นเงินที่มาจากพี่น้องประชาชนอาตมาจะอู้เสมอว่าในรายการวิทยุพระเราได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์จากญาติโยมทั้งไกลทั้งไกลอาตมาจะมีคำอ้วหนึ่งคือข้าวทุกเม็ดน้ำทุกหยดมาจากประชาชนเพราะฉะนั้นพระเอาทำงานเนี่ยเอานึกถึงตรงนี้เพราะฉะนั้นพระนักเผยแผ่ทุกรูปมีวิญญาณแห่งการเผยแผ่รับใช้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำงานตรงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้งานรถด่วนขบวนพิเศษนั่นเป็นงานเผยแผ่ที่คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่และบรรดาพระสงฆ์เฮาที่สำคัญที่สุดคือญาติโยมท่านสาธุชนทุกท่านในฐานะที่เป็นชาวพุทธวันนี้เฮามีผู้ใหญ่หลายๆท่านหลายๆกลุ่มหลายๆหน่วยงานที่มาเป็นกำลังใจสนับสนุนเพราะฉะนั้นต้องขออนุโมทนากับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการทำงานอยู่ที่นี้ที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือคณะกรรมการกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่กลุ่มหนุ่มสาวทุกวัดที่มาในวันนี้ที่สำคัญพี่น้องท่านสาธุชนทุกท่านที่มาด้วยใจ
แล้วก็บรรดาพระเนนตัวน้อยๆที่มาเข้ากิจกรรมพระเนนทุกรูปอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจแขกคณะทำงานโดยเฉพาะให้กำลังใจกับท่านพระครูสมุวิสุวัตร วรกิจโจท่านเจ้าวาดและพี่น้องวัดป่าหินเฮาทุกท่านการก็ขออนุโมทนาสาธุในบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันทำอันนี้เพื่อไปสู่เป้าหมายก็คือความสุขที่เราจะได้จากความสอนคำสอนในทางพระพุทธศาสนาขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้ามาพิบาลท่านทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายเจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญไปโดยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบุญผลผลในสิ่งที่พึงปรารถนาจงทุกประการทุกท่านทุกคนเทินสาธุสาธุสาธุเมตตาบารมีของท่านพระครูโคสิทธิ์ปริยัติยาภรณ์เจ้าคณะตำบลสุเทพเขตหนึ่งเจ้าวัดป่าแดงมหาวิหารท่านเจ้าเป็นนักเทศสมัยก่อนเคยไปเทศกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่คู่ปีนะครับและเมื่อไปร่วมรายการนะท่านเจ้าจะกลับเมื่อลูนเปิ้นพอไปร่วมรายการแล้วจะนำสถามาถ่ายรูปตรงเวทีและกลับอันนี้เป็นปฏิปทาของท่านพระครูอยู่จนจบรายการและปิกมาลุนแล้วท่านเจ้าก็เป็นนักเทศประจำของกลุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ท่านมาลื้อฟื้นความจำต่างๆนะมือเฮามีความสุขอกสุขใจกับรายการรถด่วนกับบุญพิเศษวันนี้เราขอกราบแทบไตรไหว้สาขอบพระคุณไว้ณที่นี้เป็นอย่างสูงนะครับเราได้ยินเปิ้นเล่าถึงท่านพระครูศรีธรรมนิเทศเพราะนานยังจำได้คำหนึ่งเปิ้นเทศที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าว่ากรรมก่อนบ่หูวัดด้วงกินขิงเพื่อหูขิงพอกินด้วงนี่เป็นกรรมของท่านอาจารย์พระมหากมลหรือท่านพระครูศรีธรรมนิเทศเทศเรื่องกตัญญูวันเกิดของครูบาพรหมที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าเพิ่นว่าหยังก็มีกุลหมดแดดก็มีกุลฝนก็มีกุลลมก็มีกุลบดีดาแฝดดาเรือนดาลมเพิ่นว่าเนี่ยกันว่าเพื่อหูขิงบ่กินด้วงขิงไปอยู่ในด้วงบุล่ะครับนั่นว่าขิงกินด้วงครับนี่เป็นคำสอนนะครับเพราะนั้นก็วันนี้เราได้หลายๆอย่างจากท่านพระครูเจ้าโคสิทธิ์ปริยัติยาภรณ์ขอกราบขอบพระคุณจากนี้จะเข้าสู่รายการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะต้านดังไรก็ตอบในใจเนื้อฝนปัญญาของไผ่ของมันผู้ดำเนินรายการมีคุณเสาแก้วพายุซึ่งเป็นอดีตประธานกลุ่มสาวครับจะได้แนะนำผู้เข้าร่วมตอบปัญหาและคุณวิรศักดิ์ใจแก้วจะเป็นผู้ถามปัญหาเชิญครับกราบนมัสการท่านพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์นะครับกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องและแขกผู้เกียรติทุกท่านที่มาร่วมรายการรถด่วนกับบุญเศษวันนี้นะครับครับต่อไปนี้เป็นการตอบปัญหาธรรมะวันนี้มีชื่ออยู่5วัดนะครับแต่วัดที่มาคือวัดมังกายกับวัดป่าเป้านอกสงสัยใครเที่ยวขี้เปอะอยู่บ่เป็นนะครับน้ำท่วมบ่เป็นเนาะครับต่อไปขอแนะนำละอ่อนนะครับเยาวชนของเราที่ตอบปัญหาวันนี้ครับถ้าป้อเนี่ยว่าวัดไหนก็คือลูกก่อนนะลุงเนอะต่อไปวัดศรีสุดาตำบลสุเทพครับลูกอะไรลูกงอครับขอแนะนำนะครับเด็กหญิงครับพิษณีอาคาโรดนะครับม.3 โรงเรียนวัดช่างเขื่อนครับครับเด็กชายเพิ่มทรัพย์หมีฟั่นม.1 โรงเรียนวัดช่างเขื่อนนะครับต่อไปวัดช่างเขื่อนนะครับมาด้วยกันเนาะครับได้หญิงสัตย์ศรีวิมลกีรติพิภพนะครับม.3 โรงเรียนวัดช่างเขื่อนนะครับครับเด็กหญิงครับอัมพาภูมินะครับตาป้อมม.3 โรงเรียนวัดช่างเขื่อนนะครับต่อไปชุมชนทิพเนตรนะครับตำบลหายานะครับเด็กชายเนาะ
โกรบเนี่ยกับป .6 โรงเรียนเทศบาลวัดศรีสุพรรณนะครับกับเด็กชายสุภนัทมะลิม .1 โรงเรียนหอพระนะครับครับคนที่จะมาถามปัญหานะครับเอวบางล่างน้อยนะครับเป็นนายกสมาคมวิทยุครับสมัครเล่นของเชียงใหม่นะครับขอเชิญคุณวิจักรใจแก้วครับครับขอบคุณคุณเสาแก้วทดสอบครับเข้าสู่ปัญหาธรรมะข้อที่1เลยนะครับเตรียมพร้อมนะครับปัญหาธรรมะข้อที่1วิมุตติแปลว่าอะไรกอไก่ความหลุดพ้นขอไข่ความเบื่อหน่ายคอควายความสงสารข้องอถูกทุกข้อฟังแถมกรรมนะครับวิมุตติแปลว่าอะไรกอไก่ความหลุดพ้นขอไข่ความเบื่อหน่ายคอควายความสงสารข้ององูถูกทุกข้อ30 วินาที2 คะแนนลงมือทำครับตอบเลยนะครับครับตอบกอขอกงก็ได้นะลูกนะหมดเวลาส่งคำตอบได้นะครับเฉลยนะครับคำว่าวิมุตติแปลว่าความหลุดพ้นคำตอบคือกอไก่ตอบกอไก่อย่างเดียวก็ได้นะครับหรือจะเขียนตอบว่าวิมุตติก็ได้นะครับครับวัดศรีสุดานะครับตอบงองูไม่ได้คะแนนด้วยนะครับชุมชนชิปเนตก็ตอบงองูยังไม่ได้คะแนนนะครับวัดช่างเขี้ยวนะครับตอบกอไก่ครับได้2 คะแนนครับ2 คะแนนครับผมครับต่อไปเป็นปัญหาข้อที่2การทานคือการทำบุญที่จำกัดด้วยเวลาข้อใดต่อไปนี้เป็นการทานกอไก่พระป่าขอไข่พระทหารคอควายสังฆทานงองูกระถินทานฟังแถมกรรมนะครับการทานคือการทำบุญโอ้โหครับการทานคือการทำบุญที่จำกัดทดสอบเอาใหม่กรรมการทานคือการทำบุญที่ด้วยจำกัดด้วยเวลาข้อต่อไปนี้เป็นการทานข้อใดเป็นการทานกอไก่พระป่าขอไข่พระทหารคอควายสังฆทานงองูกระถินทาน2 คะแนน30 วินาทีครับลงมือทำได้นะครับครับเริ่มมีเสียงอื้ออึงจากท่านผู้ชมจำกัดด้วยเวลานะครับจะมีอยู่ช่วงเดียวที่เพิ่นอนุญาตให้ทำบุญชนิดนี้หมดเวลาส่งคำตอบได้นะครับคำตอบการทานคือการทำบุญที่จำกัดด้วยเวลาตอบงองูกระถินทานครับปีในเนี่ยได้เตื้อเดียวนะครับวัดไหนก็ฮับได้เตื้อเดียวครั้งเดียวครับทุกวัดพร้อมใจกันตอบนะครับข้อขอไข่ครับมาดูครับ ข้อที่3ครับครับต่อไปเป็นปัญหาข้อที่3นะครับเป็นเรื่องของพุทธประวัติในสมัยพุทธกาลเมื่อเปรียบเทียบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระธรรมราชาจะเปรียบเทียบพระสาวกองค์ใดเป็นพระธรรมเสนาบดีคำตอบมีกอไก่พระสารีบุตรขอไข่พระมหากัสสปะคอควายพระราทะ
งองูพยสะแถมกรรมนะครับเมื่อเปรียบเทียบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระธรรมราชาจะเปรียบพระสาวกองค์ใดเป็นพระธรรมเสนาบดีกอไก่พระสารีบุตรขอไข่พระมหากัสสปะคอควายพระราทะงองูพยสะ2 คะแนน30 วินาทีลงมือทำครับครับวันนี้เขาจะคัดเอาวัดเดียวนะครับไปตอบปัญหาวันศิลหน้าเป็นศิลชิงชนะเลิศที่วัดศรีสุดานะครับเนาะเอาก็ได้ผู้ชนะเลิศแต่ละศิลมานะครับอันนี้ก็ค่อยเป็นทีมที่7 ที่ 8ละครับเนาะครับหมดเวลาส่งคำตอบได้ครับเฉลยเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระธรรมราชาจะเปรียบพระสาวกองค์ใดเป็นพระธรรมเสนาบดีนะครับข้อตอบคำตอบกอไก่พระสารีบุตรนะครับพระพุทธองค์เคยสรรเสริญพระสารีบุตรไว้ว่าพระสารีบุตรเนี่ยนอกจากพระพุทธเจ้าแล้วนะครับแสดงธรรมได้ดีกว่าพระภิกษุรูปอื่นเพราะฉะนั้นตอบข้อกอไก่พระสารีบุตรครับครับคุณสาวัตรจังเขียนตอบคอไข่ครับมันไม่ได้คะแนนเต้นนะครับเนาะคุณสาวัตรศรีโสดาตอบคอควายครับมันเป็นอย่างครับคุณสาวชุมชนพิมพ์เดชตอบกอไก่ได้2 คะแนนครับครับต่อไปเป็นปัญหาภาษิตกำเมืองนะครับกำเมืองต้องคนเมืองเฮาอู้เนาะเปิ้นมีภาษิตกำเมืองไว้ว่าคดมาเพเตะนั่งเมอะอิงกันไผ่หันจังมันของเฮาลั่งได้แถมกรรมนะครับคดมาเพเตะนั่งเมอะอิงกันไผ่หันจังมันของเฮาลั่งได้กำเมืองบทนี้เรียกร้องหรือมีความต้องการอะไรอย่างครับกอไก่การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันขอไข่การใกล้ชิดแนบสนิทกันคอควายการช่วยเหลือการทำงานงองูการมีบุญคุณต่อกันถามแถมกรรมนะครับภาษิตกำเมืองนะครับหรือกำข้าวกำเครือนะครับที่บอกว่าคดมาเพชรเตะนั่งเมื่ออิงกันไปหันจังมันของเฮาลังได้เปิ้นต้องการอะไรอย่างครับกอไก่การพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันขอไข่การใกล้ชิดแนบสนิทกันคอควายการช่วยเหลือการทำงานงองูการมีบุญคุณต่อกัน30 วินาที2 คะแนนลงมือตอบครับหมดเวลาเฉลยนะครับคดมาเพชรเตะนั่งเมื่ออิงกันไผ่หันจังมันของเฮาลังได้เป็นการเรียกร้องหรือแสดงความต้องการการใกล้ชิดแนบสนิทกันข้อไข่ข้อกอไก่เนาะข้อไข่ครับข้อไข่ครับชุมชนที่ประเทศตอบงองูนะครับยังไม่ได้คะแนนเนาะวัดศรีสุดาก็งองูนะครับวัดจังเขียนก็กอไก่ไม่ได้สักวัดครับครับต่อไปจะเป็นปัญหาความรู้รอบตัวนะครับและเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเล่นนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนมีความสนใจปัญหาความรู้รอบตัวถามว่าแอปพลิเคชันในสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือสังคมก้มหน้านะครับข้อความใดต่อไปนี้ผิดอันนี้ไม่ได้ถามว่าข้อใดถูกนะครับถามว่าข้อใดผิดก็ YouTube นะครับวันนี้เราก็ดูถ่ายทอดสดผ่าน YouTube YouTube เกิดในประเทศสหรัฐอเมริกาขอไข่ไลน์ไปเล่นไลน์บะจ้างพ่องนะครับทุกคนก็คงจะเล่นไลน์จ้างไลน์กำเนิดที่ไต้หวันแล้วไปโตในญี่ปุ่นและที่แน่ๆก็คือมาเป็นที่นิยมในประเทศไทย
ทุกคนมีไลน์ทั้งนั้นนะครับคอควาย Facebook ถูกสร้างขึ้นโดยมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะครับคอควาย Facebook ถูกสร้างขึ้นโดยมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กข้องอนะครับ TikTok ไปเล่นประจ้างบ้องนะครับ TikTok เกิดในประเทศไทยฟังคำถามคำหนึ่งนะครับในแอปในสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กข้อใดต่อไปนี้ผิดนะครับ YouTube เกิดในประเทศสหรัฐอเมริกา Line เกิดในประเทศไต้หวันไปโตในญี่ปุ่นและมาเป็นที่นิยมในประเทศไทยข้อคอ Facebook ถูกสร้างขึ้นโดยมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กงอ TikTok เกิดในประเทศไทยข้อใดผิดนะครับข้อใดผิดนะครับลงมือได้ครับ30 วินาที2 คะแนนอันเดียวไผ่สนใจคำตอบแรกกับผมได้นะครับ ยินดีแลกไลน์หมดเวลาครับส่งคำตอบได้เฉลยนะครับในสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กข้อใดต่อไปนี้ผิดตอบข้ององู TikTok เกิดในประเทศไทยหลายคนตบมือเลยนะครับ TikTok นี่เกิดในประเทศจีนนะครับ TikTok เนี่ยเกิดในประเทศจีนแต่พี่ไทยเขาเล่นหมดนะครับบอกว่า TikTok บอกว่า Line บอกว่า Facebook บอกว่า YouTube ตอบงองูนะครับครับงงนะครับฟังนะครับวัดศรีโสดาตอบกอไก่ใครได้เตียวพี่ไก่กระดูกครับวัดจังเกิดนะครับตอบงองูครับ2 คะแนนครับ2 คะแนนชุมชนชุมเลขก็ตอบงองูครับ2 คะแนนครับครับคะแนนปัญหาสำรองมันเท่ากันครับคะแนนวัดจังเกิดกับชุมชนเมธเต้าเดียวกันเนาะเอาข้อที่6กับข้องเนาะครับปัญหาสำรองข้อที่6นะครับคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่18 มิถุนายน 2528กำหนดให้วันที่20 กันยายนของทุกปีเป็นวันอะไรวันที่20 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผ่านมาสักติดแล้วเนี่ยนะครับเป็นวันอะไรด้วยความสำคัญของวันนั้นวันดังกล่าวเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี2 พระองค์ซึ่งเสด็จเถลิงถวรราชสมบัติในฐานะยุวกษัตริย์คือครองราชย์เมื่อยังเป็นเยาวชนอันได้แก่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่20 กันยายน 2396และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลรัชกาลที่8ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่20 กันยายน 2458ต้องฟังคำถามดีๆนะครับเพราะคำตอบมันอยู่ในคำถามวันที่18 มิถุนายน 2528คณะรัฐมนตรีได้มีมติกำหนดเอาวันที่20 กันยายนของทุกปีเป็นวันอะไรนะครับความสำคัญของวันนี้ก็คือเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี2 พระองค์ซึ่งเสด็จเถลิงถวรราชสมบัติในฐานะยุวกษัตริย์คือครองราชย์เมื่อยังเป็นเยาวชนอันได้แก่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่20 กันยายน 2396และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลรัชกาลที่8ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่20 กันยายน 2458ตอบว่าเป็นวันอะไรครับถ้าท่านฟังคำถามคำตอบจะอยู่ในคำถามนั้นแล้วนะครับ2 คะแนน30 วินาทีลงมือตอบครับมันมีข้องอนะครับอันนี้ต้องตอบเพราะว่าเป็นปัญหาข้อตัดสิน
หมดเวลาส่งคำตอบได้นะครับเฉลยนะครับ วันที่20กันยายนนั้นของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติเป็นเยาวชนนะครับวันเยาวชนแห่งชาติเนื่องจากว่าโอกาสที่คนที่จะเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลยนะครับโอกาสนั้นก็ยากมากๆนะครับแล้วมาเกิดตัดวันเดียวกันเดือนเดียวกันคือ20กันยายนนะครับเพราะฉะนั้นวันที่20กันยายนแล้วก็เป็นยุวกษัตริย์คือกษัตริย์ที่มีอายุน้อยทั้งสองพระองค์เพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงยกย่องคือวันที่20กันยายนเป็นวันเยาวชนแห่งชาติครับครับคณะกรรมการฟังเกินเนอะวัดจังเขียนตอบมา18มิยอค่ะบัตรถูกเนาะ18มิยอนะครับวัดชุมชนนี่นะครับ วันครองราชวันใดครับเจ้าของปัญหาบัตรถูกสักข้อเลยครับต้องเป็นวันเยาวชนแห่งชาตินะครับเป็นวันของละอ่อนครับก็ขอให้พ่อที่มันมีช้อยหลายๆเนาะครับสักครู่นะครับครับข้อนี้จะเป็นเรื่องอิทธิบาท4นะครับอิทธิบาท4มีอะไรบ้างนะครับตอบ1 2 3 4เพื่อคือคะแนนมันชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆถ้าตอบครบ4ก็เลยจะมีปัญหาข้อต่อไปนะครับแต่ถ้าตอบบ่ครบ4จะสามารถตัดสินปัญหานั้นได้อิทธิบาทคือทำที่จะทำให้คนเราทำการงานสำเร็จได้มีทั้งหมด4อย่างอะไรบ้าง30วินาที2คะแนนลงมือครับถ้าตอบ4คะแนนท่านโทษนะครับถ้าตอบครบก็ได้4คะแนนถ้าตอบบ่ครบก็ได้ตามคำตอบน้องๆต้องเข้าใจตอบนะครับก็เดี๋ยวพวกอุ้ยแม่อุ้ยเบิกแค่หลับละหมดเวลาส่งคำตอบได้เฉลยได้ยังครับครับอิทธิบาท4คือทำให้ประสบความสำเร็จมีอยู่4อย่างนะครับคือ1ฉันทะ2วิริยะ3จิตตะ4วิมังสาครับพอดีตอบปัตตันสักได้3คนละ3ข้อนะครับฟังคำตอบนะครับว่าจังเคลื่อนนะครับข้อ1พยายามข้อ2อดทนข้อ3ซื่อสัตย์มาได้คะแนนเนาะมาได้คะแนนนะครับครับนี่ชุมชนทิพย์เนตรนะครับข้อ1ทุกข์ข้อ2สมุทัยข้อ3มรรคเอาเข้าไปถึง2กลุ่มเลยไม่ต้องนะเสียเวลาเข้าถึง2กลุ่มเลยเข้าถึง2กลุ่มนะครับครับเรียกมือเสียเวลานะครับตบมือก็2กลุ่มนะครับครับแชมป์นะครับเนาะครับก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณวีศักดิ์ใจแก้วนะครับขอบคุณครับครับขอบคุณผู้ดำเนินรายการนะครับได้คนเก่งทั้ง2กลุ่มครับจากนี้จะเข้าสู่หัวใจของรายการจะได้อาบน้ำฟังธรรมวันนี้จะได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากท่านพระคุณเจ้าจากอำเภอสระปีอำเภอสระปีนี่เป็นอำเภอพิเศษบ่มีห้วยบ่มีดอยแต่มีไม้สูงใหญ่มีไม้ยางใหญ่ลำไยหวานเมืองโบราณเวียงกุมกามพระนอนบวรงามเชิดชูนามสารปีคนแต่งเข้าประกวดจนได้รับรางวัลก็คือคุณถนอมศักดิ์พรหมวังนี่เองครับปรบมือคุณถนอมศักดิ์เนี่ยครับเพื่อนผมเนี่ยครับเป็นคนเสนอเข้าไปเพิ่นรับเลยนี่คำขวัญของอำเภอสระปีท่านพระครูกิตติปริยัติวัฒน์ด็อกเตอร์
ท่านเจ้าเป็นรองเจ้าคณะตำบลจมพูเป็นเจ้าวาดวัดต้าต้นกวาวอำเภอสระพีดังกล่าวครับไวยสาปรมีธรรมท่านพระครูเจ้าคนสระพีเหมือนกันพ่อนานกับสระพีถนอมศักดิ์กับสระพีซ้ำองค์เทศกับสระพีนะครับวันนี้ดีอกดีใจไวยสาเมตตาปรมีของท่านพระครูกิติปริยัติวัดด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดต้าต้นกวาวเป็นวัดลือเนี่ยเป็นอู้ยองเนอะวันนี้เทศยองก็ได้นะครับเนอะท่านเจ้าสมัยก่อนพระมหาวรวัตรเมื่อก่อนผมเป็นพ่ออาจารย์อยู่บ้านสว่างศรีนาไกรราชพระนานอาราธนาธรรมพีกรรมใส่เทพมาเดี๋ยวท่านอาจารย์พระครูพระมหาวรวัตรองค์เนี้ยเมื่อก่อนอยู่วัดอย่างก็พวกสังกแปงเหมือนกับได้เทศบานกันนะครับอาราธนาใส่เทพไปวันนี้ท่านพระครูเจ้าเมตตาเดินทางมาเป็นนักเทศประจำของรถด่วนขบวนพิเศษมาเมื่อนะครับเมื่อท่านพระครูเจ้าขึ้นสู่ธรรมาสมีไหนรายการตะกี้สารพีเอาไปไว้ไหนล่ะจุดเทียนส่องธรรมมีไหนรายการตะกี้สารพีอยู่ไหนเรื่องมันไปที่ไหนมันไปที่ไหนเขียนนี่ไปที่เขียนนี่ที่เปิดทีมมาไหนมันไปไหนสารพีท่านประธานเอารายการไปไว้ไหนตะกี้มินี่ประธานเสียเวลาเนอะแบบนี้นะเรียนเชิญท่านประธานเลยครับได้ตามเตียนส่องธรรมก็นานตัดสินใจครับท่านประธานธัญรัตน์อย่างตะกี้นะครับขอเรียนเชิญท่านครับท่านนายกธัญศักดิ์ครับขอเรียนเชิญท่านครับได้ตามเตียนส่องธรรมหน้าธรรมาสพร้อมทั้งประเคนขันโกศีลตามแบบเบ้าล้านนาขอรับเกียรติจากท่านแต่ครั้งหนึ่งครับครับสว่างตาโดยแสงไฟสว่างจิตสว่างใจโดยแสงธรรมที่ท่านพระครูเจ้ากิตติปริยัติวัฒน์ด็อกเตอร์จะได้เมตตาเทศนาเป็นลำดับไปท่านนายกได้ถวายพันข้าวตอกดอกไม้เป็นเครื่องสักการะบูชาพระอริยสงฆ์ตามแบบเบ้าล้านนาเอามาแปลนขันขอศีลนะครับท่านนายกจะกลับนั่งที่รับรองขอกราบขอบพระคุณท่านเชิญพ่ออาจารย์ดุสิตครับอันดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านทุกคนกล่าวคำอาราธนาศีลสมาทานศีลพร้อมกันนะครับมะยังพันเตวิสุงลักขณทายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงลักขณทายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงลักขณทายะติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอะตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอะตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิโมสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิโมสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอาเมปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิปะสุทังจาตะปริสุทธังจาตกังนิพพานังนิพพานังพะละมังสุขังสาธุสาธุสาธุธรรมาจโลกาธิปติสหัมปติกัดอัญชลีอันทิวะลังอาญาจาทะสันติทะสตปราชขชาติกาเตเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปัจจัง
ใจโยใจจบจางมองโอสุภาฤกษ์มหาโพแล้วลาบยุงมาโดนลุทางเอาสุขเกษมพองแผ้วยิ่งด้วยลาภอายุยืนยิ่งร้อยวันนะพองโสภังเลิศล้วนสุขยิ่งอัตตาทุกเมื่อยามพละกำลังทวนปราบได้หมู่ภายมาโสนันโตปอนโตตฟังละมหาโมลสัทธาตังเด็กยิ่งใจหนุ่มท่าอ่านมานั่งน้อมอยู่ดาฟังคนเอาเกิดมาในโลกบอกคนอันนี้จะพระสังฆารังบ่มีเตียงมาเกิดแก่เจ็บตายหากเป็นนาธรรมดามาพระองค์กล่าวอย่าได้ละสาตั้งแต่เกิดมาย่อมทุกขาบอกน้องทุกหลายอันเป็นปันหมื่นตั้งแต่น้อยถึงแก่
จะมาตั้งแต่นานเล็บฟ้านาหูตาเป็นเนบเป็นชาแข้งขากระดาเบิดเจ็บหัวเข่าเบิดเจ็บพี่ปวดนั่นปวดนี้ปรมาคาเบิดหนึ่งห้องลูกเบิดหนึ่งก็ห้องหาโอยโอยข้างข้างอยู่ที่นอนจะลุกแต่ละเตือละทีก็เป็นที่แสนนะลำบากนาจะเบิ่งลูกหลานก็ซ้ำบ่มือนาจะเพราะพ่อแม่บ่มีสมบัติอันใดมาปั่นยืนโดยบ่มีเงินซื้อให้นาไว้สืบแต่ไปถ้ามีสมบัติให้นาลูกเต้าต่างก็เอาว่าจะกันได้ให้นาไปพ่อแม่จะเป็นอย่างใดใครถึงบ่มาส่องยืนแม่แต่เข้าสาบอกเคยปั่นยืนนอนเลยนาแต่ลูกบางคนโอ้คุณพ่อแม่ปิตาถึงบ่มีให้มีนาก็ยังอุตส่าห์ขอบฟ้าถึงพ่อแม่จะเจ็บเป็นอันใดก็ปฏิบัติเท้าเฝ้ารักษาดูแลถึงจะเจ็บป่วยเมื่อยเป็นบาดเป็นแผลก็ยังดูแลรักษาเปลี่ยนผ้าบอกพ่อแม่ได้ตกตามใจ
คอยอยู่ท่าโลกดาวใจเถิงพ่อแม่จะเสี่ยงชีวิตดาบจิตใจก็ละตาไปสบายสู่โลกไปนะบ่เหมือนลูกหลานบางคนระยำจั่วมาเกะคำตาหนอวีพ่อแม่แต่ก็ยังบูปาติเป็นคนบอดีคำจองคำบ้าแถมยังคิดบ่ยะการบ้านได้เกิดเสียจากแต่เป็นคนบ่เอานาเปิ้นเรียกคนจังไรเตวัตัดว่าการตายไปบ่มีภัยอะไรมีแต่คนด่าสาวตกนรกไปกายลงสู่อบายหมกมาอย่าเกิดเป็นคนมาแถมแล้วจุงตกต่ำใต้สู่ปาทาวีและเดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกัมมังวิชชาจะธัมโมจะสีลังชีวิตะมุตตะมังเอเตนะมัจจาสุชะชันตินะโพตะเตนะทะเนนะวาติธรรมมีกาถาณโอกาสบัดนี้เดี๋ยวรับตากันเนอะใครจะไปพอตั้งนี้อาจจะปิ้นก็ได้เดี๋ยวเขาไปซื้อหวยเหมาะถูกหวยกับเอาผ้าป่ามาตานโอกาสบัดนี้อาตมาภาพ
จากได้วิจัชนาพระธรรมกรรมสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนกุศลบุญญราศีส่วนธรรมานุธรรมปฏิปติของบรรดาศรัทธาญาติโยมตั้งหลายที่ได้รวมจิตรวมใจกันเป็นองค์กรชื่อว่ารถด่วนขบวนพิเศษขนาดเปิ้นบอกรับตาก็ยังรับเครื่องข้างเดียวก็มีตะกี้อาตมาเตียวเข้าหน้าวัดมานะมีท่านสมัครเจ้าภาพวัดเนี่ยเปิ้นนำมาท่านอันนี้แม่นบหาที่อมโป่งในวัดจำว่าเน็ตแต่ฝนมาอยู่บนหัวละลมก็เย็นเหี่ยตอนนั้นจะฮือก็กึดหากาถาของครูบาเจ้าเพื่อกะครูบาปังนิ้วครูบาเปิ้นเปยบอกเอาไว้อมโป่งลงนี้จะไปมาต้องไปเห็นแล้วได้ผลแต่นาไปตอนนั้นเนี่ยหายแซบเลยเนี่ยในวาระจิตของเราจะทำความดีจะทำบุญทำทานจะฟังเทศน์ฟังธรรมเอาปากันไปทำความดีแล้วศรัทธาญาติโยมเนี่ยสำเร็จแต่ศรัทธาก็เลยจำว่านี่ตู้เจ้าอมโป่งแม่นก่อยว่าตะกี้มานั่งอยู่ที่นี่ก็เพิ่นยังถามนะไอ้คนที่มากำเตียนเนี่ยคือเปิ้นจิเฮาก็พอสรุปศีลผิดแต่ตะกี้เนี่ยเตียนเนี่ยก็มันทังมันต้องเพียงเอามาเกิดในใจแต่แล้วไปเตะที่ไหนหมูดังดำหมดมาเข้าตั้งไหนวะเปลวเตียนเนี่ยมันได้นะเนี่ยมันมาตังอาตมาเป็นย้ายทุกคำหนึ่งก็ครูดูซิดจำป้อมได้ใส่ข่าวประตกประเสียงศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอนุโมทนาสาธุเนอมโป่งลงนี้จะไปมาก็ขอยอมมือ10 นิ้วไหว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปไก่ๆกับตั้งเพก็ได้เตียนทองธรรมนี่เอาไปไว้ตรงปูนมาตั้งเพกะมันตั้งไปตรงปูนอย่าจัดเวทีไปตัวเตะไปตัวเดี๋ยวเขาจะเหงารับนะไอ้นอแกง่อมตามมันเป่งจะไปเกิดนั่งมาฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยกราบไหว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูรัตนสุตสุนทรเลขารถด่วนขบวนพิเศษเจ้าอาวาสวัดสันป่าคอยแล้วก็กราบไหว้สาหลวงพ่อท่านพระครูโคสิทธิ์ปริยัตยาพรอันนี้เป็นครูบาอาจารย์อาตมาถึง2ก็ครูโคสิทธิ์นี่เป็นคนละปูนเหมือนกันหรอกอาตมาได้มาเป็นลูกศิษย์เปิ้นได้ไปเรียนที่วัดสวนดอกเปิ้นเป็นอาจารย์สอนหนังสือเป็นครูบาอาจารย์ถึงหมดบันนี้เทศน์นี่นะถ้าอันใดผิดก็อภัยก็ตัวเนอเพราะว่าเก้ากับผมมีสติปัญญาอันน้อยบางทีสิ่งที่มันผิดพลาดก็ย่อมเกิดขึ้นตะกี้นะคือหาเตียนบนสมาธิมันอยู่ที่เตียนบุญน่ะหัวหูดังดำสรุปศีลผิดก็มีเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายประเดี๋ยวนี้นะได้ชื่อแห่งใหม่ชื่อตู้เจ้าอมโป่งก็ดีเหมือนกันงามดี
มีไผเหมือนดีตะกี้ฟังเพิ่นตอบปัญหาโอ้บางข้อเฮาตึงได้แล้วดิจิตอลดิจิแตนนั่นน่ะบ่ได้บ่เดียวหมอว่าตู้เจ้านี่ให้เป็นสมองเสื่อมไปหลายว่าลืมหั่นลืมนี่น่ะจะมาเตะนี่ยังลืมถุงย่ามอ่ะคนขับรถว่าถามว่าถุงย่ามมีไหนหรอกเขาก็นึกเขาไปเข้าโบสถ์ว่ะไปลงโบสถ์นี่ห้องแปลว่าลืมเนี่ยศรัทธาญาติโยมทั้งหลายดิจิตอลก็ดีดิจิตอลวอลเล็ตเขาก็ไปสมัครก็เพิ่นได้ตันเบลอ่ะเขาหารใครได้หมื่นเขาก็ให้ได้หรอกตู้เจ้าก็เป็นคนไทยเหมือนกันเนาะมีบัตรประชาชนนะตู้เจ้าเดี๋ยวมีบัตรประชาชนแล้วเนอะอาตมาก็ไปลงทะเบียนมหาไซบางคนน่ะเป็นป้อจายไปฮับเงินหมื่นมารับบิ๊กมาถึงบ้านตำเดียวเลยเนี่ยมันเมาเหล้าตกห้องเมืองก็มีอ่ะสู้คนเท่าไม่ยิงนิ่มได้คนเท่าไม่ยิงนี่ปิดถึงบ้านแล้วไปลำวงกันขนาดไม่หักเนี่ยเป็นความสุขที่แต่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายใครที่รับเงินดิจิตอลก็ใช้ประโยชน์ที่มันเต็มที่ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นโครงการรถด่วนขบวนพิเศษวันนี้ได้มาจอดชานชาลาที่วัดฝ่ายหินมาวัดฝ่ายหินนี่ตะกอนเมินแล้วนะตะกอนมันจะเจริญอย่างอีเนาะอาตมาตัวตู้เจ้าที่เป็นเพื่อนฝูงเดียวกันเนี่ยข้องกระต่ายไปก็มีมาที่วัดฝ่ายหินแล้วคนอยู่วัดฝ่ายหินตะกอนน่ะมันจะเจริญอย่างอีติ้วน้ำพุไปตั้งหลังว่ะไปตั้งดอยไปไหนไปตักน้ำอาบน้ำกันในมีห้องน้ำห้องส้วมอย่างสักอย่างอ่ะเมินนักแกมาพอประเดียวนี่เป็นดีม่วนดีงานอาตมาเตียวเข้ามาเตะตะกี้เตียวเข้ามาเขาว่าโอ้เหมือนเขามากาดนัดแต่นะก็นั่งกันเป็นเป็นยอมยังมาครัวมาขายเนาะเหมือนเปิดเป็นกาดนัดเพราะว่าตีเปิ้นเป็นบล็อกออฟแอร์เปิ้นอากาศก็เย็นอาตมาได้หนีมานั่งตั้งนอกขออนุญาตกับหลวงพ่อพระครูรัตนสุตสุนทรหลวงพ่อขออนุญาตเนอะอันผมโดนพัดลมก็บ่ได้แอร์ก็ไม่ได้นอนเมื่อคืนมันร้อนนะได้เอาพัดเนี่ยพัดคนเดียวมันตกโบะมาได้รับเมื่อนั้นน่ะเราถามไม่โอ้ยก็อุ้ยจะเป็นบาปเป็นกรรมอย่างใดก็บอกโดนพัดลมมาได้แปะเดี๋ยวเกียมเสียงมาจะดีน่ะเกียมจะมาใส่กาบเพื่อใส่ม่วนไปเตะงานศพอย่างเกียมใบจะดีเพื่อพัดลมมาเป่าเดี๋ยวรู้ละเป็นบ่วงเป็นบาดอย่างสักอย่างเพราะว่าโดนพัดลมมาได้มันเป็นอย่างกับโหเปิ้นมาเปิดพัดลมเพื่อกระเดียวก็ไปละเพราะฉะนั้นเวลาเตะนี่เหือปิเหือปังจะไปเอาพัดลมมาเปิดให้ยิ่งฮ้อนตาใดยิ่งดีเตะทำนี่นะตนอื่นไปให้อย่างอี้อาตมานี่ยังฮ้อนยิ่งสู้อันเนี้ยญาติโยมทั้งหลายกิจการฟังเทศรถด่วนขบวนพิเศษเป็นการส่งเสริมจิตใจให้เกิดธรรมะศรัทธาญาติโยมอยู่ทางบ้านจังจองก็ฟังได้ถ้าเป็นถ่ายทอดในวันนี้ถ่ายผมท่านพระสปูสมุวิสุวัตรวรกิจโยกำลังมาหันตัวเดียวเนี่ยเนี่ยกิจกรรมรถด่วนขบวนพิเศษเพิ่นบอกว่าที่ใดแสงแห่งศีลธรรมสัจจะเข้าไปถึงที่หั่นเนี่ยจะเกิดความร่มเย็น
ที่ใดแสงของธรรมะเนี่ยศีลธรรมแต่สัดเข้าไปถึงที่ถึงต่างเนี่ยจะเกิดความร่มเย็นเป็นสุขดังกรรมที่บอกว่าถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศถ้าศีลธรรมระบาดโลกสันนิวาสจะร่มเย็นเพิ่นว่าไว้อย่างนั้นแล้วก็มีบางท่านเพิ่นยังกล่าวไว้อย่างหนึ่งว่าศีลธรรมนำสุขทุกสมัยเราเป็นไทยเพราะมีธรรมประจำชาติหากไร้ศีลสิ้นธรรมต่ำอำนาจประเทศชาติจะอยู่ได้อย่างไรกันเนี่ยเราจะต้องอาศัยศีลอาศัยธรรมสถาญาติโยมพอเตอะละอ่อนเดียวบ่มีศีลมีธรรมตีกันตึงวันบุกกันตึงวันอย่างตะวาเนี่ยสลดหดหูอยู่ที่วัดเนี่ยป้อมเป็นตาสุกโอ้อินดูละอ่อนเอาไปแอวละอ่อนนี่ก็ได้มันละอ่อนอนุบาลมันหมูหยังเนาะเปิ้นว่าจะชวนไปแอวจะไปดูหมูอย่างก็หมูเด้งอีกอ่ะทำโมสั่งโคเห็นซะงามน้อยก็ไม้ป้าแต่พอหมูเด้งว่ะหมูเด้งอยู่อย่างกรุงเทพท่านนี้เนาะเป็นว่าเพิ่นอยู่ขอนแก่นบ่มันจะลุกอุทัยธานีมาเกือบ300 กิโลอ่ะแล้วละอ่อนอนุบาลนั่งไก่อ่ะนั่งรถไก่มันเป็นหูเรื่องหูราวแล้วรถก็นั่นก็ติดเปิ้นห้องอย่างก็ติดแก๊สถึง4 ถังมันก็ไหม้มันจะโวยกะอันเนี้ยจะไปปากันไปพอหมูเด้งที่กรุงเทพนะเป็นฮิปโปแค่4 อันหมูเด้งตัวแท้นั้นอยู่ขอนแก่นพุ่นหรอกพอปาไปพอกรุงเทพปากันไปเอาไปตายเนี่ยสถาญาติโยมทั้งหลายก็มีโรงเรียนมีหนังสือมาถ้ามีหนังสือมาจะให้ลูกให้หลานไปแอวนี่ขอไปตะเวเลยเนอะจะไปละขอไปคนเดียวแต่ว่าเราจะตัดเรื่องนี้ออกมาได้เพราะมันเป็นการให้ความรู้กระอ่อนคือโลกกระทัดกว้างขึ้นไปตื้อหูตื้อตาเขาไม่ได้เขาก็จะตั้งใจวิธีพ่อแม่ต้องไปตวยไปแกมไว้อนุบาลเนี่ยมันช่วยเหลือตัวเองมาได้เนี่ยญาติโยมทั้งหลายเขามาช่วยกันปลุกระดมส่งเสริมสนับสนุนสร้างจิตสำนึกคือมีศีลมีธรรมคือศีลธรรมเนี่ยมันตกตะกอนนอนอยู่ในหัวใจของเฮาไว้ถ้าศีลธรรมต่างพระศาสนาจิตจางเมื่อใดชีวิตก็เกิดทุกข์โทษเกิดปัญหาข้อขัดข้องขึ้นเมื่อนั้นดังกรรมประพันธ์ที่เพิ่นบอกว่าถ้าพ่อแม่ขาดธรรมลูกก็ช้ำจิตถ้าลูกศิษย์ขาดธรรมอาจารย์ก็ช้ำใหญ่ถ้าผัวขาดธรรมะเมียก็ช้ำหัวใจคนทั่วไปขาดธรรมโลกก็ช้ำทั้งแผ่นดินเนี่ยญาติโยมลองพอให้ดีๆเถอะว่าเฮาขาดธรรมะบ่ได้ชีวิตต้องประคับประคองด้วยธรรมะในอยู่ในจิตในใจญาติโยมทั้งหลายทุกชีวิตเกิดมาล้วนมีหน้าที่ด้วยกันทั้งนั้นเปิ้นบอกหน้าที่ชาวประมงคือการหาปลาหน้าที่ของพ่อค้าแม่ค้าคือการเก็งกำไรหน้าที่ของผู้ใหญ่คือการเสียสละหน้าที่ของพระคือการสอนมนุษย์หน้าที่ของชาวพุทธคือการประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยวันนี้อาตมาดีไซน์ออกแบบเอาคนเดียวนะไม้เนี่ยเอามาปักไว้นี่ก่อนว่ากำพื้นกำร่องนะหมออันนั้นก็คือเอาไปไว้ตรงปุ้นอยู่ว่ะปุ้นสาวแก้วพายุเนี่ยเอาพอมากกว่าเอามาให้เอากันมันมีจัดหมอเขาได้เอามาปักไว้นี่ต้องเอามาแล้วเนอะนะครับกำลังเตะไปจริงๆเขาพอในกาตัวเดียวใกล้จะต้องมึงเกิงเดียวลงละสถานจะให้รับ
เนี่ยญาติโยมทั้งหลายลองพอให้ดีทุกชีวิตเกิดมาก็ล้วนมีหน้าที่เหมือนกันหมดการเสกสร้างดีเป็นกิจของชีวิตเป็นงานที่ทุกชีวิตเรียกร้องแสวงหาเพราะฉะนั้นเพิ่นบอกว่าพึงรักษาดีเดิมไว้แล้วก็เพิ่มเติมดีใหม่ให้แก่ชีวิตอันดีเดิมเราก็มีอยู่แล้วอันเราก็ต้องสร้างดีใหม่เข้าไปแถมทุกคนนี่ล้วนมีดีบ่เหมือนกันประมวลแล้วได้4ลักษณะเพิ่นบอกว่าดีนอกแต่ในเสียนอกเสียแต่ในดีในก็ดีนอกก็ดีนอกก็เสียในก็เสียลองมาพอกันประการที่1นี่ญาติโยมทั้งหลายดีภายนอกแต่เสียภายในนี่มันจะได้หมายถึงดีแต่รูปร่างผิวพรรณสวดทรงบุคลิกงามสง่าแต่เป็นคนเน่าในคือใจเรียกว่าสวยแต่รูปเนี่ยจูบไม่หอมข้างนอกสดใสข้างในเป็นโพรงเป็นคนหน้าเนื้อใจเสือเนี่ยอันที่1ดีนอกแต่ในเสียประการที่2สถาญาติโยมนอกเสียแต่ในดีหมายถึงบางคนแม้ดูภายนอกจะขาดเสน่ห์รูปร่างผิวพรรณบุคลิกบังงามสง่าแต่จิตใจเปี่ยมด้วยคุณธรรมเยือกเย็นบ่วู่วามบ่ขี้โมโหโทโสเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บ่เห็นแก่ตัวอันนี้เพิ่นฮ้องว่านอกเสียแต่ในดีต่อไปนั้นสถาญาติโยมทั้งหลายลองพอให้ดีว่าประการที่3ในก็ดีนอกก็ดีหมายถึงคนที่มีดีกำลัง2ยกกำลัง2นอกก็ดีในก็ดีร่างกายและจิตใจก็เข้าลักษณะก็ดีถึง2อย่างหญิงก็สวยชายก็งามกิริยามารยาทก็เรียบร้อยมีคุณสมบัติผู้ดีอ่อนน้อมอ่อนหวานและก็อ่อนโยนแล้วก็อันนี้เพิ่นฮ้องว่าดีถึงนอกดีถึงในประการที่4นอกก็เสียในก็เสียอย่างอีเปิ้นฮ้องว่านอกก็ร้ายในก็เลวเป็นการเสียกำลัง2แต่ที่ดีกำลัง2อันนี้เสียกำลัง2กิริยามารยาทก็ต่ำช้าวาจาก็หยาบคายจิตใจก็มุทะลุไร้เมตตากรุณาจักเข้าในลักษณะว่าหน้าเนื้อใจเสือหรือหน้าไว้หลังหลอกภายในมีแต่สนิมภายนอกก็ขาดเสน่ห์เป็นคนที่บ่มีใครพบเป็นผลไม้เปิ้นก็เอาฝางทิ้งเหี่ยเปิ้นเอามากินละเนี่ยญาติโยมทั้งหลายบางแห่งท่านเปรียบชีวิตบุคคลและความดีไว้น่าคิดโดยท่านอุปมาเหมือนดอกไม้หลายชนิดมีดังนี้บุคคลกับดอกไม้เนี่ยเปิ้นเปรียบจะใดสถาญาติโยมบางคนนี่รูปร่างเป็นเสน่ห์แต่นิสัยก็เป็นเสน่ห์อุปมาเหมือนดอกไม้ที่สีบ่สวยแต่กลิ่นหอมอันนี้ยังดีอยู่ดอกไม้นี่นะมันบ่งามแต่กลิ่นหอมก็ยังใช้ได้บางคนรูปร่างเป็นเสน่ห์แต่นิสัยเป็นเสนียดอุปมาเหมือนดอกไม้ที่มีสีงามสีสวยแต่กลิ่นเหม็นดอกไม้บางอย่างเนี่ยงามแต่มีกลิ่นเหม็นหรือสีสวยแต่ไร้กลิ่นอย่างดอกหน้างัวเนี่ยสีจัดงามแต่บ่มีกลิ่นบางคนรูปร่างเป็นเสน่ห์จิตใจก็เป็นเสน่ห์เนี่ยอุปมาเปรียบเหมือนดอกไม้ที่มีสีก็สวยงามกลิ่นก็หอมเช่นดอกกุหลาบดอกราตรีอย่างอีเป็นต้นอันนี้ดีนักทีเดียวบางคนรูปร่างเป็นเสนียดอัปลักษณ์ซ้ำจิตใจก็ยังเป็นเสนียดไฟต่ำใจดำใจซามใจง่ายใจร้ายใจคดใจแคบอุปมาเหมือนดอกไม้ที่มีสีไม่สวยกลิ่นเหม็นซ้ำถูกแล้วก็คันแห่มตัวอย่างหมามุ้ยบางคนรู้จักหั่นเป็นดอกจักงามไปจิเขาใส่โพดโธธรรมโมสังโฆคันยุบยับ
อันนี้เพื่อนห้องว่ารูปร่างก็บดีแล้วก็กินก็บดีไปบ่ปอมาคันแห่งตัวเนี่ยศรัทธาญาติโยมเพื่อนบอกว่าตัวดำแต่ใจดีใช้ได้ตัวขาวแต่ใจดำใจบ่ได้ฉลาดแต่ขี้เกียจก็บดีโง่แต่ขยันก็เป็นอันตรายเนี่ยเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายท่านทั้งหลายมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบจะก้าวหน้าถอยหลังขึ้นหรือลงสุขหรือทุกข์เสื่อมหรือเจริญขาดทุนหรือกำไรบัดจะอยู่ที่สมบัติภายนอกก็คือสังขารร่างกายสิ่งสำคัญที่สุดได้แก่สมบัติภายในสมบัติภายในก็นั่นก็คือจิตใจเนื้อศรัทธาญาติโยมที่ประกอบด้วยคุณธรรมจิตใจที่ประกอบด้วยคุณธรรมก็คือสมดังพุทธภาษิตที่อาตมาได้ยกขึ้นเป็นนิเทปบทเบื้องต้นว่ากรรมมังวิชชาจะธัมโมจะสีลังชีวิตมุตตมังเป็นอาทิแปลว่ากรรมการงานกรรมะนี่นะคือการงานวิชาความรู้ธรรมะสภาพที่ทรงไว้ไม่ให้ตกไปในที่ชั่วและก็ศีลการรักษากายวาจาไม่ให้วิปริตชีวิตอันอุดมชีวิตที่ปราศจากมลทินคนบริสุทธิ์ดีงามด้วยสิ่งทั้งห้านี้หาใจด้วยตระกูลหรือทรัพย์ไม่จะหารได้ว่าญาติโยมทั้งหลายองค์ประกอบที่สำคัญที่บันดาลให้ทุกอย่างดีนั้นก็คือธรรมะหรือคุณธรรมที่อยู่ในจิตใจเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายมีนักกวีท่านหนึ่งเพื่อแต่งแต้มเอาไว้อย่างน่าฟังว่าอันคนดีไม่ใช่ดีด้วยที่ทรัพย์ไม่ใช่นับโคตรเง่าเผ่าพงษาคนดีนี้ดีด้วยการงานนาอีกวิชาศีลธรรมนำให้ดีเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายควรบอกว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานเพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมลองคิดพอให้ดีเหมือนมีนิทานเรื่องหนึ่งเนี่ยที่เพิ่นได้มาเล่ากันตุเจ้าให้เล่ากันหลายตนละอาตมาก็จะเอามาเล่าพ้องมีมาร3 ตนลักเอาความสุขของมนุษย์ไปซ่อนให้เคยได้ยินแล้วเนาะคาถาเดียวไปเอาอมโป่งลงนี้จะไปมาหาว่าเฮาบอกน้อยเดียวบางคนไปว่าอมดงลงนี้ไปมามันก็มาอยู่กับว่าผิดหรอกเพิ่นว่าอมโป่งก็เดี๋ยวจะสอนคือเนี่ยมีมาร3 ตัวมาร3 ตัวนี่นะลักเอาความสุขของมนุษย์ไปซ่อนลักเอามาขโมยเอาความสุขของมนุษย์ไปแล้วก็มาปรึกษากันว่ามาร3 คนนี่ก็มาปรึกษากันว่าเขาจะเอาความสุขของคนไปซ่อนไว้ที่ไหนเดี๋ยวก็เนิ่นจะลงละ5 นาทีตะเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนดีมารตัวที่1ก็บอกว่าเอาไปซ่อนที่ภูเขาที่สูงที่สุดในโลกมันถึงซ่อนปะมารตนที่1บอกว่าอันน่ะมารตนที่2ก็บอกคำว่าโอ้เพื่อนเอ๋ยมนุษย์นั้นบักกลัวความสูงแต่กลัวหายใจบ่ออกก็สังเกตได้ว่าดำน้ำได้น้อยเดียวก็พวดพลาดขึ้นมาแล้วกลัวหายใจบ่ออกแต่บนภูเขาเนี่ยอากาศดีมนุษย์ชอบไปแอวภูเขาเอาไปซ่อนใต้บาดาลดีกว่านะถ้าไปไว้บนภูเขามันก็เซาะแปะอยู่เอาไปไว้ในน้ำดีกว่ามารตัวที่3ก็บอกว่ามาแย้งว่าจะไปเนี้ยมนุษย์นี่มันเก่งเหมือนจะได้สร้างเครื่องไม้เครื่องมือหาของในทะเลก็ได้นะยังหาเรือนไททานิคมันยังเซาะปะหาของในอากาศก็ได้แต่เดียวมันก็หาปะสังเกตได้ว่าตาของมนุษย์เนี่ยชอบพอไปทางนอกหูของมนุษย์เนี่ยก็ชอบฟังเสียงทางนอก
หูดังจมูกของมนุษย์เนี่ยชอบดมกลิ่นที่หอมห้องลิ้นของมนุษย์ก็ชอบสรรหาของที่สวยงามและอร่อยกายของมนุษย์ชอบออกไปแอวเล่นในสถานที่ต่างๆเราควรเอาความสุขของมนุษย์เนี่ยแอบไปซ่อนไว้ในใจจะดีกว่าเอาไปซ่อนไว้ในใจของมันนะมนุษย์หาบ่เจอแน่ๆเพราะว่ามนุษย์ชอบหาความผิดของคนอื่นบ่ชอบคัดใจตัวเองบ่ชอบดูจิตใจของตัวเองมานถึงสามตนก็ตกลงความเห็นเป็นอย่างเดียวกันหมดจึงเอาความสุขของมนุษย์มาซ่อนไว้ที่ใจของมนุษย์เนี่ยเป็นคนที่บักให้รักจึงออกไปหาแสวงหาความสุขอย่างที่อื่นทุกที่ทุกทางหาเท่าใดก็หาความสุขบ่ปะหลายๆครั้งก็คิดว่าบ่พบความสุขแต่กลับบ่ใจน้อยคนที่จะพบกับความสุขที่ตนคอยติดตามค้นหาแท้จริงแล้วอยู่ที่ใจของตัวเองนั่นเองเนี่ยใดต้องออกไปหาความสุขที่อื่นเพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายความสุขอยู่ที่ใจใช่ที่อื่นความสุขอยู่ที่ใจเขาเนี่ยมันมาเอาไปซ่อนนะเขาเสาะหาก็ถึงพระสงบจิตสงบใจเอาไว้เหมือนพระพุทธเจ้าแม้แต่พระเจ้าอยู่หัวก็ยังบอกออกมาตักมาเตือนให้หมู่เฮาได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งเพิ่นเลยบอกว่าอย่างก็นาวาวังธรรมะนาวาวังขึ้นต้นโดยพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งก็เป็นที่พึ่งอันประเสริฐที่สุดทำให้พ้นทุกข์ได้เพราะฉะนั้นศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายในค่ำคืนวันนี้อาตมาภาพก็ใช้เวลาในการแสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่กาลเวลาในวาระสุดท้ายนี้ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงพากันมาดลบันดาลอภิบาลรักษาท่านทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญพ้นจากภัยไกลจากเวรเกิดมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นหนทางที่ชอบประกอบด้วยกำนองครองธรรมแล้วก็ขอให้ความมุ่งมา่ปรารถนาของทุกท่านจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จและก็จงพลันสำเร็จทุกประการอาตมาภาพรับประทานแสดงพระธรรมเทศนาในปกิณณกกาถาก็พอสมควรแก่กาลเวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้สาธุสาธุสาธุท่านสาธุชนทั้งหลายได้สดับตรับฟังพระธรรมเทศนาจบลงในปรมีธรรมของท่านพระครูกิติปริวัติวัฒน์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดตาต้นกวาวรองเจ้าคณะตำบลจุมปูเมตตาเทศนาจบลงจากนี้จะได้ถวายกันเทศนะครับแด่ท่านพระคุณเจ้าตามแบบเบ้าโบราณล้านนาก่อนจะถวายถึงพระสงฆ์องค์เจ้านั้นจะต้องถวายเป็นพุทธบูชาเสียก่อนกันพระพุทธขอรับเกียรติจากท่านผอ.ศิลาคำภูท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชิงดอยได้เข้านอบน้อมถวายเป็นพุทธบูชาขอเรียนเชิญท่านครับหน้าโต๊ะหมู่บูชาท่านผอ.ศิลาคำภูยกประเคนเฮาท่านทั้งหลาย
นอบน้อมในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสาธุดังๆพร้อมกัน3จบสาธุสาธุสาธุขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับสำหรับปัจจัยไทยธรรมปูจากันเทศแด่ท่านพระครูเจ้าขอเรียนเชิญแม่หลวงอินทุกรวงศ์เฉลิมไทยได้เข้านอบน้อมถวายครับแม่หลวงขอเชิญได้แม่หลวงเนอะได้นอบน้อมถวายแม่หลวงฝ่ายหินเฮานะครับซึ่งก็เป็นผู้ที่ช่วยวัดช่วยวาเป็นรัตนมหาอุบาสิกาได้เข้าถวายกันเทศเป็นผู้แทนของท่านทั้งหลายถึงหมดนะครับสาธุสาธุสาธุมอบปฏิฆราพ่ออาจารย์ขอเชิญคุณสิริวัลย์บุญเพียรท่านรองประธานกลุ่มหนุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่มอบพ่ออาจารย์ดุสิตชวชาตินะครับมอบพ่ออาจารย์พิธีกรตุยเพิ่นจัดไว้2ขันเป็นบุญเป็นบารมีนะครับเนอะแล้วก็ตั้งอกตั้งใจกรวดน้ำรับพรเมื่อคุณบุญสิริวัลย์บุญเพียรได้มอบพ่ออาจารย์เรียบร้อยนะครับเนอะเชิญรับพรนะครับสาธุพรญาติเนอะยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสัมมิจฉาตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโชติละโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกโกวินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทานะสีริสะเนจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุเราในนามของรถด่วนขบวนพิเศษขอกราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีของท่านอาจารย์พระครูกิตติปริยัติวัฒน์ด็อกเตอร์ที่ได้โปรดเมตตาเทศนาธรรมกันพิเศษกันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับวัดที่มีรายนามต่อไปนี้ขอส่งผู้แทนมาอยู่ต่างหน้าง่ายต่อการรับรางวัลนะครับวัดป่าเหวมา2 คนวัดแม่แก้ดน้อยมา2 คนวัดศรีสุดา1 คนวัดศรีบัวเงิน1 คนวัดเมืองลังวัดตาสตอยหนองเส้งและพระบาทปางแฟน10 วัดนี้ส่งผู้แทนมาอยู่ต่างหน้านะครับจากนี้จะเป็นพิธีมอบรางวัลต่างๆนะครับอันดับแรกจะเป็นพิธีมอบรางวัลตอบปัญหาธรรมะขอเรียนเชิญคุณสุกันธาดวงมณีครับมอบรางวัลนี้ตรงหน้าโพเดียมนี่ก็ได้ถ่ายรูปงามนะครับขอเชิญครับคุณสุกันธาดวงมณีมอบรางวัลตอบปัญหาธรรมะนะครับเชิญด้านหน้าเลยนะครับคุณสุคันธาดวงมณีเชิญครับตรงหน้าธรรมะเทศนะครับจะได้ถ่ายรูปงามๆนะครับมอบรางวัลต่อปัญหาธรรมะวันนี้เข้าแข่งกัน3 กลุ่มชนะโดยกันเข้าที่1 ถึง 2 วัดได้แก่วัดจ้างเคียนและวัดและชุมชนทิพเนตรตำบลหายา2 วัดนี้ได้ที่1เหมือนกันเนอะก็ไปชิงชนะเลิศที่วัดศรีโสดาศีลหน้านะครับเชิญนะครับรับมอบทั้ง2 วัดและวัดที่3วัดศรีโสดานะครับตำบลสุเทพขอเรียนเชิญนะครับขอเชิญถึง3 วัดนะครับรับรางวัลนี้ค
วัดจังเคียนกับชุมชนทิพเนตรชนะวันนี้ที่หนึ่งมีสองกลุ่มคือแข่งปัญหาสำรองสองข้อก็บัชนะกันครองที่หนึ่งโดยกันไปชิงชนะเลิศโดยกันนะครับกับวัดอย่างก่อนวัดจังเคียนคนขับรถตาทวนกล่าวเนอร์มารับเอาสั่งการเทศช่วยเอาไปส่งเพื่อนตัวนะครับพี่น้องเสาหินชุมชนที่บ้านเนตรเข้าไปนะครับชุมชนที่บ้านเนตรมีทั้ง4คนใน2วัดครองที่1ตัวกันและวัด4โซดาตำบลสุเทพมา3วัด4โซดาตกรอบไปเป็นหยังปีหน้าคือได้ที่1เนอะ4โซดานะครับครับขอบคุณคุณสุกันธาดวงมณีนะครับที่มอบรางวัลเยาวชนตอบปัญหาธรรมะนะครับก็เอาผู้มีกำลังคนหนุ่มมาเนอะมาช่วยเอากันเทศไปใส่รถที่ท่านหลวงปู่กับเนอะครับต่อไปจะเป็นพิธีมอบรางวัลมาหลายที่สุดวันนี้สำหรับรางวัลมาหลายที่สุดวันนี้ขอเชิญคุณนิตยาพรสุรินทร์รัตน์นะครับคุณนิตยาพรสุรินทร์รัตน์อยู่ตรงไหนครับออกมาหน้าเวทีเนอร์มามอบรางวัลมาหลายไหว้สาธรรมกูครับหลวงปู่จะปิกก่อนนะครับคุณนิตยาพรสุรินทร์รัตน์นะครับมอบรางวัลนี้นะครับมาหลายที่สุดวันนี้ได้แก่ที่1วัดป่าเหวสันกำแพงตัวมือดังๆครับป่าเหวสันกำแพงรับจากคุณนิตยาพรสุรินทร์รัตน์นะครับที่2ได้แก่วัดแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่สันทรายที่2ครับมาลายวัดแม่แก้ดน้อยตำบลสันทรายอำเภอสันทรายตำบลป่าไผ่นะครับครับท่านประธานมารับนะครับและที่3ได้แก่วัดสีโซดาตำบลสุเทพเนี่ยสินหน้าจะไปวัดสีโซดานะครับไปชิงชนะเลิศกันที่ฮั่นมากันหลายๆนะครับวัดสีโซดาตำบลสุเทพนะครับขอบคุณคุณนิตยาพรสุรินทร์รัตน์นะครับต่อไปมอบรางวัลมาเป็นระเบียบเรียบร้อยขอรับเกียรติจากคุณสุริพันธ์ทองมณีขอเชิญครับคุณสุริพันธ์ทองมณีมอบรางวัลนี้มาเป็นระเบียบเรียบร้อยชนะที่1ได้แก่วัดป่าเหวสันกำแพงเนี่ยคนอ่านถือว่ามา2คนป่าเหวสันกำแพงที่1มาเป็นระเบียบนะครับมาลายก็เป็นที่1ยิ่งจัดเป็นระเบียบได้ตัวได้ที่1นะครับที่2ได้แก่วัดแม่แก้ดน้อยตำบลป่าไผ่สันทรายมาลายก็เป็นที่2เป็นระเบียบก็เป็นที่2สุดยอด2วัดนี้สันกำแพงกับสันทรายนะครับป่าเหวกับแม่แก้ดน้อยและที่3เป็นระเบียบเรียบร้อยได้แก่วัดสีบัวเงินตาศาลานะครับอำเภอเมืองวัดสีบัวเงินตำบลตาศาลาอำเภอเมืองมาเป็นที่3เป็นระเบียบเรียบร้อยขอเชิญครับขอบคุณคุณสิริพันธ์ทองมณีที่มอบรางวัลนี้นะครับจากนี้จะเป็นพิธีมอบรางวัลพัฒนาสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับขอเรียนเชิญคุณกัญจกรยศสมบัตินะครับเป็นผู้มอบนะครับคุณกัญจกรยศสมบัติขอเชิญครับมอบรางวัลนี้นั่งอยู่ตรงไหนมาแล้วครับพี่น้องฝ่ายหินเอาสุดยอดนะครับพัฒนาสมาชิกที่1ได้แก่วัดเมืองลางตำบลป่าตาลอำเภอเมืองวัดท่านพระครูเจ้าผาสุขสุภาการเจ้าคณะตำบลจ้างเผือกป่าตันนะครับที่2ได้แก่วัดต้าสะตอยตำบลวัดเกตนะครับมาเป็นที่2เป็นระเบียบพัฒนาสมาชิกนะครับต้าสะดอยตำบลวัดเกต
วัดตันเจ้าพระมหาเกษมเขมาพินันโทจันทราสมัยก่อนสมญานามนักเทศเสียงม่วนเสียงดีรูปงามแต่นอกหนึ่งนะครับตาสตอยวัดเกตและที่3วัดชุมชนหนองเซ้งฟ้าห้ามนะครับชุมชนหนองเซ้งฟ้าห้ามมาเป็นที่3พัฒนาสมาชิกเดินครับโอ้วันนี้ตันเหตุการณ์ดีคนมอบก็มาเวยคนรับก็มาเวยเนี่ยพ่อนานถึงบอกแต่ต้นนะครับขอบคุณคุณกัญจกรยศสมบัตินะครับมาไกลที่สุดวันนี้บ้านแปะประมานะครับขอเชิญคุณเดือนเพ็ญจอมเนี่ยจอมธงนะครับตัวเองเขียนและอ่านพอออกคุณเดือนเพ็ญจอมธงมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาขีดค่าสุมาเตอร์มอบรางวัลที่กำมาไกลที่สุดได้แก่วัดพระบาทปางแฟนโดยสเก็ตตบมือดังๆครับข้ามห้วยข้ามดอยมาฝนจะตกฟ้าจะห้องน้ำจะท่วมวันนี้ไปไหนนะครับวัดพระบาทปางแฟนมาเนอร์มีไหนพระบาทปางแฟนครับเรียบร้อยเนาะขอบคุณคุณเดือนเพ็ญจอมธงนะครับสำหรับวันนี้นะครับกลุ่มที่มาฟังเทศอ่านชื่อให้น้อยนะครับเป็นน้ำมูกน้ำใจวัดอำเภอเมืองตากระดาษจ้างเกียนบุกกหลวงหนองปากข้างศรีสุพรรณชุมชนที่มเนตรป่าตันฝ่ายหินสันทรายต้นกอกชุมชนหนองเซ้งป่าแพ่งลังกาเมืองลังบวกกน้อยกูคำดอนจันหนองบวกส้มชุมชนฟ้าป่า5วัดสันปะคอยวัดสีโบเงินวัดตาสตอยวัด7ยอดพระรามหลวงและวัดศรีโสดาพระรามหลวงอำเภอสาปีมีเวทเวรุวันเขาแสนหลวงอำเภอสันทรายวัดแม่แกดน้อยเวกพนารามสันทรายมูลวัดหนองเต่าคำอำเภอสันกำแพงมีวัดป่าเหี่ยวก็วัดศรีมารามแม่ริมมีวัดโสพนารามอำเภอดอยสะเก็ดมีพระบาทปางแฟนนะครับสำหรับวันนี้ยอดบริจาคประสานช่วยกันอ่านช่วยกันพิมพ์ได้ 4,157 บาทขอกราบขอบพระคุณยอดบริจาครวมน้ำใจสู่ยอดดอยได้ 5,920 บาทขอบคุณวันที่7ที่8ไปด้วยกันเนอะนะครับที่ห้วยยานะครับยอดบริจาคทุนการศึกษาต่อปัญหาธรรมะได้ 3,410 บาทขอบพระคุณนะครับจำนวนสมาชิกมาฟังเทศวันนี้35กลุ่มจำนวนพระภิกษุสามเณร50รูปนะครับขอเชิญคุณวิรศักดิ์สุภานะครับยอดกันเทศนะครับยอดกันเทศได้ 30,000สุมาเถอะตาฟ้าตาฟางไปละ 34,811 บาทได้นักเป็นพิเศษปรบมือดังๆสาธุด้วยนะครับขอเรียนเชิญท่านประธานกลุ่มสาวจังหวัดเชียงใหม่คุณศักดิ์พีสุภามอบเงินกันเทศตึงมดนะครับ 34,811 บาทขอเชิญคุณเสาแก้วเมืองกว้างนะครับไม่ใช่เสาแก้วพายุนะครับเสาแก้วเมืองกว้างคงจะเป็นวัยวัจกรของวัดฝ่ายหินขอเชิญมารับเงินกันเทศครับเชิญครับคุณเสาแก้วเมืองกว้างเต็มใจนามสกุลจริงล้ำขอเชิญแน่ไข่หันคุณเสาแก้วเมืองกว้างออกมาโวยๆนะครับมารับเงิน 34,811 บาทเพราะแฟนคลับนะครับมีหลายเอาฮับแตนพ่อว่าโอ้นี่ลูกของลูกสาวพ่อนะครับแม่หลวงนี่เป็นก็ฮับแตนเปิ้นฮับแตนพ่อเสาแก้วเมืองกว้างนะครับเมื่อรับไปแล้วก็พ่อเสาแก้วครับขอบคุณคุณวิรศักดิ์คุณศักดิ์พีสุภาครับมันกั้งไปทางวิรศักดิ์เสาแก้วเนี่ยครับสำหรับศีลหน้าเนี่ยเพิ่นบอกคือปิกนะศีลหน้าไปที่วัดศรีโสดาณโอกาสนี้ตามสายฝนอันเย็นช่ำเกล้าขอแทบใต้ไหวสากราบรัตนาท่านพระครูวีรศาสตร์ธรรมรงค์ผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงวัดศรีโสดาได้มาแนะนำสถานที่ครับกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
วางเนื้อท่านเจ้าจะแนะนำสถานที่ไปทางใดจอดรถที่ไหนวัดศรีโสดากราบนิมนต์ครับเอาความจุ่มความเย็นมานะครับท่านพระครูวีรศาสตร์ธรรมรงค์นะครับนิมนต์ครับขอกราบถวายความเคารพหลวงพ่อพระครูรัตนสุตตสุนทรวัดสันป่าคอยหลวงพ่อพระครูโคสิตปริยัตยาภรณ์วัดป่าแดงมหาวิหารครูบาอาจารย์พระมหาเถระสังฆผู้ตนผู้องค์ตลอดจนถึงสามเณรผู้มาร่วมในกิจกรรมธรรมะสัญจรหรือว่ารถด่วนขบวนพิเศษณค่ำคืนนี้ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมพุทธศาสนิกชนนักศีลนักบุญทุกท่านที่มาประชุมชุมนุมกันอย่างวัดไผ่หินณที่นี่กับผมอาตมาภาพพระครูวีรศาสตร์ธรรมรงค์วันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่เป็นตัวแทนของมหาสมณศรัทธาก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิระโกศลหลวงปู่สังวาลพรหมวันโนแล้วก็เป็นตัวแทนของมูลศรัทธาวัดศรีโสดาพระอารามหลวงบ้านน้ำตกห้วยแก้วเป็นตัวแทนของแก่วัดแก่บ้านมาเชิญชวนญาติโยมแล้วก็มากราบอาราธนาพระสงฆ์สามเณรได้โดยสารในรถด่วนขบวนสุดท้ายไปจอดยังณสถานีรองสุดท้ายยังวัดศรีโสดาพระอารามหลวงหรือว่าวัดโสดาบันที่ท่านทั้งหลายได้คุ้นเคยซึ่งวัดศรีโสดาพระอารามหลวงนั้นตั้งอยู่ที่ตำบลสุเทพเช่นเดียวกับวัดไผ่หินแห่งนี้อยู่ที่ตีนดอยสุเทพทางขึ้นไปยังวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพซึ่งวัดศรีโสดาเป็นวัดที่มีพระสงฆ์สามเณรอยู่จำพรรษานักที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ปีนี้มีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษา234รูปตัวกันทั้งหมดทั้งมวลนี้จะรอต้อนรับครูบาอาจารย์พระมหาเถระพระสงฆ์สามเณรแล้วก็ญาติโยมนักศีลนักบุญทุกท่านที่วัดศรีโสดาก็ขอเรียนเชิญขอเชิญชวนทุกท่านไปไหว้พระฮับศีลแล้วก็ฟังธรรมด้วยกันที่วัดศรีโสดาพระอารามหลวงในวันที่10 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 อัตมาภาพพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดศรีโสดาจะรอต้อนรับทุกท่านด้วยไมตรีจิตที่วัดศรีโสดาแล้วก็ปะกันที่วัดศรีโสดาขอบคุณครับขอเจริญพรสาธุวัดศรีโสดาจะเป็นวัดรองสุดท้ายและจะเป็นนัดชิงชนะเลิศของที่1ทั้งหลายวันนี้ได้ที่1 2วัดที่จะไปชิงชนะเลิศมีดังนี้1วัดลังกา2วัดวิเวกวนาราม3วัดแสนหลวงสระพี4วัดกู่เต้าอำเภอเมืองกู่คำสุมาเถอะวัดกู่คำอำเภอเมือง5วัดป่าเหวอำเภอสังกะแปง6วัดสันทรายมูลอำเภอสันทราย7วัดจ้างเคียน8ชุมชนที่ประเนตร8วัดไปชิงกันที่วัดศรีโสดาในวันที่10ที่ท่านเจ้ามากล่าวเชิญชวนตะกี้นี้ต่อจากนี้เชิญแม่หลวงอินทุกรเฉลิมไทยนะครับได้กล่าวขอบคุณท่านผู้มีเกียรติเชิญที่โพเดียมเลยนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปและพี่น้องสมาชิกรถด่วนทุกคนเจ้าข้าเจ้าชื่ออินทุกรวงเฉลิมไทยเป็นผู้ใหญ่บ้านเชิงดอยนะเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะเจ้าที่ได้มีโอกาสต้อนรับสมาชิกทุกท่าน
และในงานนี้ถ้าขาดตกบกพร่องข้าเจ้าก็ขอสุมาในครั้งนี้ตัวยนะเจ้าและที่ขาดบ่ได้ก็ต้องขอบคุณท่านประธานคุณศักดิ์ระพีสุภาและคุณสายบัวดวงแก้วที่ให้คำแนะนำในงานนี้ผ่านมาด้วยดีนะเจ้าและขอให้ทุกท่านเดินทางกลับถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยเจ้าขอบคุณเจ้าอันดับต่อไปเป็นการเจริญสมาธิภาวนาขอให้ทุกท่านทุกคนได้นั่งทำกายให้ตรงดำรงสติให้มั่นกำหนดลมหายใจเข้าออกคือสม่ำเสมอบริกรรมภาวนาในขณะหายใจเข้าออกว่าพุทโธหรือยกหนอปองหนอหรือสัมมาอรหังตามแนวทางสมาธิที่ท่านทั้งหลายได้เคยประพฤติปฏิบัติมาพอสมควรแก่เวลาขอเชิญทุกท่านทุกคนณกาลบัดนี้สมควรแก่เวลาร่วมกันกล่าวคำปณิธานกำแผ่เมตตาวันตาพร้อมกันนะครับอิตังตานากัมมังนิพพานาปัจจยโยโหตุโนนิจจังอิตังศีลกัมมังนิพพานาปัจจยโยโหตุโนนิจจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจยโยโหตุโนนิจจังกินจิกุสาลังกัตตะปังคัมมังสัพเพหิกะเตหิกะตังพุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพนโตเยเตวะอัสสมิงทานเนอาติกาตาติขายุกาสัตตาโหนตุสัพพะสัตตานังสุขีอัตตานังปัลลิหาตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุตุขามมุนจันโตสัพเพยาตากาสุขิตาโหนตุตุขามมุนจันโตสัพเพอายาตากาสุขิตาโหนตุตุขามมุนจันโตสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุตุขามมุนจันโตสัพเพนักขันตาสุขิตาโหนตุตุขามมุนจันโตสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุตุขามมุนจันโตสัพเพอาจาริโยปัสสายาสุขิตาโหนตุตุขามมุนจันโตสัพพะสัมปตินังสัมมินจันตุโวมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธติปัตตุตะโมพุทธมังคลามาสัมปะตุขาปะมุนจันเลธัมโมมังคลาสัมพุทโธคัมภิโลตุตัสโสอนุงธรรมะมังคลมากัมมะสัพพะพยาปะมุนจันเลสังโฆมังคลาสั
สัมพุทโตตักขินายโยอนุตตโลสังฆมังคลามะกัมมาสัพพะโลกาปะมุญจันเลวันตามิพุทธังสัพพะเมโตสังฆามาทะเมพันเตวันตามิธัมมังสัพพะเมโตสังฆามาทะเมพันเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามาทะเมพันเตวันตามิกัลโลอุปัชฌาจาริเยสัพพะเมโตสังฆามาทะเมพันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังฆามาทะเมพันเตวันตามิอาลาเมปัตตาสีมายังสัพพะเมโตสังฆามาทะเมพันเตวันตามิเจติยังสัพพังสัพพัทธาเนสุปฏิติตานิลาตาโตมหาโพธิพุทธาโลปังสักกาลังสัตตานากาโลเกวาโลเกพระมโลเกจัมปูทิเปลังกาทิเปสลิลาตาตุโยเกสาตุโยอะละหันตาตาตุโยเจติยังกันทากุติงจตุลาสิติสหัสเสธรรมะขันเทสัพเปสังปาทะเจติยังหังวันตามิสัพพะโสวันตามิพันเตสัพพังอัปปาลาทังคามาตาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิจัตตาโลตัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสาธุสาธุเชิญคุณถนอมศักดิ์ครับเพื่อเป็นการเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับทุกวันพระในพรรษาพวกเรามาพร้อมใจกันเทิดชาติศาสตร์ราชันให้คงมั่นนิรันดรด้วยชาติองค์อาจกล้าเป็นไทยมาสถาพรด้วยศาสนาสอนให้เราทำแต่กรรมดีด้วยพระมหากษัตริย์เป็นฉัตรแก้วร่มเย็นแล้วทั่วธานีเพราะพระบารมีเราน้องพี่ขอเทิดทูนทั้งหมดตรงถวายคำนับมานุศิลปะรอพระภูมิบาลบนใหญ่เลเอบรมจักรินทราสยามินพยศยิ่งยงเย็นศิลาพระบริบาลผลพระพุทธรักษาปวงวันประชาเป็นสุขสารขอบรรดาข้าพระสงฆ์ได้จงสถิตดังวังวราเลือไทยดูจะถวายใจชัยโยกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาบารมีของพระมหาเถรานุเถระสังฆเจ้าสามเณรเจ้าจุโตนจุองค์ที่เมตตาโดยเฉพาะท่านพระครูรัตนสุตสุนทรท่านพระครูโคสิทธิปริยติยานุรักษ์
ท่านพระครูโคสิทธิปริยาพรนะครับ ตลอดถึงท่านพระครูวัดศรีมารามพระเจ้าประสงค์จุโตนจุองค์ศรัทธาจุผู้จุคนนะครับท่านประธานในพิธี